สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมแอดมินชายนะครับแล้ววันนี้ผมมีอนิเมะสนุกมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับจะเป็นอย่างไรเมื่อโลกใบนี้มีเขาหรือว่าตัวเลขอยู่เหนือกฎเกณฑ์ทุกสิ่งอย่างเหล่าผู้คนต้องเอาตัวรอดในโลกแห่งการช่วงชิงเด็กสาวที่มีชื่อว่าฮินะออกตามหาราชาเพชฌฆาตในตำนานตามคำสั่งเสียของแม่ของเขาต่อมาเขาได้พบเจอกับริฮิโตะบาร์กตัวเอกของเรื่องเขาเป็นจอมลามกที่ซ่อนใบหน้าแห่งการช่วงชิงไว้ใต้หน้ากากต่อมาเขาได้เปิดเผยตัวตนว่าเขาคือราชาเพชฌฆาตในตำนานที่มีดาบยาวราวกับส่วนสูงของมนุษย์เป็นอาวุธการเดินทางของทั้งสองคนจะเป็นอย่างไรนั้นและเนื้อเรื่องจะเข้มข้นสนุกขนาดไหนนั้นพวกเราต้องกดไลค์คนละ1ไลค์และติดตามไปพร้อมกันแล้วล่ะครับเหตุการณ์เมื่อ5ปีก่อนภาพจะตัดไปที่เด็กสาวที่มีชื่อว่าฮินะในตอนนี้ดูเหมือนว่าแม่ของฮินะจังเนี่ยกำลังจะโดนพวกอาบิดจับตัวไปนะครับซึ่งคำสั่งเสียของคุณแม่ของฮินะจังเนี่ยก็ได้บอกกับฮินะจังไปว่าฮินะตั้งใจฟังให้ดีนะแม่ไม่มีเวลาแล้วรับสิ่งนี้ไปจงใช้สิ่งนี้ออกตามหาราชาเพชฌฆาตในตำนานให้เจอและจากนั้นคุณแม่ของฮินะจังเนี่ยก็ได้ถูกเหล่าอาบิดจับตัวไปนะครับแล้วคุณแม่ของฮินะจังเนี่ยก็ได้มอบมรดกชิ้นสุดท้ายให้กับฮินะจังนะครับซึ่งนั่นมันก็คือลูกแก้วอะไรบางอย่างที่มีตัวเลขถึง 10,000 กันเลยทีเดียวเชียวและภาพก็ได้ตัดมาณปัจจุบันณเมืองสงบสุขแห่งหนึ่งนี่เธอมาจากไหนน่ะฉันมาจากฟีน่าค่ะเอ๊ะมาจากที่ไกลแบบนั้นเลยอย่างนั้นหรอเดินมาเนี่ยนะและฮินะเนี่ยก็ได้ตอบกับเด็กสาวแปลกหน้าไปว่าฉันชอบการเดินที่สุดเลยค่ะและอีกอย่างการเดินของฉันก็เพิ่มเขาให้กับฉันได้ด้วยซึ่งผมก็ขออธิบายไว้ตรงนี้เลยนะครับในโลกนี้จะยึดกฎเกณฑ์เรื่องเขาหรือว่าตัวเลขเป็นหลักซึ่งคนที่มีเขาเยอะหรือว่าตัวเลขเยอะเนี่ยก็จะมีอำนาจมากกว่าคนที่เขาน้อยกว่านะครับและคนที่เขาน้อยกว่าถ้าหากต้องการต่อต้านคนที่เขาหรือว่าตัวเลขเยอะกว่าแล้วก็จำเป็นที่จะต้องประลองกันนะครับซึ่งคนแพ้เนี่ยตัวเลขก็จะเหลือเพียงแค่1แต่ถ้าหากแพ้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะถูกจับส่งให้พวกอาบิดนะครับและจากนั้น2สาวเนี่ยก็ได้ถามกับฮินะจังไปว่าเดินมาทำอะไรที่เมืองแห่งนี้อย่างนั้นหรอฮินะจังเนี่ยก็เลยได้ตอบกลับไปว่าฉันกำลังออกตามหาคนสำคัญอยู่นะคะซึ่งฮินะจังเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่ากำลังตามหาราชาเพชฌฆาตในตำนานอยู่ซึ่งเมื่อฮินะจังพูดแบบนั้นออกไป2สาวเนี่ยก็ได้ตกใจและแปลกใจนิดหน่อยนะครับเพราะว่านั่นมันเป็นเรื่องเล่าในตำนานเฉยๆและดูเหมือนว่าราชาเพชฌฆาตในตำนานเนี่ยจะสามารถบินบนฟ้าได้ด้วยนะครับและทันใดนั้นเองในระหว่างที่พวกเขาคุยกันเนี่ยชายสวมหน้ากากแปลกหน้าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับซึ่งเขาเนี่ยมีชื่อว่าริฮิโตะนะและริฮิโตะเนี่ยก็เป็นตัวหลักของเรื่องนี้นะครับหรือว่าพระเอกนั่นเองนะริฮิโตะได้พูดขึ้นว่าสวัสดีครับฮินะจังเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าสวัสดีค่ะแล้วจากนั้นทั้ง2คนเนี่ยก็ได้ทำการแนะนำตัวนะครับแต่เมื่อ2สาวเห็นริฮิโตะที่ปรากฏตัวขึ้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ได้วิ่งหนีไปเลยนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้ทำการแกล้งฮินะจังนะครับหรือว่าหยอกล้อเล่นเนี่ยนะขอตังค์หน่อยครับตลอด1อาทิตย์ที่ผ่านมาผมไม่ได้กินอะไรเลยหิวจะตายอยู่แล้วที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องเศร้าที่เล่าแล้วน้ำตาต้องไหลใช่แล้วผมโดนโกงเงินไปนะและจากนั้นริฮิโตะเนี่ยก็ได้ลูบไล้ไปที่เท้าของฮินะจังนะครับและเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ฮินะจังเกิดอาการหวาดกลัวนะครับฮินะจังเนี่ยก็เลยได้เตะไปที่ริฮิโตะจนกระเด็นไปไกลหลาย10 เมตรเลยนะและจากนั้นเธอเนี่ยก็ได้รีบแต่งตัวแล้วรีบวิ่งหนีไปนะครับแต่ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะตามเธออยู่นะจนกระทั่งวิ่งไล่ไปเรื่อยๆจนเจอกับสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่านานะนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ห้ามไว้นะและนานะเนี่ยก็เป็นคนรู้จักกับริฮิโตะอีกต่างหากซึ่งเธอเนี่ยเปิดร้านค้าเคลื่อนที่นะครับขอโทษนะเป็นอะไรหรือเปล่าคือว่าทันใดนั้นเองนานะเนี่ยก็ได้แนะนำตัวกับฮินะจังนะครับฉันชื่อนานะเป็นมาสเตอร์ของบาร์เคลื่อนที่ที่ตรงนั้นนั่นแหละเห็นนะเปล่าว่าไงฉันเลี้ยงอะไรเป็นการขอโทษให้นะทันใดนั้นเองริฮิโตะเนี่ยก็ได้เข้ามาแทรกบทสนทนานะครับคุณนานะขอข้าวให้ผมหน่อยนะเงินเท่านั้นเงินที่ใช้ออกไปซื้อของอะไรอยู่ที่ไหนเรื่องนั้นน่ะแต่ว่าอดข้าวมา1 อาทิตย์แล้วนะครับรู้จักคำพูดที่ว่าคนไม่ทำงานก็ไม่สมควรได้กินหรือเปล่าล่ะแต่ว่าผมหิวข้าวนะครับและจากนั้นริฮิโตะเนี่ยก็ได้เข้าไปกระโดดกอดนานะนะครับแต่ทว่าก็ได้โดนนานะกระทืบเฉยเลยนะและจากนั้นฮินะจังเนี่ยก็ได้เสนอว่าจะเลี้ยงข้าวริฮิโตะนะครับแต่ดูเหมือนว่านานะเนี่ยจะไม่ให้เลี้ยงนะครับเพราะว่าริฮิโตะเนี่ยมันเป็นคนไม่ได้เรื่องนะและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้ฮินะจังเนี่ยตลกออกมานะครับหรือว่าหัวเราะออกมานะและดูเหมือนว่าฮินะจังเนี่ยจะไม่ได้รังเกียจริฮิโตะอีกแล้วและจากนั้นในเวลาต่อมาฮินะจังเนี่ยก็ได้มากินข้าวในร้านของนานะนะและจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้แนะนำตัวกันแล้วนานะเนี่ยก็ได้ถามว่าฮินะจังเนี่ยมาจากไหนจากนั้นฮินะจังเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังนะครับว่าเธอเนี่ยเดินมา
นะและแถมเดินทางคนเดียวด้วยและจากนั้นเมื่อฮินะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังนานะเนี่ยก็ได้อึ้งไปเลยนะครับว่าคุณแม่ของฮินะจังเนี่ยถูกพวกอาบิดเนี่ยจับตัวไปนานะเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าน่าสงสารจริงๆแม่ของเธอถูกจับส่งอาบิดไปอย่างนั้นสินะฮินะจังเนี่ยก็ได้งงนะครับว่าอาบิดเนี่ยมันคืออะไรนานะเนี่ยก็ยังได้อธิบายอีกว่าฟังนะลองดูรอบๆให้ดีสิทุกคนจะมีตัวเลขสลักเอาไว้ที่ใดที่หนึ่งของร่างกายโลกใบนี้ถูกปกครองด้วยตัวเลขคนของประเทศนี้ตั้งแต่ที่เกิดออกมาก็ถูกมอบหน้าที่ให้เขาอะไรบางอย่างยกตัวอย่างเลข77ของฉันนี่ไงล่ะดูที่หน้าอกของฉันสินี่เป็นจำนวนที่ทำให้ลูกค้าพูดว่าอร่อยน่ะแต่ถ้าหากลูกค้าบอกว่าห่วยแตกเขามันก็จะลดลงไปเรื่อยๆน่ะเธอเองก็น่าจะมีตัวเลขอยู่ตรงไหนสักแห่งของร่างกายนะแล้วจากนั้นฮินะจังเนี่ยก็ได้โชว์ต้นขาของเธอนะครับซึ่งดูเหมือนว่าฮินะจังเนี่ยจะมีถึง441เขากันเลยทีเดียวเชียวและริฮิโตะเนี่ยก็ได้แอบมองนะครับแล้วก็ได้กันแกล้งฮินะอีกนะถึงริฮิโตะเนี่ยเกลียนจริงๆแต่ถ้าว่านานะเนี่ยก็ได้เข้ามาเบรกไว้ได้ทันเวลาแล้วก็ได้จับริฮิโตะเนี่ยโยนไปไกลเลยนะแล้วนานะเนี่ยก็ยังได้อธิบายอีกว่าเขานั้นบางครั้งก็ลดได้เหมือนกับที่บอกเมื่อกี้ถ้าเพิ่มเขาขึ้นมาได้ก็ดีไปแต่ถ้าหากมันลดลงไปเรื่อยๆแล้วก็จนเขากลายเป็นศูนย์ก็จะถูกจับส่งอาบิสเพราะงั้นทุกคนเลยหมั่นเพียรกันอยู่ทุกวันเพื่อเพิ่มเขายังไงเล่าและพยายามไม่ให้มันลดลงยังไงล่ะเพราะถ้าถูกจับส่งอาบิสขึ้นมาเขาลือกันว่าจะถูกฝังดินตายไปทั้งแบบนั้นหรือไม่ก็ถูกย้ายไปยังสถานที่ที่น่ากลัวยิ่งกว่าความตายเสียอีกและเมื่ออธิบายเสร็จนะครับฮินะจังเนี่ยก็ได้บอกว่าเขานั้นกำลังตามหาราชาเพชฌฆาตในตำนานอยู่และเมื่อนานะได้ยินอย่างนั้นนานะเนี่ยก็ได้บอกกับฮินะจังไปว่าเรื่องนั้นน่ะมันเป็นนิทานปรัมปราและเป็นเรื่องในตำนานเท่านั้นนั่นแหละและในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นนะครับเราก็ได้รู้นะครับว่าฮินะจังเนี่ยเพิ่มเขาได้ด้วยการเดิน100กิโลนะครับซึ่ง100กิโลของฮินะจังเนี่ยก็เท่ากับ1เขานะครับและในตอนนี้เธอมีถึง441เขาก็เท่ากับว่าเธอเดินมาแล้ว 40,000 กว่ากิโลนะครับภายใน5ปีนี้และในระหว่างที่พวกเขาคุยกันอยู่นะครับก็ได้มีไอ้ชายหน้าหล่อปรากฏตัวขึ้นนะครับโดยที่เขาอ้างว่าตัวเขานั้นเป็นราชาเพชฌฆาตในตำนานซึ่งฮินะจังที่เห็นนะครับก็ได้ตามมันไปเลยนะโดยที่ไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยซึ่งไอ้หน้าหล่อนะครับก็จะล่อลวงฮินะจังเนี่ยไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายนะครับและฮินะจังนะครับก็เป็นเด็กไร้เดียงสาเธอนั้นได้ดีใจจนร้องให้ออกมาแล้วก็ได้พ้อยตามและตามมันไปนะครับและในระหว่างทางที่ตามมันไปนะครับมันเนี่ยก็ได้ลวนลามเธอตลอดเวลาเลยนะเล่นเอาซานานะเนี่ยเป็นห่วงฮินะจังไปเลยนะนานะเนี่ยก็เลยได้เข้ามาถามกับริฮิโตะว่าฮินะจังเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่านะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีเลยริฮิโตะแล้วริฮิโตะเนี่ยก็ได้บอกกับนานะไปว่าได้ยินมาว่ามีพวกชั่วที่อ้างชื่อราชาเพชฌฆาตในตำนานและทำเรื่องโหดร้ายกับผู้หญิงอยู่ด้วยนะถ้ารู้อยู่แล้วจะปล่อยไว้ทำไมกันเล่าดูเหมือนว่าข่าวลือที่ราชาเพชฌฆาตอยู่ที่เมืองแห่งนี้จะแพร่กระจายออกไปเยอะกว่าที่คิดอีกนะเนี่ยแล้วทันใดนั้นเองในระหว่างที่ริฮิโตะกำลังคุยกับนานะอยู่นั้นก็ได้มีไอ้แก๊งเด็กเวรแก๊งหนึ่งนะครับเอาหุ่นตุ๊กตาของริฮิโตะไปนะครับซึ่งในหุ่นตุ๊กตาตัวนั้นน่ะก็มีดาบคู่ใจของริฮิโตะหรือว่าดาบในตำนานอยู่นะแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่ฮินะจังในตอนนี้ฮินะจังเนี่ยก็ได้มาถึงห้องของมันแล้วนะครับซึ่งในห้องของไอ้หน้าหล่อนะครับก็มีลูกน้องของมันอยู่ด้วยหลายคนเลยนะในระหว่างที่คุยกันนะครับมันเนี่ยก็ได้ลวนลามฮินะจังตลอดเวลาเลยเธอเนี่ยเยี่ยมจริงๆเลยนะเยี่ยมจริงๆฉันละถูกใจเธอจริงๆฮินะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าฉันถูกคุณแม่บอกมาว่าให้ตามหาราชาเพชฌฆาตในตำนานก็เลยออกตามหาราชาเพชฌฆาตในตำนานมาโดยตลอด5ปีเธอชื่ออะไรอย่างนั้นเหรอฮินะค่ะงั้นเหรอน่ารักดีนะทันใดนั้นเองไอ้หน้าหล่อเนี่ยมันก็ได้เอามือล้วงเข้าไปในระหว่างขาของฮินะจังนะครับจนฮินะจังเนี่ยตกกระจายไปเลยนะครับทันใดนั้นเองฮินะจังเนี่ยก็ได้โชว์สมบัติชิ้นสุดท้ายที่คุณแม่ให้ดูต่างหน้าไว้นะครับซึ่งมันก็เป็นลูกแก้วอะไรบางอย่างที่มีตัวเลขถึง 10,000เลยนะทันใดนั้นเองพวกลูกน้องของมันเนี่ยก็เตรียมที่จะชักดาบออกมาแล้วและจากนั้นไอ้หน้าหล่อเนี่ยก็ได้ถามกับฮินะจังไปว่าเธอคือบาลอตโฮเดอร์งั้นเหรอและดูเหมือนว่าฮินะจังเนี่ยจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับบาลอตเลยนะครับเธอเนี่ยก็ได้ตอบปฏิเสธไปนะและทันใดนั้นเองไอ้หน้าหล่อเนี่ยมันก็ได้ยิ้มออกมาแล้วมันก็ได้ชี้ดาบไปที่หน้าของฮินะจังนะครับแล้วก็ได้บอกว่าส่งมันมาให้ฉันซะแต่ดูเหมือนว่าน้องฮินะจังเนี่ยจะไม่ได้ให้ไปนะครับเพราะว่ามันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของคุณแม่ของเขาที่ให้ดูไว้ต่างหน้านะครับแล้วจากนั้นไอ้หน้าหล่อเนี่ยมันก็ได้โจมตีฮินะจังเลยนะจนฮินะจังเนี่ยเกือบหลบไม่ทันแล้วจากนั้นฮินะจังเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับแล้วฮินะจังเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าเขาของคุณคือ320สินะคะดูเขาของฉันสิคะเขาของฉันมี441ค่ะต่อต้านคนที่เขาเยอะกว่าตัวเองไม่ได้จริงไหมคะและเมื่อฮินะจังพูดอย่างนั้นออกมานะครับไอ้หน้าหล่อเนี่ยมันก็ได้เหลี่ยมจัดเลยนะมันได้ทำการท้าต่อสู้กับฮินะจังทันทีแต่ฮินะจังนะครับก็ไม่ยอมนะจนต้องตอบรับคำท้าดวลของมันนะแล้วเมื่อท้าดวลกันเสร็จสิ้นนะครับมันเนี่ยก็ได้ต่อยไปที่หน้าท้องของฮินะจังแล้วฮินะจังเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้ในทันทีเลยนะครับและฮินะจังเนี่ยก็ได้ถูกจับเวียงโยนออกหน้าต่าง
และในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาของฮินาจังเนี่ยจะเหลือเพียงแค่1เลยนะครับเพราะว่าฮินาจังแพ้นะและถ้าหากฮินาจังแพ้อีกครั้งหนึ่งฮินาจังเนี่ยก็จะถูกจับส่งให้อาบิดนะครับมันเนี่ยก็ได้ขู่ฮินาจังใหญ่เลยนะและในตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวเลขของมันเนี่ยจะเป็น760แล้วนะครับซึ่งมันก็ได้ตัวเลขของฮินาจังไปเต็มเลยนะ440นี่แหละคือศึกชิงดาวเอาละเขาของเธอเหลืออยู่เท่าไหร่กันนะเหลือเพียงแค่1เองอย่างนั้นเหรอไงคิดจะมอบบาลอตให้ฉันได้หรือยังหรือว่าจะเดิมพันดาวอีกครั้งหนึ่งต่อไปได้ถูกจับส่งอาบิดแน่นอนฮินาจังเนี่ยก็ได้ร้องให้ออกมานะครับแล้วก็ได้ถามกับไอ้หน้าหล่อไปว่าทำไมล่ะทำไมถึงต้องทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้ด้วยคุณเป็นราชาเพชฌฆาตในตำนานแท้ๆแล้วทันใดนั้นเองไอ้หน้าหล่อเนี่ยก็ได้หัวเราะออกมานะครับแล้วมันเนี่ยก็ได้บอกกับฮินาจังไปว่านี่เธอรู้หรือเปล่าว่าราชาเพชฌฆาตในตำนานน่ะมันคืออะไรฮินาจังเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าแน่นอนค่ะคุณราชาเพชฌฆาตในตำนานเป็นวีรบุรุษในสงครามกวาดล้างติดดาวเรืองแสงสีขาวและสลักจำนวนศัตรูที่กำจัดลงไปบนล่างและแสดงพลังเหนือมนุษย์ออกมาไอ้หน้าหล่อเนี่ยก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว่าถูกต้องแล้วล่ะและฉันคนนี้ก็คือราชาเพชฌฆาตในตำนานมันจะใช่ได้ยังไงกันเล่าใหญ่บ้าเอ้ยแล้วทันใดนั้นเองไอ้หน้าหล่อเนี่ยก็ได้เอาสติกเกอร์ดาวปลอมนะครับออกมานะซึ่งมันก็คือสติกเกอร์ที่ติดใต้ตาปลอมๆนะแล้วมันเนี่ยก็ยังได้บอกกับฮินาจังไปอีกว่านี่เธอไม่รู้หรือไงว่าสงครามกวาดล้างมันเป็นเรื่องสมัยไหนฟังนะช่วงที่เกิดสงครามกวาดล้างเนี่ยมันเมื่อ300ปีก่อนดูเหมือนว่าเธอจะมาเสียเที่ยวนะใหญ่โง่เอ้ยและในตอนนี้ฮินาจังเนี่ยก็ได้เสียใจหนักมากเลยนะครับและไอ้หน้าหล่อเนี่ยมันก็ยังดูถูกฮินาจังไปอีกว่าเดินทางมา5ปีเลยอย่างนั้นหรอ 40,000 กิโลอย่างนั้นหรอถูกเรื่องเหลวไหลของแม่หลอกช่างเสียเที่ยวจริงๆเลยนะเธอน่ะเอาละส่งบาลอตมาให้ฉันซะหรือจะเดิมพันดาวอีกครั้งหนึ่งว่าไงจะเดิมพันไหมล่ะแล้วทันใดนั้นเองก็ได้มีเสียงปริศนาพูดขึ้นมาว่าเดิมพันสิแล้วริฮิโตะก็ได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าฮินาจังพร้อมกับตุ๊กตาคู่ใจของเขาแกบอกว่าจะเดิมพันดาวกับฉันสินะไอตัวประหลาดก็ใช่เนี่ยสิผมจะเป็นตัวแทนในศึกชิงดาวของเธอให้เองแล้วทันใดนั้นเองริฮิโตะเนี่ยก็ได้โชว์แต้มที่ติดลบ999บนหลังมือของเขาให้ดูนะครับเขานั่นมันอะไรกันวะติดลบ999เลยอย่างนั้นเหรอไอ้นี่มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยไม่ใช่หรือยังไงกันวะเนี่ยมาท้าฉันด้วยจำนวนกวนประสาทแบบนั้นรู้ไหมว่ามันโง่มากเลยอ่ะและทันใดนั้นเองไอ้หน้าหล่อนะครับก็ได้บุกเข้าโจมตีริฮิโตะเข้าอย่างจังมันได้ใช้พิรุณกระหน่ำแทงรัวๆเลยนะครับมันได้แทงไปแทงมาแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่สามารถโจมตีโดนริฮิโตะได้เลยแม้แต่เพียงนิดเดียวซึ่งริฮิโตะเนี่ยก็แกล้งทำเป็นโดนโจมตีนะครับแต่จริงๆแล้วริฮิโตะเนี่ยหลบได้หมดเลยอ่ะนะและในตอนนี้ดูเหมือนว่าตุ๊กตาของริฮิโตะจะได้เผยร่างที่แท้จริงออกมานะครับซึ่งตุ๊กตาของเขาที่แบกมาเนี่ยเป็นดาบคู่ใจของเขาอ่ะนะและดูเหมือนว่าทรงผมของริฮิโตะเนี่ยจะถูกตัดด้วยการโจมตีของไอ้หน้าหล่อนะครับและในตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าริฮิโตะเนี่ยหล่อมากเลยทันใดนั้นเองไอ้พวกกิกี้หรือว่าลูกน้องของไอ้หน้าหล่อเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าหัวหน้าครับไอ้หมอนั่นมันตัวเลขติดลบไปแล้วแต่มันยังไม่ถูกจับส่งอาบิดเลยครับมันลบล้างไปแล้วนะครับเขาที่ติดลบ999และในตอนนี้มันเนี่ยก็ได้เจอกับวีรบุรุษในตำนานแล้วนะครับซึ่งริฮิโตะเนี่ยเป็นบาลอตโฮเดอร์หรือก็คือบุคคลในตำนานนั่นแหละเพราะนายฉันเลยผมสั้นขึ้นเยอะเลยนี่ฮินาจังเลิกตามหาราชาเพชฌฆาตสักทีเถอะนะแล้วไปใช้ชีวิตแบบคนปกติซะพวกเขาไม่ใช่วีรบุรุษเป็นเพียงแค่ฆาตกรเพราะงั้นเลิกตามหาราชาเพชฌฆาตเถอะนะนั่นแหละเป็นหนทางที่ดีที่สุดแล้วล่ะแล้วทันใดนั้นเองไอ้หน้าหล่อเนี่ยก็ได้ตะโกนพูดขึ้นมาว่าฉันถามแกอยู่นี่ไงว่าแกน่ะเป็นใครกันแน่แล้วริฮิโตะเนี่ยก็ไม่ได้สนใจมันเลยนะครับแล้วริฮิโตะเนี่ยก็ได้บอกกับฮินาจังต่อว่าช่วงเวลา5ปีที่เธอเชื่อมั่นในตัวคุณแม่และก้าวเดินมาโดยตลอดการเดินทางของเธอ 40,000 กิโลน่ะมันไม่ใช่ของที่ใครจะมาดูถูกเหยียดหยามได้แล้วทันใดนั้นเองริฮิโตะก็ได้ชักดาบออกมาพร้อมกับพูดขึ้นว่าเพราะงั้นฉันขอคืนแล้วนะเขาที่ช่วงชิงไปจากเธอและในตอนนี้ดาบของริฮิโตะเนี่ยก็มีสัญลักษณ์ดาวติดด้วยนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ฮินาจังเนี่ยตามหาอยู่เลยนะแถมมีตัวเลข 5,700 อีกต่างหากและดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะไม่ใช่บาลอตโฮเดอร์ธรรมดานะครับแล้วริฮิโตะก็ได้จับฮินาจังขึ้นมาโอบนะครับฮินาจังเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่านี่มันคุณริฮิโตะเป็นราชาเพชฌฆาตในตำนานหลังจากที่ไอ้พวกกิกี้รู้ว่าริฮิโตะเนี่ยเป็นราชาเพชฌฆาตในตำนานนะครับพวกมันเนี่ยก็ได้ตกใจและหวาดกลัวกันเป็นอย่างมากเลยแต่ถ้าว่าไอ้หน้าหล่อหรือว่าลูกพี่ของมันนะครับก็ได้บอกให้ไอ้พวกกิกี้เนี่ยอย่าแตกตื่นกันไปเพราะว่าราชาเพชฌฆาตในตำนานนั้นไม่มีตัวตนจริงๆเพราะมันเป็นเรื่องเล่าในตำนานเมื่อ300 ปีก่อนและโดยเหตุนี้ก็ทำให้ไอ้พวกกิกี้นะครับมีใจต่อสู้นะพวกมันเนี่ยก็ได้หยิบดาบขึ้นมาแล้วก็ได้โจมตีไปที่ริฮิโตะนะครับแต่ถ้าว่าริฮิโตะเนี่ยก็ได้หลบได้อย่างง่ายดายเลยนะซึ่งผมบอกได้เลยว่าความเร็วของริฮิโตะเนี่ยนับว่าเป็นปีศาจเลยก็ว่าได้และจากนั้นริฮิโตะนะครับก็ได้เดินไปเดินมานะเพียงแค่เดินธรรมดาเท่านั้นก็ทำการโจมตีไอ้หน้าหล่อได้แล้วเล่นซะเอา
มันเนี่ยน่วมไปเลยนะครับและจากนั้นไอ้หน้ารอเนี่ยมันก็ได้ข้างนะครับมันได้ใช้ท่าพิรุณกระหน่ำแทงไปที่ริฮิโตะอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าว่าไม่ว่ามันจะโจมตียังไงนะครับมันก็ไม่สามารถโจมตีริฮิโตะได้เลยแม้แต่เพียงนิดเดียวแล้วมันเนี่ยก็ยังได้บอกอีกนะครับว่ามันเนี่ยเร็วที่สุดในเมืองนี้แล้วมันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดด้วยความไม่เชื่อของมันนะครับก็ทำให้มันเนี่ยตกใจหนักมากเลยและดูเหมือนว่ามันจะโดนริฮิโตะเล่นอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับทั้งที่ริฮิโตะเนี่ยยังไม่ได้ลงมือเลยริฮิโตะแค่เดินธรรมดานะครับก็สามารถจัดการมันได้แล้วนะแต่ว่าดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยกำลังจะหยอกมันเล่นอยู่นะครับเลี้ยงไว้ตบทีหลังนะแล้วเมื่อไอ้หน้ารอได้ล้มลงไปนอนกองกับพื้นนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้กระโดดขึ้นไปบนฟ้าและด้วยความไม่เชื่อของฮินะจังนะครับก็ได้ตกใจหนักมากเลยนะครับคือว่าฉันกำลังลอยบนฟ้าได้ยังไงกันคะเนี่ยริฮิโตะเนี่ยก็ได้ยิ้มออกมานะครับแล้วก็ได้ถามกับฮินะจังไปว่าขอโทษทีนะกลัวหรือเปล่าแต่ถ้าว่าฮินะจังเนี่ยก็ได้กั้นใจตอบกลับไปว่าไม่กลัวนะครับไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าคนเนี่ยสามารถบินบนฟ้าได้สุดยอดไปเลยค่ะนึกแล้วว่าคุณริฮิโตะเนี่ยเป็นราชาเพชฌฆาตในตำนานที่ฉันตามหามาโดยตลอดริฮิโตะเนี่ยก็ได้ตัดบทไปนะครับเอาละรีบๆจัดการให้เสร็จดีกว่าแล้วเอาเขาของฮินะจังคืนมาก็แล้วกันแต่ถ้าว่าฮินะจังเนี่ยก็ได้ถามไปอีกนะครับว่าคุณริฮิโตะเนี่ยหิวอยู่หรือเปล่าริฮิโตะเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าแน่นอนอยู่แล้วฉันหิวอยู่ฮินะจังเนี่ยก็ได้สัญญากับริฮิโตะไปนะครับว่าเดี๋ยวจบศึกนี้แล้วเขาจะพาริฮิโตะเนี่ยไปเลี้ยงข้าวซึ่งริฮิโตะนะครับก็ได้ตอบตกลงนะแล้วจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้สัญญากันนะครับว่าจะไปกินข้าวด้วยกันหลังจบศึกนี้และจากนั้นริฮิโตะเนี่ยก็ได้พุ่งลงไปด้วยความเร็วสูงเพื่อปิดฉากไอ้เจ้าหน้าหล่อนะครับและเมื่อการโจมตีด้วยความเร็วสูงของริฮิโตะนะครับก็ทำให้มันเนี่ยอ่วมไปเลยนะดูหน้ามันสิแล้วจากนั้นเหล่าแขนอาบิดนะครับก็ได้ไปลุมล้อมไอ้เจ้าหน้าหล่อนะริฮิโตะเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ได้เอาดาบชี้ไปที่หน้าของมันนะครับแล้วก็ได้ถามกับมันไปว่าจะเอายังไงอยากให้หยุดหรือเปล่าซึ่งก็แน่นอนล่ะครับโดนอัดไปอ่วมขนาดนี้มันก็ได้ตอบกลับมาว่าหยุดเถอะนะครับขอร้องล่ะแล้วจากนั้นเหล่าอาบิดนะครับก็ได้เข้าไปชิงเขาหรือว่าตัวเลขบนร่างกายของมันออกมานะครับและจากนั้นเหล่าอาบิดนะครับก็ได้เอาไปคืนให้กับฮินะจังนะครับและในตอนนี้ฮินะจังนะครับก็ได้มีตัวเลขบนร่างกายหรือว่าเขาเนี่ยถึง760กันแล้วเลยทีเดียวเชียวและหลังจากนั้นไอ้พวกทหารเนี่ยก็ได้รีบวิ่งหนีไปเลยนะครับและทันใดนั้นเองฮินะจังเนี่ยก็ได้ร้องไห้แล้วก็ได้ดีใจออกมาในเวลาเดียวกันนะครับแถมฮินะจังเนี่ยยังเอาบาลอดตัวเลข 10,000ขึ้นมาโชว์อีกด้วยและดูเหมือนว่ามันจะมีทหารอยู่คนนึงนะครับยังได้สติอยู่ริฮิโตะนะครับก็เลยทำเป็นขโมยบาลอดของฮินะจังไปนะครับผมขอรับหนี้ไปก็แล้วกันนะได้ของดีจังเลยบาลอดเนี่ยมันขายได้ในราคาสูงมากเลยแหละนะผมเนี่ยจะรวยกับเขาสักทีนึงแล้วสินะฮินะจังเนี่ยก็คิดว่าริฮิโตะเนี่ยล้อเล่นนะครับแต่ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะทำสีหน้าที่จริงจังนะครับและก่อนที่ริฮิโตะจะจากไปนะครับริฮิโตะก็ได้ทิ้งตุ๊กตาบางอย่างให้กับฮินะจังไปนะครับแล้วก็ได้ขู่ฮินะจังไปอีกว่าเขาของผมคือ 5,700 ส่วนของเธอคือ760ถ้ายอมรับไม่ได้จะเดิมพันดาวหรือเปล่าล่ะและด้วยเหตุนี้นะครับก็ทำให้ฮินะจังเนี่ยเสียใจหนักมากเลยแล้วก็ช็อกหนักมากด้วยฮินะจังเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าอะไรกันฉันตามหาคุณมาโดยตลอดแท้ๆเชียวแต่ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะไม่ได้สนใจอะไรนะครับแล้วก็ได้กระโดดหายไปเลยนะและจากนั้นฮินะจังเนี่ยก็ได้เอาตุ๊กตาที่ริฮิโตะทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้านะครับเดินกลับไปด้วยนะแล้วภาพก็ได้ตัดมาในตอนเย็นในเย็นวันนี้นะครับฮินะจังเนี่ยก็ได้เดินเล่ร่อนมาเรื่อยๆนะครับโดยมีไม้เท้าของเธอสัมภาระของเธอแล้วก็ตุ๊กตาของริฮิโตะนะครับแต่ถ้าว่าทันใดนั้นเองนะครับเธอเนี่ยก็ได้บังเอิญเจอกับนานะนะซึ่งนานะเนี่ยก็ได้เข้าไปถามฮินะจังว่าเป็นอะไรหรือเปล่าปลอดภัยดีสินะฮินะจังแล้วจากนั้นพวกเขาก็ได้พูดคุยกันนะครับซึ่งฮินะจังนะครับก็ได้บอกความรู้สึกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆนานาให้กับนานะได้ฟังนะครับและดูเหมือนว่านานะเนี่ยจะได้รู้อะไรบางอย่างนะครับหลังจากที่ได้จับตุ๊กตาของริฮิโตะแล้วนานะเนี่ยก็ได้อธิบายไว้ว่าบาลอดของเธอน่ะเพียงแค่ครอบครองก็ผิดกฎหมายร้ายแรงแล้วถือว่าเป็นอาชญากรรมร้ายแรงเลยก็ว่าได้ในเมืองแห่งนี้แล้วเป็นความผิดใหญ่หลวงที่สุดอย่างหนึ่งเลยแหละนะแต่ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะแกล้งทำให้ทหารคนนั้นเห็นแบบนั้นนะว่าเขาเป็นผู้ถือครองบาลอดนะแล้วทันใดนั้นเองตุ๊กตาของริฮิโตะเนี่ยก็ได้ระเบิดออกมาเป็นดอกไม้นะครับแล้วบาลอดของฮินะจังนะครับก็ได้กลับคืนมานะก็สรุปสั้นๆง่ายๆว่าริฮิโตะเนี่ยต้องการให้จะรับผิดชอบเพียงคนเดียวนะครับริฮิโตะเนี่ยใจดีมากเลยไม่อยากที่จะให้เด็กสาวอย่างฮินะจังเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งผมบอกได้เลยว่าการกระทำของริฮิโตะเนี่ยหล่อแบบสุดๆไปเลยละแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่ริฮิโตะนะครับในตอนนี้ริฮิโตะเนี่ยกำลังจะเดินทางออกจากเมืองแต่ถ้าว่าฮินะจังเนี่ยก็ได้รีบวิ่งออกตามหาริฮิโตะในทันทีนะครับจนกระทั่งเธอเนี่ยตามริฮิโตะมาได้ทันเวลานะครับแล้วเธอเนี่ยก็ได้ตะโกนพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวก่อนค่ะคุณริฮิโตะทำไมคุณต้องรับผิดชอบเพียงคนเดียวด้วยคุณต้องถูกตามล่าตลอดชีวิตโดยเพราะฉันแท้ๆทำไมถึงต้องทำแบบนั้นกันด้วยคุณริฮิโตะฉันออกตามหาคุณมาโดยตลอดตั้งแต่คุณแม่จากไปไม่มีคนอื่นเหลืออีกแล้วหลายต่อหลายปีฉันเดินทางมาโดยตลอดเพียงลำพังฉันเหงามากเลยล่ะนะแต่ว่าได้เจอกับคุณริฮิโตะและคุณนานะที่เมืองแห่งนี้ฉันน่ะดีใจมากๆเลยแล้วฉันก็หัวเราะแบบนั้นเป็นครั้งแรก
ด้วยแท้ๆคุณริฮิโตะเราสัญญากันแล้วไม่ใช่หรอว่าเราจะมากินข้าวด้วยกันน่ะแต่ทว่าทันใดนั้นเองฮินาจังที่วิ่งไปร้องไห้ไปเนี่ยก็ได้สะดุดล้มลงนะครับซึ่งริฮิโตะเนี่ยก็ได้ทำหน้าเศร้าออกมาแล้วก็ได้ใจแข็งทำเป็นไม่สนใจนะครับและในตอนนี้ฮินาจังเนี่ยก็ได้ตะโกนออกมาว่าคนโกหกและด้วยเหตุนี้นะครับก็ทำให้เขาที่มือของริฮิโตะเนี่ยจากติดลบ999กลายเป็นติดลบ 1,000 แล้วและนี่ก็คือเขาจากการถูกปฏิเสธจากผู้หญิงนะครับแล้วจากนั้นนะครับก็ได้มีทหารคนนึงเนี่ยปรากฏตัวขึ้นซึ่งไอทหารคนนี้นะครับมันก็คือสมุนของไอหน้าเหล่านั่นแหละแล้วมันเนี่ยก็ได้ถามกับฮินาจังไปว่าสุดท้ายแล้วบาลอดก็อยู่ในมือของคุณสินะครับฮินาจังเนี่ยก็ได้ตกใจหนักมากเลยว่ามันเนี่ยมาทำอะไรที่นี่แต่ถ้าว่าดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะไม่ได้มีเจตนาร้ายนะครับมันเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าผมขอบคุณคุณมากเลยแต่เดิมทีแล้วผมไม่ได้สนใจบาลอดอยู่แต่แรกอยู่แล้วตรงกันข้ามผมมาเพื่อขอบคุณคุณต่างหากใช่แล้วขอบคุณเป็นเพราะคุณเลยทำให้เราเจอตัวราชาเพชฌฆาตจนได้เท่านี้ผมก็ได้รายงานดีๆกับหัวหน้าที่แท้จริงของผมแล้วล่ะครับแล้วดูเหมือนว่ามันจะเป็นติ่งริฮิโตะด้วยนะครับซึ่งมันเห็นการโจมตีของริฮิโตะแล้วเนี่ยมันก็ได้ชื่นชมมันเป็นอย่างมากเลยนะแล้วจากนั้นมันก็ได้ติดต่อไปหาหัวหน้ามันนะครับซึ่งมันเนี่ยก็ได้พูดว่าผมเองครับตรงตามที่คุณพูดเลยครับไม่ผิดแน่นอนผมยืนยันด้วยตาตัวเองแล้วโค้ดแสดงตัว 001 ราชาเพชฌฆาตจู่โจมความเร็วแสงริฮิโตะบาร์กยังมีชีวิตอยู่ครับจากนั้นในวันถัดมานะครับริฮิโตะบาร์กเนี่ยก็ได้ถูกตามล่านะครับซึ่งพวกทหารเนี่ยก็ได้มาถามนานะที่ร้านเลยนะว่ารู้จักกับริฮิโตะอะไรแบบนี้หรือเปล่าแล้วรู้หรือเปล่าว่าอยู่ที่ไหนดูเหมือนว่านานะเนี่ยจะไม่ได้บอกอะไรไปนะครับแล้วทหารเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าอาชญากรร้ายแรงริฮิโตะบาร์กเป็นผู้ถือครองบาลอดผิดกฎหมายน่ะถ้าเจอข่าวยังไงก็แจ้งมาด้วยนะซึ่งนานะเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรไปเป็นพิเศษนะครับและดูเหมือนว่าฮินาจังเนี่ยจะหลบอยู่หลังร้านของนานะด้วยนะและท่าทีของฮินาจังในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นห่วงริฮิโตะเป็นอย่างมากเพราะว่าเขาเนี่ยต้องถูกตามล่าแทนฮินาจังนะครับแต่นานะเนี่ยก็ได้บอกกับฮินาจังไปว่าดูเหมือนว่าจะความไม่แตกนะเรื่องที่เธอเก็บบาลอดเอาไว้น่ะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องเป็นห่วงหมอนั่นมาหรอกหมอนั่นน่ะจะต้องไม่เป็นอะไรอย่างแน่นอนเพราะว่าหมอนั่นน่ะมันแข็งแกร่งยังไงล่ะแล้วภาพนะครับว่าได้ตัดไปอีกเมืองนึงนะตัดไปที่สาวทหารคนหนึ่งซึ่งเธอเนี่ยมีชื่อว่าลีนเนี่ยนะแถมยศจ่าสิบเอกอีกตั้งหากและผมบอกได้เลยว่าเธอเนี่ยเป็นขวัญใจชาวเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเด็กๆหรือว่าคนแก่เธอเนี่ยคอยช่วยเหลือคนในหมู่บ้านเป็นอย่างดีเลยนะซึ่งเอาง่ายๆก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยเป็นทหารน้ำดีเลยแหละครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะงานหนักหรือว่างานเบาเนี่ยเธอช่วยเหลือคนในหมู่บ้านหมดเลยและดูเหมือนว่าในเช้าวันนี้นะครับเธอจะได้รับหมายจับมานะซึ่งหมายจับหรือว่าฆ่าหัวของริฮิโตะเนี่ยก็ได้โด่งดังไปทั่วเลยนะครับริฮิโตะบาร์กราชาเพชฌฆาตในตำนานเมื่อ300 ปีก่อนและจากนั้นนะครับจ่าสิบเอกลีนเนี่ยก็ได้บังเอิญเจอกับริฮิโตะโดยบังเอิญนะเมื่อเจอริฮิโตะแล้วเนี่ยเธอเนี่ยก็ทำหน้าที่จะจับกุมนะครับแต่ทว่าริฮิโตะบาร์กเนี่ยก็ได้ตัดเพ้อออกมานะครับเรื่องของฮินาจังนะว่าเขาเนี่ยไปทำให้ฮินาจังร้องไห้ออกมาแถมโดนปฏิเสธอีกตั้งหากเขาหรือว่าตัวเลขบนร่างกายของเขาเนี่ยก็เลยติดลบถึง 1,000 กันเลยทีเดียวเชียวและเพื่อนของจ่าสิบเอกลีนนะครับก็ได้เสนอให้จ่าสิบเอกลีนเนี่ยไปเดทกับริฮิโตะหน่อยเพื่อช่วยเหลือเขานะเพราะว่าเขาเนี่ยมันน่าสงสารจริงๆผู้ชายแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยมีบนโลกหรอกนะแล้วจ่าสิบเอกลีนที่ได้ยินอย่างนั้นนะครับเธอเนี่ยก็อดไม่ได้นะครับที่จะช่วยเหลือริฮิโตะนะและจากนั้นจ่าสิบเอกลีนเนี่ยก็ได้ทำการช่วยเหลือริฮิโตะนะครับโดยการไปเดทกับริฮิโตะและดูเหมือนว่าเมื่อเธอยื่นมือไปจับริฮิโตะเนี่ยตัวเลขเขาของเธอเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทันที1แต้มนะครับดูเหมือนว่าตัวเลขเขาของเธอเนี่ยจะเพิ่มขึ้นได้โดยการช่วยเหลือคนอื่นๆนะและเมื่อทั้ง2คนได้ไปเดทด้วยกันนะครับดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะติดเล่นตลอดเวลาเลยนะเอาง่ายๆก็นิสัยริฮิโตะแหละนะแบบว่าไม่ค่อยแบบเครียดเท่าไหร่ริฮิโตะเนี่ยก็คอยพยายามลวนลามเธอนะครับแบบแกล้งๆนะซึ่งในระหว่างที่กินน้ำหวานอยู่นะครับริฮิโตะเนี่ยมันก็ได้พยายามลวนลามจ่าสิบเอกลีนนะครับจึงได้โดนจ่าสิบเอกลีนเนี่ยตบไปที่เต็มหน้าเลยนะและจากนั้นด่านต่อไปนะครับพวกเขาเนี่ยก็ต้องไปพิชิตความกลัวด้วยกันซึ่งนั่นก็คือการข้ามสะพานที่มีเหวลึกนะครับแต่ดูเหมือนว่าด้วยเหตุนี้นะครับริฮิโตะเนี่ยมันก็ได้ฉวยโอกาสอีกแล้วโดยการเข้าไปกอดจ่าสิบเอกลีนนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าน่าอิจฉาริฮิโตะเป็นอย่างมากและด้วยเหตุนี้นะครับก็ทำให้จ่าสิบเอกลีนเนี่ยโกรธอีกแล้วและด่านต่อไปนะครับก็เป็นด่านหนุนตักนะครับซึ่งก็อย่างว่าแล้วนะริฮิโตะเนี่ยมันก็ได้ลวนลามไปลวนลามมาแบบว่าหยอกเล่นไปหยอกเล่นมานะหนุนไปหนุนมาสบายใจเฉิบเลยและดู
เหมือนว่าตัวเลขเขาบนร่างกายของจ่าสิบเอกลีนะครับจะได้เพิ่มอีกแล้วนะเพราะว่าเขาเนี่ยได้ช่วยเหลือคนที่กำลังทุกข์ยากอยู่จริงๆและดูเหมือนว่าเมื่อนอนหนุนตักไปหนุนตักมานะครับเจ้าริฮิโตะเนี่ยจะไปมุดใต้กระโปรงของจ่าสิบเอกลีนะและด้วยเหตุนี้แต้มคะแนนหรือว่าตัวเลขเขาบนร่างกายของจ่าสิบเอกลีเนี่ยก็ได้พุ่งขึ้นรัวๆเลยนะเพราะว่านี่แหละคือความชอบส่วนตัวของริฮิโตะนี่ก็ถือว่าเธอเนี่ยช่วยริฮิโตะด้วยหรือเปล่ากันนะแล้วผมก็ฝากด้วยนะครับช็อตนี้เนี่ยทีมงานเซ็นเซอร์ดีๆหน่อยนะเดี๋ยวช่องตูบินแล้วทันใดนั้นเองในระหว่างที่กำลังเดทกันอยู่นั้นจ่าสิบเอกลีนเนี่ยก็ได้รู้ความจริงนะครับว่าริฮิโตะเนี่ยคือคนที่อยู่ในใบประกาศจับซึ่งเธอเนี่ยก็ได้เข้าจู่โจมริฮิโตะเข้าอย่างจังโดยการเตะรัวๆเลยนะครับและดูเหมือนว่าไม่ว่าเธอจะเตะริฮิโตะเท่าไหร่เนี่ยเธอก็ไม่สามารถเตะโดนเลยนะริฮิโตะเนี่ยก็เลยได้ล้อเธอไปว่าแหมเตะรัวขนาดนี้แต่ยังเตะไม่โดนอีกตั้งใจจะโชว์กางเกงในหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับและด้วยเหตุนี้ก็ทำให้จ่าสิบเอกลีนเนี่ยหน้าแดงและเขินเป็นอย่างมากเลยและจ่าสิบเอกลีนเนี่ยก็ได้คิดขึ้นในใจว่าเราเตะไปตั้งขนาดนั้นแท้ๆแต่กลับไม่มีบาดแผลตรงไหนเลยสักนิดเดียวผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่นะแล้วภาพนะครับก็ได้ตัดไปที่เมืองก่อนหน้านี้ซึ่งดูเหมือนว่าฮิน่าจังในตอนนี้จะช่วยนานะเนี่ยช่วยขายของนะครับและนี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้ร้านของนานะจังเนี่ยคนเยอะนะครับขวัญใจวัยรุ่นจริงๆที่มีสาวงาม2คนเนี่ยเป็นคนขายของนะแล้วทันใดนั้นเองในระหว่างที่ร้านกำลังไปได้ดิบได้ดีนะครับมันก็ได้มีไอ้ทหารกลุ่มนึงนะครับเดินทางเข้ามาในร้านของนานะนะซึ่งนั่นก็ทำให้คนภายในร้านนะครับแตกตื่นและหนีกันไปหมดเลยและดูเหมือนว่าไอ้ชายคนนี้มันจะมียศถึง100โทเลยนะมันเนี่ยได้มาถามหาริฮิโตะบักนะครับซึ่งนานะเนี่ยก็ได้ตอบปฏิเสธไปแบบดีๆนะโดยให้เหตุผลว่าไม่รู้เลยสักนิดว่าหายไปไหนอยู่ดีๆเขาก็หายตัวไปและดูเหมือนว่านานะเนี่ยจะโดนไอ้100โทคนนี้เล่นเข้าให้แล้วนะครับดูเหมือนว่ามันจะเอาเหล็กเนี่ยมามัดไว้ที่เท้าของนานะนะแล้วมันเนี่ยก็ได้พูดอีกว่าฉันได้รับรายงานมาจากคนที่มาตรวจตราแล้วเดิมทีเธอบอกว่าไม่รู้เรื่องของผู้ชายคนนี้เลยด้วยนี่และในตอนนี้เธอบอกว่ามันหายไปไหนกันล่ะฉันไม่ปราณีกับคนโกหกหรอกนะเอาล่ะจะขอถามแค่ครั้งเดียวละกันริฮิโตะบักมันอยู่ที่ไหนกันนานะเนี่ยก็เลยได้ตอบกลับไปว่าดูเหมือนว่าริฮิโตะจะมุ่งหน้าไปทางตะวันออกแล้วล่ะค่ะนอกนั้นฉันก็ไม่รู้จริงๆและจากนั้นไอ้พวก100โทเนี่ยมันก็ได้ยกพวกไปหมู่บ้านแห่งนั้นกันเลยนะครับทางตะวันตกนะและก่อนที่มันจะไปนะครับมันก็ได้พังร้านของนานะอย่างไม่ปราณีและนี่ก็ทำให้ฮินาจังกับนานะเนี่ยบาดเจ็บไปนิดหน่อยนะหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับนานะเนี่ยก็ได้รีบวิ่งเข้ามาดูอาการของฮินาจังนะก็ปรากฏว่าเธอเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายบาดเจ็บแต่เพียงนิดน้อยและสิ่งที่น่าตกใจสำหรับฮินาจังก็คือนะครับมันมีหอกเหล็กมากมายพุ่งออกมาจากพื้นดินมันอย่างกับเวทมนต์ในนิทานในตำนานเลยนานะเนี่ยก็เลยได้อธิบายไว้ว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวทำไมถึงมีความผิดใหญ่หลวงล่ะนี่แหละคือพลังของบาลอดแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่ริฮิโตะนะครับในตอนนี้ริฮิโตะเนี่ยก็ได้กำลังโดนจ่าสิบเอกลีนเนี่ยวิ่งไล่จับอยู่นะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ฮาเป็นอย่างมากเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยได้เห็นกางเกงในของลีนจังนะครับในขณะที่กำลังวิ่งไล่จับริฮิโตะนะและนั่นก็ทำให้ตาแก่ทั้งหลายเนี่ยวิ่งไล่ตามลีนจังด้วยนะริฮิโตะที่เห็นเนี่ยก็ได้ยิ้มออกมาเล็กน้อยนะครับและในระหว่างที่ริฮิโตะกำลังวิ่งหนีลีนจังอยู่นะครับไอ้เจ้า100โทเจลเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะซึ่งมันก็ได้โจมตีด้วยท่าที่รุนแรงเลยนะครับและริฮิโตะเนี่ยก็ได้ผลักลีนจังออกไปและริฮิโตะเนี่ยก็ได้รับการโจมตีเข้าอย่างจังเลยนะครับและดูเหมือนว่าพวกของมันเนี่ยจะมาถึงเมืองนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจ่าสิบเอกลีนเนี่ยก็ได้เข้าไปดูอาการของริฮิโตะทันทีเลยนะว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่าแต่ถ้าว่าไอ้100โทเจลเนี่ยมันก็ได้สั่งให้ลูกน้องของมันเนี่ยเอาโล่เข้ามากำบังไว้และเตรียมที่จะเสียบไปที่ริฮิโตะนะครับแล้วไอ้100โทเจลเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่านี่แกถ้าแกคิดจะแกล้งทำเป็นนิ่งเฉยอยู่แบบนั้นฉันจะแทงแกไปทั้งอย่างนั้นซะแล้วริฮิโตะเนี่ยก็ได้พูดออกมาเบาๆว่าไม่ได้ผลเหรอและจากนั้นริฮิโตะเนี่ยก็ได้ถอดตุ๊กตาออกมานะครับแล้วก็ได้เผยร่างที่แท้จริงออกมานะถ้ายอมทำเป็นว่าผมตายไปแล้วจากนี้จะช่วยได้เยอะแท้ๆเชียวแล้วจากนั้นไอ้100โทเจลเนี่ยก็ได้สั่งให้พลทหารของมันเนี่ยเข้าโจมตีริฮิโตะเข้าอย่างจังนะครับแต่ถ้าว่าริฮิโตะเนี่ยก็พิ้วจัดเลยนะริฮิโตะเนี่ยสามารถหลบได้หมดเลยแต่ดูเหมือนว่าพวกทหารเนี่ยจะโจมตีจ่าสิบเอกลีนไปด้วยนะทั้งที่เป็นพวกเดียวกันนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยไว้ได้ทันเวลาแล้วริฮิโตะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวเฮ้ผู้หญิงยังอยู่ตรงนั้นเลยนะและในตอนนี้ดูเหมือนว่าไอ้พวกพลทหารเนี่ยจะได้รู้แล้วนะครับว่าริฮิโตะเนี่ยคือคนที่อยู่ในใบประกาศจับแล้วก็เป็นถึงบาร์ลอตโฮเดอร์ด้วยและ100โทเจลเนี่ยก็ได้บอกกับพลทหารทั้งหมดไปว่าเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเองริฮิโตะเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาสั้นๆว่าไม่ละทางนี้ไม่อยากสู้ด้วยหรอกนะทันใดนั้นเองไอ้100โทเจลเนี่ยก็ได้ไปถามกับจ่าสิบเอกลีนว่าจ่าสิบเอกไหนลองบอกภารกิจของกองทัพเรามาสิและจากนั้นจ่าสิบเอกลีนเนี่ยก็ได้วันทยาหัดนะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าค่ะจับกลุ่มตัวบาร์ลอตโฮเดอร์ค่ะแล้วมันเนี่ยก็ยังได้ถามอีก
อีกว่าแล้วบาลอตโฮเดอร์คืออะไรจ่าสิบเอกลีนนะครับก็เลยได้ตอบกลับไปว่าเป็นชื่อย่อของผู้ปกครองเขาผิดกฎหมายที่ถูกเรียกว่าบาลอตค่ะแล้วก็ผู้ที่ถือครองมันไว้จะมีความผิดใหญ่หลวงค่ะถ้างั้นฉันก็มีความผิดใหญ่หลวงอย่างนั้นเหรอไม่ค่ะนายทหารชั้นสัญญาบัตรของกองทัพนั้นได้รับอนุญาตให้พกไว้ได้เป็นกรณีพิเศษค่ะเพื่อรับมือกับบาลอตโฮเดอร์ค่ะและบาลอตโฮเดอร์นั้นมีลักษณะพิเศษของมันอยู่แม้หลักการจะยังไม่ได้ถูกวิเคราะห์ออกมาแต่บาลอตโฮเดอร์นั้นจะได้รับพลังพิเศษต่างๆโดยขึ้นอยู่กับชนิดของเขานั้นๆค่ะพลังพิเศษในการสร้างเหล็กของร้อยโทเจลก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกันค่ะแล้วทันใดนั้นเองริฮิโตะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าอย่างนี้เองสินะคุณร้อยโทคุณเองก็คงจะรู้สินะว่าความแข็งแกร่งของพลังนั้นมันขึ้นอยู่กับจำนวนเขาน่ะแน่นอนว่ามีความห่างระหว่างบุคคลอยู่บ้างแล้วริฮิโตะนะครับก็ได้หยิบดาบของเขาขึ้นมานะซึ่งเขาของริฮิโตะเนี่ยมีถึง 5,700 เลยทีเดียวเชียวนะครับเขาของนายคือ900ของผมคือ 5,700 คิดว่าอย่าสู้กันเลยไม่ดีกว่าอย่างนั้นเหรอแต่ทว่าไอ้ร้อยโทเจลเนี่ยมันก็ได้พูดขึ้นมาว่างั้นเหรอคิดว่าอย่างนั้นเหรอแล้วมันนะครับก็ได้ปล่อยพลังอะไรบางอย่างออกมานะครับโจมตีใส่ริฮิโตะเข้าอย่างจังนะครับแต่ทว่าริฮิโตะเนี่ยก็ได้กระโดดหลบได้และจากนั้นไอ้ร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้กระหน่ำโจมตีไปที่ริฮิโตะอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ทว่าริฮิโตะเนี่ยก็ได้วิ่งไวเหลือเกินนะหลบการโจมตีได้หมดเลยซึ่งริฮิโตะเนี่ยก็ได้รำคาญเป็นอย่างมากนะครับที่โดนโจมตีอย่างต่อเนื่องริฮิโตะเนี่ยก็ได้ทำการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนะครับซึ่งก็ได้วิ่งวนไปวิ่งวนมานะจนนายเจ้าร้อยโทเจลเนี่ยมองตามไม่ทันและจากนั้นริฮิโตะเนี่ยก็ได้กระโดดหนีนะครับด้วยความเร็วสูงนะแต่ทว่าจู่ๆไอ้ร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้เข้ามาดักไว้ที่หน้าได้ทันนะครับของแค่นั้นฉันเองก็ทำได้นะและจากนั้นมันก็ได้โจมตีใส่ริฮิโตะเข้าอย่างจังนะครับแต่ในคราวนี้เนี่ยโดนเต็มเลยนะน่าแปลกจังไม่น่าจะเป็นแบบนี้ได้นี่อ๋อจริงสินี่นายไม่ได้เขา900อย่างนั้นสินะแล้วไอ้ร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่ามันก็เป็นหนึ่งในความยึดมั่นของฉันนั่นแหละฉันจะพิพากษาคนชั่วด้วยมือข้างนี้เองกับตัวฉันไม่สนใจการเลื่อนตำแหน่งให้ได้เป็นส่วนบนที่คอยออกคำสั่งอยู่หลังโต๊ะหรอกนะแต่ว่ากองทัพน่ะมันมีกฎน่ารำคาญอยู่น่ะถ้าเขาเยอะมากไปก็จะถูกบังคับให้เลื่อนตำแหน่งเพราะงั้นฉันเลยทำแบบนี้อยู่เสมอและจากนั้นนะครับไอ้ร้อยโทเจลเนี่ยมันก็ได้แสดงเขาที่แท้จริงออกมานะซึ่งเขาของมันเนี่ยก็มีถึง 12,500 แต้มกันเลยทีเดียวเชียวและจากนั้นนะครับมันก็ได้สร้างกรงเหล็กออกมานะซึ่งล้อมรอบริฮิโตะไว้หมดแล้วมันเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าเพื่อที่ฉันจะบรรลุความยึดมั่นของตัวฉันเองริฮิโตะเนี่ยก็ได้ตกใจเล็กน้อยนะครับ 12,500 อันนั้นของจริงเหรอแบบนี้ชักจะแย่แล้วสิแล้วทันใดนั่นเองไอ้ร้อยโทเจลเนี่ยมันก็ได้จู่โจมเข้าใส่ริฮิโตะเข้าอย่างจังนะครับแต่ทว่าริฮิโตะเนี่ยก็ได้หลบไว้ได้ทันท่วงทีนะเกือบไปแล้วไงล่ะแล้วจากนั้นพวกเขาก็ได้เข้าต่อสู้ด้วยกันนะครับโดยใช้ความเร็วเข้าเล่นนะแต่ดูเหมือนว่าจะยังสูสีกันอยู่นะหรือว่าริฮิโตะยังไม่เอาจริงก็ไม่รู้เหมือนกันจนกระทั่งนะครับสู้กันไปสู้กันมาอาวุธของริฮิโตะเนี่ยก็ได้หลุดมือออกไปนะครับและในตอนนี้พวกเขานะครับก็จำเป็นที่จะต้องต่อสู้กันด้วยมือเปล่าและจากนั้นพวกเขาก็ต่อยกันไปต่อยกันมาซัดกันไปซัดกันมานะซึ่งผมบอกได้เลยว่าในตอนนี้ฝีมือของทั้งคนเนี่ยสูสีกันเป็นอย่างมากแต่ถ้าว่าริฮิโตะเนี่ยจะพลาดท่านะครับโดนเตะปิวไปเลยนะและเมื่อริฮิโตะล้มลงไปนอนกองกับพื้นนะครับไอ้ร้อยโทเจลนะครับก็ได้หยิบอาวุธของริฮิโตะขึ้นมาแล้วก็ได้จับโยนให้กับริฮิโตะนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้ถามกลับไปว่าแบบนี้จะดีอย่างนั้นเหรออยู่ดีๆเอาอาวุธมาคืนฉันเฉยเลยร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่มีปัญหาไอการจู่โจมประกายแสงที่แกถนัดน่ะมันช้าเกินไปสำหรับฉันเว้ยและจากนั้นริฮิโตะเนี่ยก็ได้ทำการใช้ท่าไม่ตายนะครับโดยการกระโดดขึ้นไปบนฟ้าสูงๆนะแล้วก็ได้จู่โจมเข้าอย่างจังในระหว่างที่ริฮิโตะกำลังพุ่งลงมาจู่โจมนะครับโดยใช้ท่าไม้ตายนะไอเจ้าร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ปล่อยเหล็กแท่งเหล็กขนาดใหญ่นะครับพุ่งเข้าจู่โจมริฮิโตะนะครับแต่ถ้าว่าริฮิโตะเนี่ยก็ได้หลบไว้ได้ทันเวลานะครับในระหว่างที่อยู่บนอากาศนะและในตอนนี้ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะโดนดอกสุดท้ายเข้าอย่างจังนะจนในท้ายที่สุดนะครับในตอนนี้ริฮิโตะเนี่ยก็ได้ถูกจับขึงไว้กับท่อนเหล็กแล้วมันจบแล้วสำหรับคน 5,700 แล้วนับว่าถือว่าทำได้ดีมากแล้วริฮิโตะเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าครับเข้าใจแล้วครับยอมแพ้แล้วครับยอมแพ้จะจับกุมหรืออะไรก็เชิญเลยครับแต่ถ้าว่าร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ถามกับริฮิโตะไปว่าดวงตาของแกนั้นความเชื่อมั่นยังไม่ได้แตกสลายไปเลยตินะแต่ว่าพอดีเลยฉันเองก็มีเรื่องอยากจะถามแกเหมือนกันเรื่องในวันนี้มีแต่เรื่องไม่เข้าใจเต็มไปหมดแต่ว่ามีอยู่เรื่องนึงที่ฉันรู้อยู่อย่างนึงนี่แกเป็นทหารเหมือนกันกับฉันสินะริฮิโตะนะครับก็ได้ทำหน้านิ่งไปชั่วขณะหนึ่งแล้วร้อยโทเจลนะครับก็ยังได้ถามไปอีกว่าวิชาการต่อสู้ระยะประชิดที่แกแสดงให้เห็นเมื่อกี้นี้นั่นเป็นวิชาต่อสู้ในกองทัพที่สืบทอดกันมาในกองทัพอันเซียของเราฉันไม่คิดว่าแกเป็นทหารหนีทัพธรรมดาถ้ามีคนอย่างแกอยู่ฉันจะต้องเคยได้ยินมาบ้างอย่างแน่นอนมีแต่เรื่องที่ไม่เข้าใจเต็มไปหมดมีคำสั่งให้ใช้กองกำลังทั้งหมดมีเพื่อออกตามล่าไล่ล่าแก
เพียงเพราะบาลอนโฮเดอร์แค่ 5,700 คนเดียวราชาเพชฌฆาตในตำนานงั้นหรอมนุษย์เมื่อ300 ปีก่อนมันจะยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไงกันถ้าเบื้องบนเชื่อกันเป็นจริงเป็นจังคำถามที่ฉันต้องถามก็มีเพียงอยู่อย่างเดียวแกเป็นใครกันแน่ริฮิโตะเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่านั่นสินะเป็นใครกันนะไอ้เจ้าร้อยโทเจลนะครับก็ยังได้ถามอีกว่าทำไมเบื้องบนถึงจะไม่ต้องเรียกแกว่าราชาเพชฌฆาตกันด้วยล่ะทำไมต้องใช้กองกำลังทั้งหมดเพื่อไล่ล่าแกริฮิโตะเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาสั้นๆว่ามันถามผมแบบนี้ก็ลำบากกันสิและริฮิโตะนะครับก็ได้ทำการพูดว่าฉันก็เป็นแค่พุดดิ้งและไอ้ร้อยโทเจลนะครับก็ได้เอากระบองออกมาหรือว่าแส้เหล็กนะครับซึ่งมันเนี่ยก็กะว่าจะทรมานริฮิโตะนะแล้วมันเนี่ยก็ได้โจมตีไปที่ริฮิโตะแต่ถ้าว่าจ่าสิบเอกลีนเนี่ยก็ได้เอาตัวเข้ามาบังไว้ได้ทันเวลานะครับร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ถามกับจ่าสิบเอกลีนไปว่านี่เธอกำลังทำอะไรอยู่จ่าสิบเอกลีนนะครับก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะตัวฉันเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแต่คนนี้เขาเข้ามาช่วยฉันแจกใบปลิวแล้วก็ช่วยซ่อมตุ๊กตาให้เด็กน้อยด้วยสรุปคือว่าฉันไม่คิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรอกนะคะแล้วทันใดนั้นเองร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าผู้ที่เป็นทหารต้องพิพากษาอาชญากรโดยให้ความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเพราะเป็นแบบนั้นไม่ว่าจะผ่านไปเท่าไหร่เธอก็ยังไร้ประโยชน์อยู่แบบนี้ยังไงล่ะเมืองสงบสุขก็จริงแต่คิดว่านั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้อู้งานกองทัพได้อย่างนั้นหรอถ้าวางมาทำเรื่องไร้สาระแบบนี้แล้วก็ไปพิพากษาคนชั่วซะแล้วทันใดนั้นเองพวกชาวบ้านเนี่ยก็ไม่พอใจนะครับในสิ่งที่ไอ้ร้อยโทเนี่ยมันพูดออกมานะแต่ดูเหมือนว่าจ่าสิบเอกลีเนี่ยจะยอมรับความเป็นจริงนะครับว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันผิดอยู่เธอเนี่ยก็ได้กำลังจะขอโทษกับร้อยโทเจลนะครับแต่ถ้าว่าทันใดนั้นเองริฮิโตะเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าอย่าขอโทษนะเฮ้ยนายน่ะไม่ใช่ผมฟันเหล็กของนายไม่เข้าหรอกนะแค่ไม่อยากฟันก็เท่านั้นนั่นแหละเพราะเธอบอกว่าไม่อยากทำลายเมืองนี้ยังไงล่ะแล้วทันใดนั้นเองริฮิโตะเนี่ยก็ได้หลุดออกจากพันธนาการได้อย่างง่ายดายนะครับหรือก็คือที่ผ่านมานะครับริฮิโตะเนี่ยกำลังอ่อนให้อยู่นะหรือว่ายังไม่เอาจริงนั่นแหละแล้วร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าแบบนี้นี่เองแปลว่าแกเนี่ยไม่ใช่แค่ 5,700 ธรรมดาสินะแต่ว่าอย่ามาดูถูกกันนักนะแล้วจากนั้นไอ้ร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้เอาจริงนะครับมันเนี่ยได้เสกเหล็กออกมาไว้ที่ข้อมือของมันนะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าคนที่ยังไม่ได้เอาจริงฉันเองก็เหมือนกันนั่นแหละและจากนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ทุ่มพลังแบบสุดตัวต่อสู้กันนะแต่ดูเหมือนว่าร้อยโทเจลเนี่ยจะไม่สามารถต้านทานพลังของริฮิโตะได้เลยแม้แต่เพียงนิดเดียวในเมื่อพวกเขาเอาจริงกันนะครับหน้าผาเนี่ยก็ได้แตกออกเป็นเสี่ยงๆจนหมู่บ้านเนี่ยพังทลายลงไปนิดนึงนะแล้วคนที่โดนลูกหลงเนี่ยก็คือจ่าสิบเอกลีนะครับเธอได้กำลังล่วงหล่นจากหน้าผาแล้วริฮิโตะเนี่ยก็ได้บอกกับไอ้ร้อยโทเจลไปว่านายไม่ได้เข้าใจอะไรเลยทั้งเรื่องของเมืองนี้ทั้งเรื่องของลีนจังไม่ใช่เพราะว่าเมืองนี้สงบสุขเธอก็เลยอู้งานแต่เมืองนี้สงบสุขก็เพราะว่ามีเธออยู่เมืองนี้ต่างหากเล่าไปขอโทษเธอซะแล้วจากนั้นนะครับริฮิโตะที่เห็นลีนจังกำลังตกไปจากหน้าผานะครับก็ได้รีบพุ่งเข้าไปช่วยเลยนะแต่ดูเหมือนว่าในตอนแรกร้อยโทเจลเนี่ยจะพุ่งไปก่อนแต่ดูเหมือนว่าร้อยโทเจลเนี่ยไม่สามารถตามความเร็วของริฮิโตะได้เลยแม้แต่เพียงนิดเดียวสรุปง่ายๆสั้นๆนะครับก็คือริฮิโตะเนี่ยเร็วกว่ามากเลยนี่ลีนจังเธอเนี่ยหนักจังเลยนะหนักเกินไปแล้วอ่ะขอร้องล่ะช่วยไดเอททีเธอแล้วจากนั้นลีนจังเนี่ยก็ได้กระหน่ำต่อยไปที่ริฮิโตะนะครับจนเขาของริฮิโตะเนี่ยกลายเป็น 1,001 เลยนะเพราะว่าริฮิโตะเนี่ยได้ถูกลีนจังปฏิเสธเข้าอย่างจังแล้วในตอนนี้และในตอนนี้ดูเหมือนว่าไอ้ร้อยโทเจลเนี่ยจะพุ่งเข้ามาทันเวลาแล้วนะครับโอ้มาได้พอดีเลยนะเอารับไปซะคุณร้อยโทเธอเนี่ยหนักนะระวังด้วยล่ะแล้วจากนั้นริฮิโตะเนี่ยก็ได้หนีไปนะครับแต่ดูเหมือนว่าร้อยโทเนี่ยจะไม่ตามไปนะแล้วร้อยโทเนี่ยก็ได้พาลินจังเนี่ยกลับไปหาพวกชาวบ้านนะครับแล้วร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้นึกถึงคำพูดของริฮิโตะนะครับว่าให้ไปขอโทษเธอซะและในตอนนี้ร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้นึกถึงสิ่งที่จ่าสิบเอกลีเนี่ยทำเพื่อหมู่บ้านนะครับร้อยโทเนี่ยก็เลยได้สร้างเครื่องเล่นต่างๆให้ในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ได้นึกถึงคำพูดของริฮิโตะด้วยนะแล้วร้อยโทเนี่ยก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าเหล็กของฉันถ้าฉันไม่ได้อยู่ใกล้ๆจะคงไว้ได้ไม่นานฉันให้เวลา3 วันระหว่างนั้นจะโบกมันด้วยปูนให้แข็งหรือสร้างฐานอะไรก็เชิญเลยและหลังจากนั้นจะไล่ตามหมอนั่นไปลีนเธอก็มาด้วยกันซะนะลีนเนี่ยก็ได้ตอบตกลงนะครับและจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้เล่นกันอย่างสนุกสนานและดูเหมือนว่าเขาของร้อยโทเจลเนี่ยจะลดลงไป1 แต้มนะครับเนื่องจากเขาจับกลุ่มริฮิโตะไม่สำเร็จนะแล้วร้อยโทเจลเนี่ยก็ยังพูดขึ้นคนเดียวในใจอีกว่าความเร็วของหมอนั่นมันเร็วกว่าฉันไปหลายขุมเลยแปลว่าสู้กับฉันคนนี้แต่ยังไม่ได้เอาจริงจนถึงที่สุดเลยอย่างนั้นหรอทำอะไรกวนประสาทจริงๆนะและหลังจากนั้นนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้เขา
เขาเนี่ยจะหิวข้าวจังเลยนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่มีอะไรกินเลยนะนอกจากถั่วเม็ดเดียวที่เหลืออยู่แถมเงินเนี่ยก็ไม่มีด้วยนะและในระหว่างที่เขากำลังหิวโซนะครับทันใดนั่นเองฮินาจังเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเนี่ยนะซึ่งในตอนนี้ฮินาจังเนี่ยก็ได้ไล่ตามริฮิโตะทันแล้วคุณริฮิโตะคะเจอกันสักทีนะคะฉันตามหาคุณมาโดยตลอดเลยนะเล่นหายไปแบบนี้เนี่ยใจร้ายจังเลยนะคะแต่ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องนะครับแถมยังบอกอีกว่าตัวเองนั้นเป็นเพียงแค่อีกาแต่ดูเหมือนว่าฮินาจังเนี่ยจะไม่ได้ซื่อบื้ออะไรประมาณนั้นนะครับจับได้โดยทันทีนะและนั่นก็ใช่จริงๆด้วยนะครับนั่นก็คือริฮิโตะจริงๆนั่นแหละแถมริฮิโตะเนี่ยกำลังจะกบเกลื่อนแล้วกำลังจะรีบวิ่งหนีนะครับแต่ถ้าว่าฮินาจังเนี่ยก็ได้คว้าผ้าพันคอไว้ได้ทันเวลานะและจากนั้นริฮิโตะเนี่ยก็ได้ถามฮินาจังนะครับว่าทำไมถึงรู้ว่าเป็นที่นี่ฮินาจังเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาสั้นๆว่าลางสังหรณ์ค่ะฉันคิดว่าคุณน่าจะอยู่ทางนี้อย่างแน่นอนนะคะก็เลยตามมาและจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้ปรับความเข้าใจกันนะครับและในระหว่างที่คุยกันนั้นนานะเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นก็สรุปง่ายๆนะครับว่าในตอนนี้ฮินาจังเนี่ยกำลังเดินทางกับนานะนั่นเองและจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้ใช้เวลาร่วมกันนะครับโดยที่ฮินะเนี่ยก็ได้ขอโทษอย่างเป็นจริงเป็นจังเลยนะเขาเนี่ยรู้สึกผิดมากเลยที่ทำให้ริฮิโตะเนี่ยถูกไล่ล่านะแต่ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะชินแล้วก็ไม่ได้กระทบอะไรกับเขาด้วยนะซึ่งเขาเนี่ยก็โดนไล่ล่ามาโดยตลอดนั่นแหละแล้วจากนั้นริฮิโตะเนี่ยก็ได้ขอให้นานะเนี่ยทำอะไรให้กินหน่อยแต่ดูเหมือนว่านานะเนี่ยจะได้วางแผนอะไรบางอย่างกับฮินะจังนะครับซึ่งนานะเนี่ยก็ไม่ได้ให้ริฮิโตะกินนะแถมไล่ให้ไปทำงานอีกต่างหากเพราะว่าต้องมีตังค์นะถึงจะได้กินข้าวอะไรประมาณนั้นแล้วจากนั้นนะครับนานะเนี่ยก็ได้ไล่ริฮิโตะเนี่ยให้ไปเก็บฟืนหรือว่าไม้ในป่านะครับกับฮินะจังนะและจากนั้นทั้งสองคนนะครับก็ได้ไปเก็บไม้หรือว่าเก็บฟืนด้วยกันนะและนี่ก็ถึงช่วงเวลาที่ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันแล้วนะครับและในระหว่างที่ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยฮินะจังเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าคนโกหกสัญญาว่าจะกินข้าวด้วยกันแล้วแท้ๆริฮิโตะเนี่ยก็ถึงกับพูดไม่ออกเลยนะครับแถมทิ้งกันไว้แบบนั้นด้วยและทันใดนั้นเองฮินะจังเนี่ยก็ได้เอาข้าวกล่องออกมานะแล้วก็ได้พูดขึ้นอีกว่าช่วยรักษาสัญญาด้วยนะคะคุณริฮิโตะและนั่นนะครับก็ได้ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยใช้เวลาร่วมกันอีกแล้วทั้งสองคนได้มานั่งกินข้าวด้วยกันแล้วก็ได้ปรับทุกข์ด้วยกันนะครับดูเหมือนว่าฮินะจังในตอนนี้เนี่ยจะมีความสุขกันเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วริฮิโตะนะครับก็ได้ขอโทษกับฮินะจังไปนะครับที่ทิ้งไว้อย่างนั้นเพราะว่าริฮิโตะเนี่ยไม่อยากจะให้ฮินะจังเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือว่ามาเกี่ยวข้องเรื่องแบบนี้ด้วยนะครับแต่ดูเหมือนว่าฮินะจังเนี่ยจะได้ยินมาจากนานะทั้งหมดแล้วนะเธอเนี่ยก็เลยได้ทำความเข้าใจได้ในทันทีเลยและในระหว่างที่พวกเขากินข้าวกันอยู่นะครับก็ได้มีหญิงสาวผมแดงคนหนึ่งนะครับกำลังทดลองเครื่องบินอะไรบางอย่างนะซึ่งเขาประดิษฐ์เองนั่นเองและในตอนนี้เธอเนี่ยก็ได้กำลังล่วงลงสู่หน้าผานะครับริฮิโตะที่เห็นอย่างนั้นนะครับก็ได้รีบวิ่งเข้าไปช่วยเลยนะดีนะครับที่ริฮิโตะช่วยเธอไว้ได้ทันเวลาและในตอนนี้เธอเนี่ยก็ว้าวเป็นอย่างมากเพราะว่าเธอนั้นกำลังบินอยู่บนท้องฟ้านั่นเองและเมื่อริฮิโตะพาเธอกลับลงสู่พื้นดินลงได้อย่างปลอดภัยนะครับเธอเนี่ยก็ได้กระโดดกอดริฮิโตะเข้าอย่างจังนะครับจนทำให้เธอเนี่ยขึ้นไปนั่งคล่อมริฮิโตะจนได้พี่ชายบินได้ด้วยอย่างนั้นหรอเดี๋ยวนะขอเช็คร่างกายหน่อยและจากนั้นหญิงสาวผมแดงนะครับก็ได้ลูบๆไล่ๆไปที่ร่างกายของริฮิโตะนะจนทำให้ริฮิโตะเนี่ยเขินหนักมากเลยและฮินะจังเนี่ยที่ได้ดูอยู่เนี่ยก็ถึงกับหน้าแดงเลยนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าผมไม่ได้บินนะครับผมแค่กระโดดนะและดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะมีชื่อว่าแพโมนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ยึดตัวริฮิโตะไปเลยนะเพราะว่าเธอเนี่ยรู้สึกว่าถ้าอยู่กับริฮิโตะแล้วความฝันของเขาจะเป็นจริงและจากนั้นแพโมเนี่ยก็ได้พาริฮิโตะกับฮินะไปที่คลังของเขานะครับซึ่งนั่นมันก็มีเครื่องบินรุ่นทดลองอยู่นะซึ่งเขาเนี่ยเคยคิดว่าอยากบินบนฟ้าอย่างอิสระเหมือนนกการบินบนฟ้าคือความฝันของแพโมถ้าสิ่งนี้สร้างสำเร็จขึ้นมาแล้วก็ความฝันก็จะเป็นจริงและแพโมเนี่ยก็ยังตั้งชื่อเครื่องนี้ว่าเป็นเครื่องบินอีกต่างหากอุปกรณ์สำหรับการบินบนฟ้าแต่ถ้าหากมีเครื่องบินแล้วก็การใช้ชีวิตของผู้คนจะต้องวิเศษมากขึ้นอย่างแน่นอนข้ามภูเขาและผาได้ภายในอึดใจเดียวและจะขนผู้คนกับข้าวของได้มากมายภายในพริบตาเหนือสิ่งอื่นใดเราจะได้เห็นทิวทัศน์ที่มีแต่นกเท่านั้นที่เคยเห็นสิ่งประดิษฐ์นี้ไม่ใช่แค่ความฝันของฉันเพียงคนเดียวแต่เป็นความฝันของมนุษยชาติอีกด้วยและด้วยคำพูดของแพโมนะครับก็ทำให้ฮินะจังเนี่ยปลาบปลื้มเป็นอย่างมากเลยและในระหว่างที่พวกเขาคุยกันนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้เตือนเธอไปว่าการทำแบบนี้นะมันผิดกฎหมายที่เมืองอันเซียการทดลองเรื่องบินบนฟ้าน่าจะถูกห่วงห้ามอย่างเข้มงวดนี่ในกรณีที่ฝ่าฝืนจะมีความผิดอย่างไร้ข้อกังขาหรือก็คือความผิดร้ายแรงนั่นแหละแต่ดูเหมือนว่าแพโมเนี่ยจะยังไม่ล้มล้างความตั้งใจของตัวเองนะครับทั้งที่รู้อยู่ว่าใครที่จะพยายามจะบินบนฟ้าได้เนี่ยจะถูกจับประหารชีวิตถึงจะไม่รู้สาเหตุ
ตุว่าทำไมก็เหอะแต่ว่ามันก็มีความฝันที่ถึงแม้ต้องแลกด้วยชีวิตอยู่เหมือนกันตลอดมาตั้งแต่สมัยเด็กฉันเฝ้าฝันมาโดยตลอดถึงคนรอบตัวจะห้ามแล้วก็ตามแต่ฉันไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาดเพราะว่าคนเรามีความฝันถึงได้มีชีวิตอยู่ต่อไปถ้าหันหลังให้กับความฝันที่ตัวเองเชื่อมั่นแล้วก็มันก็เหมือนกับตายไปแล้วนั่นแหละแล้วริฮิโตะนะครับก็ได้พูดออกมาเบาๆว่ามันก็จริงนั่นแหละนะและเมื่อริฮิโตะเห็นความตั้งใจของแพโมนะครับริฮิโตะเนี่ยก็เลยได้ปรับแบบแพลนหรือว่าแบบแผนของเธอนะให้เข้ากับสมดุลของเครื่องบินนั่นเองซึ่งมันก็จะสามารถทำให้เธอเนี่ยบินได้อย่างแน่นอนถ้าเธอกดสูตรติดนะและจากนั้นริฮิโตะกับฮินาจังเนี่ยก็ได้ออกมาข้างนอกด้วยกันแล้วจากนั้นฮินาจังกับริฮิโตะเนี่ยก็ได้พูดคุยกันนะครับซึ่งฮินาจังเนี่ยก็ได้ชมริฮิโตะนะว่าใจดีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะอุตส่าห์ดัดแปลงแบบแผนให้กับแพโมอีกด้วยและดูเหมือนว่าสิ่งที่แพโมพูดเนี่ยจะเป็นความจริงนะครับเรื่องความฝันนะถ้าหากไม่มีความฝันแล้วก็เท่ากับว่าตายทั้งเป็นแล้วและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฮินาจังเนี่ยทำไมเธอนั้นถึงเดินตามหาราชาเพชฌฆาตในตำนานนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็มีความฝันเหมือนกันนะว่าอยากเจอราชาเพชฌฆาตในตำนานแต่ถ้าว่าดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะได้บอกกับฮินาจังไปว่าตัวเขานั้นไม่ใช่ราชาเพชฌฆาตในตำนานที่ฮินาจังนั้นตามหาหรอกนะแต่ดูเหมือนว่าฮินาจังน่ะก็คิดว่าริฮิโตะเนี่ยดีที่สุดแล้วอะไรประมาณนั้นนะและทันใดนั้นเองริฮิโตะเนี่ยก็ได้กบเกลื่อนนะครับโดยการที่ว่าจะดูกางเกงในของฮินาจังนะแล้วริฮิโตะเนี่ยก็ได้บอกความฝันของเขาไปอีกว่าความฝันของริฮิโตะเนี่ยก็คือการดูกางเกงในของหญิงสาวนั่นเองและในระหว่างที่ริฮิโตะกำลังจะดูกางเกงในของฮินาจังนะครับทันใดนั้นเองแพโมเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งเขาเนี่ยได้ดัดแปลงเสร็จแล้วนะเครื่องบินและในตอนนี้เขาเนี่ยก็ได้เตรียมตัวที่จะออกบินแล้วต้องขอบคุณพวกวิชัยเลยนะคราวนี้แหละจะบินให้ได้เลยแล้วทันใดนั้นเองในระหว่างที่แพโมกำลังจะบินเครื่องบินขึ้นอยู่นั้นพวกทหารเนี่ยก็ได้เดินมาพอดีนะครับทันใดนั้นเองแพโมเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่ามากันแล้วสินะเพราะทำการทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่หลายครั้งน่ะนึกแล้วว่าสักวันจะต้องเป็นแบบนี้ริฮิโตะนะครับก็ได้ทำสีหน้าด้วยความจริงจังแล้วก็ได้ชักดาบออกมาทันใดนั้นเองริฮิโตะเนี่ยก็ได้หันดาบไปฟันเครื่องบินของแพโมจนสิ้นซากเลยนะครับเพื่อปกป้องแพโมทางอ้อมนะแพโมเนี่ยก็ได้ยิ้มออกมาแล้วพูดสั้นๆว่างั้นเหรอแล้วทันใดนั้นเองพวกทหารเนี่ยก็ได้เดินมาถึงแล้วนะครับและไอตัวหัวหน้าเนี่ยมันก็ได้พูดขึ้นมาว่ามีคนแจ้งมาว่ามีคนวิจัยเกี่ยวกับการบินบนฟ้ายอมให้จับแต่โดยดีซะเถอะทันใดนั้นเองแพโมเนี่ยก็ได้ยิ้มออกมาแล้วพูดขึ้นว่าที่เห็นเหมือนการวิจัยบินบนฟ้ายังไงกันหรอคะฉันแค่กำลังซ่อมกังหันลมก็เท่านั้นเองนะคะและด้วยเหตุนี้พวกเขาทั้ง3คนเนี่ยก็รอดจากการจับกุมของทหารไปได้โดยที่ไม่ต้องลงมือทำร้ายร่างกายกันและริฮิโตะนะครับก็ได้มาขอโทษกับแพโมนะทีหลังและแพโมนะครับก็ได้เข้าใจนะครับและแพโมเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าฉันรู้อยู่แล้วล่ะถึงจะทดลองบินสำเร็จแต่ถ้าถูกเห็นเข้าสุดท้ายฉันก็มีความผิดโทษประหารอยู่ดีทันใดนั้นเองริฮิโตะเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าเพื่อปิดเรื่องนั้นจำเป็นต้องปิดปากทุกคนนะแพโมเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่ายอมให้เป็นแบบนั้นไม่ได้หรอกเพราะอย่างนั้นอย่าไปคิดมากเลยนะแต่ดูเหมือนว่าริฮิโตะกับฮินาจังเนี่ยจะไม่ได้ยอมแพ้นะครับซึ่งไม่ว่าแพโมจะทำขึ้นมาอีกกี่ลำฮินาจังเนี่ยจะเป็นคนช่วยเองแล้วริฮิโตะเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่ากองทัพจะไม่เข้ามาเอี่ยวแล้วด้วยหรือก็คือไม่เข้ามาขัดขวางแล้วนั่นแหละแต่แพโมเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าขอบคุณนะแต่ว่าพอแล้วล่ะเพราะดูเหมือนว่าจะมาได้แค่นี้นั่นแหละและเขาของแพโมนะครับก็ได้กลายเป็นศูนย์และทันใดนั้นเองแพโมเนี่ยก็ได้ถูกเหล่าอาบิดเนี่ยจับตัวไปเลยนะครับและแพโมเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่ารู้สึกแย่กว่าที่จินตนาการไว้อีกนะเขาของฉันคือจำนวนที่ทำความฝันให้เป็นจริงน่ะและดูเหมือนว่าตอนนี้เขาถูกกำหนดให้เป็นหน้าที่จำนวนเขาที่ฉันได้รับมาตั้งแต่แรกก็คือ10และทุกครั้งที่ล้มเหลวมันก็จะลดลงไปนั่นแหละนี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะนะอย่าคิดมากไปเลยล่ะคำแนะนำของพี่ชายน่ะฉันคิดว่าถ้าเป็นปีกนั่นจะต้องบินได้อย่างแน่นอนเพราะงั้นดีแล้วล่ะนะและจากนั้นฮินาจังเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าไปช่วยแพโมนะครับแต่ก็ได้โดนแขนของอาบิดเนี่ยโจมตีเข้าอย่างจังจนกระเด็นไปไกลเลยนะและจากนั้นริฮิโตะเนี่ยก็ได้เข้ามาปกป้องฮินาจังนะครับโดยการที่ฟันไปที่แขนของอาบิดจนกระทั่งริฮิโตะเนี่ยได้เห็นภาพหลอนนะครับแล้วก็ได้เกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรงและจากนั้นฮินาจังเนี่ยก็ได้วิ่งเข้าไปช่วยแพโมอีกครั้งหนึ่งแต่ทว่าก็ได้ถูกริฮิโตะเนี่ยห้ามไว้อีกแล้วเพราะว่ามันสายเกินไปแล้วนั่นเองแพโมเนี่ยก็ยังได้ทิ้งท้ายไว้อีกว่าอย่าร้องสิเพราะไม่จำเป็นต้องร้องเลยสักนิดเดียวถึงจะถูกจับส่งอาบิดไปก็ใช่ว่าจะตายสักหน่อยนี่ถึงจะรู้สึกไปเองก็เถอะแต่ฉันจะไม่ตายเด็ดขาดฉันรู้สึกแบบนั้นแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นจากนี้ไปฉันจะไปโลกใบใหม่แล้วคราวนี้จะทำความฝันให้เป็นจริงที่นั่นให้ได้เลยและเหนือสิ่งอื่นใดฉันรู้สึกเหมือนว่าจะได้เจอกับพวกเธออีกครั้งหนึ่งด้วยก็บอกแล้วนี่ว่าลางสังหรณ์ของฉันมันถูกบ่อยนะเพราะงั้นอย่าร้องนะสัญญากับฉันสิแล้วฮินาจังเนี่ยก็ได้ตอบตกลงไปนะครับแล้วฮินาจังเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าลางสังหรณ์ของฉันก็ถูกเหมือนกันค่ะแล้วจากนั้นแพ
โมเนี่ยก็ได้ถูกจับส่งอาบิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ดูเหมือนว่าฮินะจังเนี่ยจะเสียใจอยู่ดีนะครับแต่อาการของริฮิโตะเนี่ยไม่ดีขึ้นเลยนะริฮิโตะได้หายใจติดขัดและในตอนนี้เราก็ได้รู้เหมือนกันนะครับว่าดวงตาของริฮิโตะเนี่ยมีเขาอยู่ด้วยและเขาของริฮิโตะในตอนนี้ก็เหลือ001และหลังจากนั้นนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้หมดสติไปเลยนะแต่ทว่าฮินะจังกับนานะเนี่ยก็ได้พาริฮิโตะเนี่ยมาที่ปลอดภัยแล้วก็ได้นอนพักด้วยกันนะครับและในตอนนี้ริฮิโตะเนี่ยก็ได้รู้สึกตัวแล้วและเมื่อริฮิโตะตื่นขึ้นมานะครับก็ได้พบว่านานะจังเนี่ยนอนข้างๆและจากนั้นริฮิโตะเนี่ยก็ได้ออกไปด้านนอกเพื่อล้างหน้าล้างตานะครับแล้วฮินะจังเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วฮินะจังนะครับก็กลัวว่าริฮิโตะเนี่ยจะหนีไปอีกแล้วเธอจึงได้รีบวิ่งออกมาด้วยอาการเป็นห่วงนะครับแต่ทว่าเธอนะครับก็ได้เจอกับริฮิโตะที่กำลังล้างหน้าอยู่นะอรุณสวัสดิ์ฮินะจังอรุณสวัสดิ์ค่ะคุณริฮิโตะและจากนั้นในเวลาต่อมานะครับฮินะจังกับริฮิโตะเนี่ยก็ได้เข้าไปภายในตัวเมืองนะซึ่งดูเหมือนว่าเมืองนี้เนี่ยจะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยอาหารมากมายผู้คนพลุกพล่านแต่ดูเหมือนว่าฮินะจังเนี่ยจะเห็นว่าริฮิโตะเนี่ยไม่ค่อยล่าเริงเลยนะก็เลยพยายามที่จะทำให้ริฮิโตะเนี่ยล่าเริงนะแต่ทว่าทันใดนั่นเองริฮิโตะเนี่ยก็ได้บังเอิญเจอกับจ่าสิบเอกลีนอีกแล้วซึ่งในคราวนี้นะครับจ่าสิบเอกลีนเนี่ยก็ได้ทำการขอบคุณริฮิโตะนะครับสำหรับเรื่องที่ผ่านมานะแต่ทว่ายังขอบคุณไม่ทันไรเลยนะครับจ่าสิบเอกลีนนะครับก็ได้ทำการจับกุมริฮิโตะในทันทีนะโดยการใส่กุญแจมือไว้กับเขานั่นเองแล้วทันใดนั่นเองนานะเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับแล้วก็ได้บอกว่าเอาละงั้นเรามาแข่งกันดีไหมถ้าหากใครชนะแล้วก็รับตัวริฮิโตะไปเลยไม่ต้องแย่งกันซึ่งการแข่งขันนะครับก็คือการที่จะทำให้ริฮิโตะเนี่ยล่าเริงขึ้นและการแข่งขันในครั้งนี้ก็คือการทำอาหารนั่นเองซึ่งฮินะจังเนี่ยจะต้องแข่งกับจ่าสิบเอกลีนจังนะจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปหาวัตถุดิบกันมานะและจากนั้นก็ได้เริ่มทำอาหารและดูเหมือนว่ามันจะอร่อยทั้ง2 อย่างเลยนะแต่ดูเหมือนว่าฮินะจังเนี่ยจะทำอาหารไม่ค่อยเป็นนะครับถึงหน้าตาอาหารจะดูแปลกๆแต่รับรองได้ว่ากินชาตินี้เจอกันชาติหน้าเลยแหละครับและในระหว่างที่กำลังจะประกาศคำตัดสินกันอยู่นั้นไอ้เจ้าร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับซึ่งจ่าสิบเอกลีนเนี่ยก็ได้ขอโทษในทันทีเลยนะชุดนั้นมันคืออะไรกันดูไม่เหมือนกำลังทำภารกิจอยู่เลยนะจ่าสิบเอกลีนขอประทานโทษด้วยค่ะทันใดนั้นเองริฮิโตะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าตาของนายเนี่ยมันบอดหรือยังไงกันทั้ง2 คนทำภารกิจรู้เรื่องแล้วนะโดยการจับผมอย่างที่เห็นอยู่นี่ไงอย่ามาล้อเล่นกันนะแกเป็นพวกที่ยอมให้จับแต่โดยดีหรือไงจริงด้วยเพราะงั้นผมขอหนีแล้วกันนะคนที่ยศสูงที่สุดในนี้ตอนนี้ไม่ใช่ลีจังหรือว่าเพเล่คุงก็แปลว่าถ้าผมหนีไปได้มันจะเป็นความรับผิดชอบของใครกันนะร้อยโทเจลฉันไม่ยอมให้แกหนีหรอกจะสู้อย่างนั้นเหรอทันใดนั่นเองร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ถามกับริฮิโตะไปว่าริฮิโตะบาร์กฉันมีเรื่องอยากจะถามแกอยู่หลายอย่างและจากนั้นก็ได้เกิดการต่อสู้กันขึ้นนะครับผู้คนเนี่ยก็ได้หนีไปเลยนะนานะเนี่ยก็ได้ตะโกนพูดขึ้นมาว่านี่พวกนายอย่ามาล้อเล่นกันนะพวกนายคิดจะสู้กันอีกอย่างนั้นเหรออีเวนต์ที่ฉันอุตส่าห์จัดขึ้นมามันพังหมดแล้วไม่ใช่เลยหรือยังไงกันเนี่ยและจากนั้นทุกคนนะครับก็ได้พยายามห้ามร้อยโทเจลนะครับแต่ดูเหมือนว่าทั้ง2 คนเนี่ยจะไม่หยุดนะริฮิโตะเนี่ยก็ได้ชักดาบออกมาแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าขอบคุณนะทั้ง2 คนสตูมันเนี่ยอร่อยจริงๆเลยนะร้อยโทเจลผมต้องขอบคุณนายด้วยเหมือนกันช่วยได้มากเลยแหละนะจำไม่ได้ว่าต้องให้แกมาขอบคุณและจากนั้นพวกเขาก็ได้ต่อสู้กันนะครับดูเหมือนว่าร้อยโทเจลเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรริฮิโตะได้เลยนะและจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้ปะดาบเข้าด้วยกันเข้าอย่างจังนะครับแล้วร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ถามกับริฮิโตะไปว่าตอนนี้สู้กันที่โฮมโฮกครั้งแรกแกออมมือเอาไว้ใช่หรือเปล่าริฮิโตะเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าเปล่าสักหน่อยอย่ามาโกหกนะตอนนี้แกก็ยังไม่ได้เอาจริงด้วยซ้ำใช่ไหมเพื่อที่จะจับแกให้ได้ฉันจำเป็นต้องจัดการแกในตอนที่แกเอาจริงช่วยไม่ได้สินะทันใดนั้นเองในระหว่างที่ร้อยโทเจลกำลังจะต่อยไปที่ริฮิโตะอยู่นั้นนานะเนี่ยก็ได้ตะโกนพูดขึ้นมาว่าพอกันได้แล้วเว้ยมองดูรอบๆซะและในตอนนี้ดูเหมือนว่าเมืองเนี่ยจะเละเทะกันเลยนะครับแล้วผู้คนเนี่ยก็ได้บาดเจ็บด้วยบางส่วนพวกเขาเนี่ยก็เลยได้เลิกต่อสู้กันไปชั่วขณะหนึ่งนะแล้วภาพก็ได้ตัดมาในอีกหลายวันตัดไปที่นอกเมืองในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีหลุมขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นนะครับและเมื่อร้อยโทเจลกับจ่าสิบเอกลีนไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็ได้พบว่ามีศพของผู้คนด้วยแล้วทันใดนั้นเองก็ได้มีทหารคนนึงบาดเจ็บนะครับแล้วก็ได้วิ่งมาหาร้อยโทเจลนะครับซึ่งร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ถามไปว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะซึ่งทหารคนนั้นนะครับก็ได้เกิดอาการหวาดกลัวแล้วก็ได้บอกไปว่ามันมีปีศาจออกมาจากข้างในรูครับปีศาจมันมาจากอาบิสวันนี้เป็นวันที่สงบสุขมากผมกำลังสนุกกับอาหารกลางวันอยู่กับพวกแท้ๆแต่อยู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหวพอรู้สึกตัวอีกทีนึงก็มีรูเปิดออกมาตรงที่เคยมีทะเลสาบเจ้านั่นมันเป็นปีศาจทันใดนั้นเองร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้บอกให้ทหารคนนั้นน่ะใจเย็นๆก่อนและปีศาจที่บอกน่ะมันคืออะไรกันแน่และดูเหมือนว่าไอทหารคนนี้เนี่ยมันจะช็อกหนักมากนะครับไม่สามารถตอบคำถามได้เลยนะตอบได้แต่เพียงแค่ว่ามันมีปีศาจนะครับที่ร้ายกาจมากๆแล้วภาพนะครับก็ได้ตัดไปที่ริฮิโตะในวันนี้ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยกำลังจะช่วยนา
นานะทำอาหารนะหรือว่าปอกฝรั่งนั่นแหละเพื่อที่จะแลกกับอาหารนะครับแต่ถ้าว่าทันใดนั่นเองร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ได้ทักทายด้วยเวทมนต์นะครับหรือว่าอะไรบางอย่างนะที่พุ่งเข้ามาแต่ริฮิโตะเนี่ยก็ได้ป้องกันไว้ได้ทันเวลาและในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังจะสู้กันนะครับนานะเนี่ยก็ได้เข้ามาห้ามไว้ได้ทันเวลานะและจากนั้นร้อยโทเจลนะครับดูเหมือนว่ามีเรื่องจะถามกับริฮิโตะด้วยนะทันใดนั่นเองนานะเนี่ยก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว่าพอกันได้แล้วทั้งสองคนก่อกวนการค้าเกินไปแล้วนะแล้วผู้คนเนี่ยก็ได้มุงมองมานะครับเลิกทำอะไรบ้าๆเช่นการต่อสู้แล้วมาดื่มนี่กันซะเถอะนะคิดจะมอมเหล้ากันอีกแล้วหรือไงอย่าพูดอะไรเปิ่นๆแบบนั้นสินาพีต้าเป็นยาเวทมนต์ที่ขี้คายปัญหาทุกอย่างเลยนะและจากนั้นร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้หยิบกระสอบเงินขึ้นมานะครับแล้วก็ได้บอกว่าไปเอานาพีต้าที่อยู่ในร้านมาให้หมดและดูเหมือนว่าในตอนนี้ขวดเหล้าหรือว่าขวดนาพีต้าเนี่ยจะเต็มโต๊ะเลยนะครับและจากนั้นก็ได้เกิดคำถามมันเกิดขึ้นมากมายนะครับระหว่างร้อยโทเจลกับริฮิโตะนะซึ่งคำถามหนึ่งนะครับในเมื่อทั้งสองคนถามกันไปถามกันมาคนที่ถามเนี่ยก็จะต้องกระดกก่อนนะซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ผ่านนาพีต้าหรือว่าเล่าเป็นอย่างมากร้อยโทเจลนะครับได้ถามประโยคสำคัญกับริฮิโตะไปว่าแกเป็นใครกันทำไมถึงถูกกองทัพไล่ล่าริฮิโตะนะครับก็ได้ตอบกลับไปว่าเพราะฉันหล่อยังไงเล่าและดูเหมือนว่าคำถามทั้งหมดที่ร้อยโทเจลถามเนี่ยจะเกี่ยวกับริฮิโตะทั้งนั้นเลยว่าเป็นใครมาจากไหนมีพลังทำไมและทำไมถึงถูกกองทัพไล่ล่านะครับซึ่งคำถามของร้อยโทเจลเนี่ยก็ไม่ได้คำตอบที่ซื่อตรงเลยนะและคำถามสุดท้ายนะครับร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ถามกับริฮิโตะไปว่าแกเป็นใครกันแต่ถ้าว่าริฮิโตะนะครับก็ได้บอกกับร้อยโทเจลไปก่อนว่าเอาหน้าดื่มก่อนเถอะและจากนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ดื่มด้วยกันต่อนะและในท้ายที่สุดดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะเมากันแล้วนะต่างคนต่างเอาเหล้ายัดปากเลยนะจนในที่สุดทั้งสองคนเนี่ยก็ได้หมดสติลงไปนอนกองกับพื้นเลยนะเพราะว่าอาการเมาจัดและทันใดนั้นเองก็ได้มีทหารเนี่ยวิ่งมาบอกว่าแย่แล้วครับเกิดเรื่องแล้วล่ะแล้วมันนะครับก็ได้มีหลุมขนาดยักษ์นะครับโผล่ขึ้นใจกลางเมืองเลยนะทุกคนเนี่ยก็ได้มาดูนะครับร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้บอกให้พวกทหารเนี่ยพาพลเรือนเนี่ยหนีไปก่อนแล้วคนที่มีธนูเนี่ยก็ตั้งท่ายิงซะดูเหมือนว่ามันจะมีตัวอะไรออกมาจากรูนี้นะครับในอนาคตทันใดนั้นเองริฮิโตะที่ได้ยินเสียงประหลาดเนี่ยก็ได้บอกกับร้อยโทเจลไปว่าไม่ได้นะเจลให้ทุกคนถอยออกไปซะที่นี่มันอันตรายเกินไปทันใดนั้นเองร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้เข้ามากระชากคอเสื้อของริฮิโตะแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าแกรู้จักตัวจริงของปีศาจแห่งอาบิดจริงๆด้วยสินะไม่แต่ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เนี่ยก็ของแบบนั้นในตอนนั้นพวกเราพูดมาสิปีศาจแห่งอาบิดมันคืออะไรกันทันใดนั้นเองไอตัวปริศนาเนี่ยมันก็ได้โผล่ออกมาจากหลุมดำนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยก็ได้ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะทำไมของแบบนี้มันถึงยังบินอยู่อีกริฮิโตะได้พูดทั้งน้ำตาของแบบนี้มันน่าจะบินกันไม่ได้ไปแล้วตั้งแต่สงครามครั้งนั้นแล้วแท้ๆทันใดนั้นเองเฮลิคอปเตอร์นะครับก็ได้ปรากฏตัวขึ้นหลังจากที่เฮลิคอปเตอร์ปรากฏตัวขึ้นนะครับมันก็ได้สาดกระสุนกับมิสไซล์เนี่ยโจมตีใส่เมืองนะแต่ทว่าร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ปกป้องทุกคนไว้ได้ทันเวลานะครับแล้วทันใดนั้นเองริฮิโตะเนี่ยก็ได้สั่งให้ทุกคนเนี่ยไปหลบในที่ปลอดภัยจะหลุมหรืออะไรก็ได้และจากนั้นริฮิโตะเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนไปอีกว่าหลังจากนี้ผมจะสั่งการเองทุกคนจงฟังนะห้ามไปยืนต่อหน้าสิ่งนั้นเด็ดขาดกองอัศวินรีบพาพลเรือนอพยพไปซะจากนี้ผมจะสั่งการเองแล้วริฮิโตะนะครับก็ได้โชว์สัญลักษณ์ที่ไหล่นะครับซึ่งดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะมียศถึงพันเอกกันเลยทีเดียวเชียวซึ่งใหญ่กว่าร้อยโทเจลอย่างแน่นอนและจากนั้นริฮิโตะเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าผมจะสอยปีศาจแห่งอาบิดเองร้อยโทเจลนะครับก็ได้พูดขึ้นในใจว่าพันเอกผู้ร้ายอย่างหมอนั่นน่ะเหรอเป็นพันเอกเลยอย่างนั้นเหรอเป็นไปไม่ได้ไม่สิราชาเพชฌฆาตเป็นวีรบุรุษในสงครามกวาดล้างเป็นยศที่พอจะเป็นไปได้ถ้าอย่างนั้นหมอนั่นเป็นราชาเพชฌฆาตตัวจริงเสียงจริงอย่างนั้นเหรอและจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้แยกย้ายกันหนีนะครับซึ่งพวกทหารนะครับก็ได้ทำตามคำสั่งของพันเอกริฮิโตะนะครับว่าให้อพยพพลเรือนหนีไปนะแล้วริฮิโตะนะครับก็ได้ต่อสู้กับเฮลิคอปเตอร์เข้าอย่างจังนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยก็ได้ส่งเสียงเชียร์ริฮิโตะนะและทันใดนั้นเองในระหว่างที่ริฮิโตะกำลังจะปิดฉากเฮลิคอปเตอร์ได้อยู่นั้นก็ได้โดนแขนของอาบิดมากมายเนี่ยจู่โจมเข้าอย่างจังจนทำให้ริฮิโตะเนี่ยตกลงสู่พื้นนะครับแล้วจากนั้นเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็ได้เริ่มทำการกวาดล้างเมืองนะยิงไปยิงมายิงมั่วเลยนะแต่ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะยังไม่ยอมแพ้นะครับแต่ไม่ว่าริฮิโตะจะเข้าไปโจมตีเฮลิคอปเตอร์ได้ขนาดไหนนั้นก็ได้โดนเจ้าแขนของอาบิดเนี่ยเข้ามาขัดขวางไว้ได้ตลอดเลยนะครับและในตอนนี้ดูเหมือนว่าฮินะจังเนี่ยจะเป็นห่วงริฮิโตะเป็นอย่างมากเลยฮินะจังเนี่ยก็อยากที่จะเข้าไปช่วยนะครับแต่ก็ได้ถูกร้อยโทเจลเนี่ยห้ามเอาไว้ทันใดนั้นเองร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ทำการถอดแว่นออกนะครับแล้วก็ได้ถามกันทุกคนไปว่าแว่นของฉันอยู่ไหนฉันมองไม่เห็นเว้ยฉันสายตาสั้นแล้วร้อยโทเจลนะครับก็ได้ทำการช่วยริฮิโตะแบบอ้อมๆนะ
โดยการโจมตีใส่เจ้าแขนอาบิดกับเฮลิคอปเตอร์นะครับและในตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้กับเฮลิคอปเตอร์นะครับทันใดนั้นเองเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็ได้เสียหลักจากการโจมตีของอะไรบางอย่างจนล่วงลงสู่หลุมดำแล้วทันใดนั้นเองบุคคลปริศนาเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งเธอเนี่ยมีผมสีดำแล้วก็ใส่แว่นตาอีกด้วยเธอได้ทักทายกับริฮิโตะไปว่าไม่เจอกันนานนะคะหัวหน้ากองซึ่งดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะมีชื่อว่าโซโนฮาระนะครับทันใดนั้นเองร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ถามไปว่านี่แกเป็นใครกันแต่ถ้าว่าทันใดนั้นเองโซโนฮาระนะครับก็ได้ทำการยิงร้อยโทเจลเข้าอย่างจังจนในตอนนี้ร้อยโทเจลเนี่ยล่วงลงสู่พื้นเลยนะครับหรือเอาง่ายๆก็หมดสติไปเลยนั่นแหละแล้วจากนั้นนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้เข้าไปดูอาการด้วยความเป็นห่วงนะทันใดนั้นเองสาวปริศนาที่ยิงร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้แนะนำตัวขึ้นนะครับซึ่งเธอเนี่ยมีชื่อว่าโซโนฮาระมิซึกะเป็นหนึ่งในราชาเพชฌฆาตในตำนานราชาเพชฌฆาตไล่โจมตีจากนั้นนะครับโซโนฮาระเนี่ยก็ได้จู่โจมผู้คนกับเหล่าทหารนับไม่ถ้วนนะครับซึ่งผู้คนเนี่ยก็ได้ล้มตายนะครับริฮิโตะที่เห็นนะครับก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีด้วยความเร็วสูงนะแต่ทว่าโซโนฮาระนะครับก็ได้อ้อมมาจากด้านหลังแล้วก็ได้กอดไปที่ริฮิโตะนะครับแล้วก็ได้บอกกับริฮิโตะไปว่าฉันแค่ทำตามคำสั่งของหัวหน้ากองเท่านั้นค่ะตรงตามที่หัวหน้ากองสั่งฉันเมื่อก่อนฉันเพียงแค่ฆ่าคนเท่านั้นเองแล้วจากนั้นโซโนฮาระนะครับก็ได้กอดไปที่ริฮิโตะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ยิงไปที่ผู้คนกับเหล่าทหารนะครับจนนับไม่ถ้วนเลยนะแล้วโซโนฮาระเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าดูสิคะฉันสามารถฆ่าคนอื่นได้แล้วนะคะฉันเปลี่ยนไปตามที่หัวหน้ากองบอกแล้วค่ะฉันเปลี่ยนไปแล้วค่ะเหมือนกับหัวหน้ากองสมัยก่อนอย่างเยือกเย็นอย่างสงบอย่างว่องไวจะฆ่าอย่างอ่อนโยนให้เองค่ะช่วยชมฉันเยอะๆด้วยนะคะและจากนั้นโซโนฮาระนะครับก็ได้กระหน่ำยิงผู้คนอีกครั้งหนึ่งจนทำให้ผู้คนเนี่ยล้มตายกันเป็นจำนวนมากและริฮิโตะที่เห็นนะครับก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าว่าไม่ว่าจะโจมตียังไงก็เข้าไม่ถึงตัวเธอนะครับจนในที่สุดริฮิโตะเนี่ยก็ได้เสียท่านะครับจนล้มไปนอนกองกับพื้นแล้วจากนั้นริฮิโตะเนี่ยก็ได้โดนทหารชุดดำนะครับจับตัวไว้นะแล้วพวกทหารชุดดำนะครับก็ได้จับนานะกับฮินะจังรวมถึงจ่าสิบเอกลีนด้วยนะพวกทหารชุดดำเนี่ยได้เอาปืนไปจ่อที่หัวนะเอาล่ะจะเอายังไงคะให้ฆ่าพวกเธอด้วยไหมคะช่วยหยุดทีเถอะโซโนฮาระถ้าอยากจะช่วยแล้วก็แค่กลับมาเป็นพวกเราก็พอแล้วค่ะกลับมาเป็นหัวหน้ากองคนก่อนโซโนฮาระฉันไม่อยากฆ่าเธอนะผิดแล้วค่ะหัวหน้ากองฉันอยากถูกคุณฆ่าต่างหากค่ะรุ่นพี่ริฮิโตะที่แสนอ่อนโยนคงไม่ไหวเพราะงั้นกลับมาเถอะค่ะกลับมาเป็นราชาเพชฌฆาตจู่โจมความเร็วแสงคนเดิมเถอะและจากนั้นนะครับมันก็ได้จับเด็กน้อยคนนึงเนี่ยเอามาอยู่ต่อหน้าริฮิโตะนะแล้วก็ได้เอาปืนจ่อไปที่หัวด้วยซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่น่าหดหู่ใจเป็นอย่างมากและจากนั้นโซโนฮาระนะครับก็ได้ถามกับริฮิโตะไปว่าคุณคิดว่าถ้ายิงเด็กคนนั้นไปแล้วดอกไม้จะเป็นสีอะไรคะเขาเป็นเด็กมักจะเป็นสีแดงสวยที่บริสุทธิ์มากๆหรือเปล่านะทันใดนั้นเองโซโนฮาระนะครับก็ได้สั่งให้ฆ่าเด็กคนนั้นนะแล้วริฮิโตะเนี่ยก็ได้โกรธจัดเลยนะริฮิโตะได้สามารถจัดการพวกทหารชุดดำได้อย่างง่ายดายนะครับเพียงแค่พริบตาเดียวนะซึ่งในตอนนี้ริฮิโตะเนี่ยก็สามารถช่วยเด็กคนนั้นได้อย่างปลอดภัยและพวกทหารชุดดำนะครับก็ได้ตายไปได้อย่างง่ายดายฉันบอกแล้วนะว่าให้หยุดอยู่นิ่งๆไปซะถ้าทำแบบนั้นฉันจะฆ่าเธอให้เองแล้วทันใดนั้นเองนานะเนี่ยก็ได้ตะโกนพูดขึ้นมาว่าหยุดนะริฮิโตะแล้วจากนั้นนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้หันหน้ามาบอกกับฮินะให้หุบปากพร้อมกับทำสีหน้าตาที่จริงจังซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้นานะเนี่ยกลัวเป็นอย่างมากเลยแล้วจากนั้นริฮิโตะนะครับก็ได้เดินเข้ามาใกล้ๆกับฮินะจังนะครับแล้วก็ได้บอกว่าฮินะเธอถามผมสินะว่าเป้าหมายของผมคืออะไรเจลนายถามผมสินะว่าผมเป็นใครแล้วจากนั้นนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้สวมหน้ากากพร้อมกับพูดขึ้นว่าผมน่ะคือพันเดอร์เลอร์การช่วงชิงทุกอย่างของประเทศนี้ก็คือเป้าหมายของผมและในตอนนี้ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้แล้วแต่ดูเหมือนว่าโซโนฮาระจะไม่ได้สลดใจในความน่ากลัวของริฮิโตะนะครับเอาล่ะฆ่าฉันสิฆ่าฉันเลยหัวหน้ากองเฮ้ยโซโนฮาระตอนราชาเพชฌฆาตจะสู้กันมันมีกฎที่กำหนดมาตั้งแต่เมื่อก่อนอยู่ไม่ใช่หรือไงพูดออกมาประโยคนั้นน่ะจริงด้วยสินะฉันขอเดิมพันดาวทั้งหมดและริฮิโตะนะครับก็ได้ตอบตกลงในทันทีผมเองก็ขอเดิมพันเหมือนกันทั้งหมดนี้เลยและจากนั้นนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็เตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กันแล้วมาเริ่มกันเถอะค่ะรุ่นพี่โซโนฮาระและจากนั้นนะครับโซโนฮาระนะครับก็ได้เปิดฉากด้วยการยิงเข้าอย่างจังริฮิโตะเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าหาเธอด้วยความเร็วสูงนะครับแต่ดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยจะต่อสู้กันได้อย่างสูสีเลยนะครับไม่มีใครยอมใครเลยนะโดยริฮิโตะนะครับได้พลาดท่าก่อนริฮิโตะได้ถูกยิงเข้าอย่างจังแต่ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะยังลุกขึ้นมาไหวแล้วริฮิโตะในตอนนี้ก็ได้ปลดปล่อยพลังขั้นสูงสุดดูเหมือนว่าตัวเลขที่ดาบของริฮิโตะเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกด้วยสิ่งนี้แหละคือเหล่ามนุษย์ที่ถูกเรียกว่าราชาเพชฌฆาตตัวเลขที่ดาบของริฮิโตะ
ได้เพิ่มเป็น10เท่าเลยนะครับจาก 5,700 เป็น 57,000 เลยแล้วโซโนฮาระเนี่ยก็ได้พูดออกมาอีกว่าฉันสัมผัสได้เลยค่ะจิตสังหารที่บริสุทธิ์ผุดผ่องและในตอนนี้นะครับออร่าของริฮิโตะเนี่ยก็ได้กลายเป็นสีแดงจ๋าเลยนะซึ่งผมบอกได้เลยว่าริฮิโตะในตอนนี้โคตรไวโซโนฮาระนะครับไม่สามารถตามความเร็วของริฮิโตะได้อีกเลยซึ่งไม่ว่าโซโนฮาระจะโจมตีริฮิโตะแบบไหนนะครับก็ไม่สามารถโจมตีโดนได้อีกแล้วและริฮิโตะนะครับก็ได้กรีดร้องออกมาด้วยความโกรธแค้นในตอนนี้ออร่าของริฮิโตะเนี่ยก็ได้กลายเป็นสีม่วงนะครับจากสีแดงและดูเหมือนว่าริฮิโตะในตอนนี้จะเทียบเท่ากับสัตว์ประหลาดแล้วซึ่งพลังของเขาเนี่ยโคตรโหดเลยแหละครับริฮิโตะนะครับได้กระโดดเข้าไปฟันโซโนฮาระนะครับจนทำให้โซโนฮาระเนี่ยกระเด็นไปไกลหลายร้อยเมตรเลยนะและในตอนนี้ดูเหมือนว่าโซโนฮาระเนี่ยจะหมดสภาพแล้วและดูเหมือนว่าโซโนฮาระเนี่ยจะได้สติแล้วนะครับซึ่งเธอเนี่ยดูเหมือนว่าจะถูกอาวุธควบคุมนะครับแล้วริฮิโตะเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปใกล้ๆโซโนฮาระอย่างช้าๆนะครับยังเป็นยายแว่นที่ไม่ได้เรื่องเหมือนเดิมสินะและทุกคนเนี่ยก็ได้เข้าไปห้ามริฮิโตะนะครับแต่ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะจำทุกคนไม่ได้นะแกเองก็เป็นศัตรูอย่างนั้นเหรอศัตรูต้องถูกกำจัดทิ้งฆ่าอย่างเดียวเท่านั้นและทันใดนั้นเองฮินาจังนะครับก็ได้พุ่งเข้าไปกอดริฮิโตะจากด้านหลังนะครับแต่ทว่าทันใดนั้นเองก่อนที่ริฮิโตะกำลังจะฟันไปที่ฮินาจังนะครับโซโนฮาระนะครับก็ได้ทำการยิงไปที่ริฮิโตะนะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าศัตรูของคุณคือฉันค่ะรุ่นพี่ริฮิโตะแล้วโซโนฮาระนะครับก็ได้ตะโกนพูดขึ้นมาว่าใช้โอกาสนี้หนีไปเถอะทุกคนซึ่งดูเหมือนว่าโซโนฮาระที่ได้สติเนี่ยจะเป็นคนดีนะครับริฮิโตะได้เดินเข้าไปช้าๆแล้วก็ได้กระชากคอเสื้อของโซโนฮาระขึ้นมารุ่นพี่จำฉันได้หรือเปล่าคะฉันโซโนฮาระค่ะรุ่นน้องของคุณตลอด300ปีฉันอยากเจอมาโดยตลอดแต่ว่าต่อจากนี้ฉันจะต้องถูกรุ่นพี่ฆ่าสินะคะถึงงั้นก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะราชาเพชฌฆาตอย่างพวกเราช่วงชิงมาจากผู้คนที่ไร้ความผิดมากมายก่ายกองนี่คะแต่ว่าฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องสักอย่างค่ะหลังจากที่ฉันตายไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะทันใดนั้นเองร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามาบังไว้นะครับจนทำให้ริฮิโตะเนี่ยชะงักมือไปแป๊บหนึ่งนะแล้วริฮิโตะเนี่ยก็ได้ถามกับร้อยโทเจลไปว่าแกเป็นศัตรูอย่างนั้นสินะร้อยโทเจลนะครับก็ได้ตอบกลับไปว่าฉันเป็นศัตรูและในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้ตั้งท่าสู้กันนะครับซึ่งดูเหมือนว่าร้อยโทเจลเนี่ยจะไม่สามารถต่อกรกับริฮิโตะได้เลยในตอนนี้โซโนฮาระกับร้อยโทเจลก็ได้ร่วมมือกันต่อสู้นะครับแต่ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยพวกเขาไม่สามารถต่อกรกับริฮิโตะได้นะครับจนในท้ายที่สุดนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้กระโดดเข้ามาฟันปิดฉากทั้ง2คนนะแต่ถ้าว่าร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้เอาเหล็กกันไว้นะครับด้วยเหล็กเล็กๆของเขานะซึ่งเหล็กของเขาเนี่ยก็คือความเชื่อมั่นของเขานะครับแล้วร้อยโทเจลเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าที่ผ่านมาเหล็กของฉันถูกแกตัดขาดก็จริงแต่ตอนนี้ฉันสัมผัสถึงความเชื่อมั่นจากแกไม่ได้แกไม่สามารถตัดเหล็กของฉันได้หรอกและในตอนนี้ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะคั่งจัดเลยนะครับไม่สามารถควบคุมตัวเองได้และจากนั้นร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ทำการจู่โจมทีเผลอนะครับจนทำให้ริฮิโตะเนี่ยกระเด็นออกไปไกลหลาย10 เมตรการหันจิตสังหารไปหาลูกน้องของตัวเองน่ะคือการเอาจริงของแกอย่างนั้นเหรอถูกบุคลิกคนอื่นควบคุมไม่ต่อต้านจิตสังหารที่ล้นออกมาแล้วกัดแกว่งดาบทั้งน้ำตาอย่างนั้นเหรอมันเป็นการเอาจริงของแกอย่างนั้นเหรอนี่เป็นสงครามจะต้องฆ่าศัตรูทิ้งไม่งั้นมันจะไม่จบถ้าฉันฆ่าศัตรูไป1 คนคนอื่นก็ไม่ต้องฆ่าเพิ่มอีกถ้าศัตรูที่ให้ฆ่าไม่เหลือแม้แต่คนเดียวก็จบได้โดยที่ไม่ต้องมีใครเป็นฆาตกรถ้าฉันฆ่าศัตรูทั้งหมดแล้วก็พวกพ้องคนสำคัญก็จะได้ไม่ต้องเป็นฆาตกรเพราะงั้นผมจะทันใดนั่นเองร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ตัดบทสนทนานะครับโดยเขาเนี่ยได้พูดขึ้นว่าฉันจะไม่คิดฟังคำงอแงของแกหรอกนะแต่ถ้าหากนั่นเป็นการเอาจริงของแกแล้วล่ะก็ฉันเองก็ต้องทำตามความเชื่อมั่นของฉันและให้เกียรติกับแกเข้ามาอย่างเต็มกำลังเลยริฮิโตะนี่แหละคือการเอาจริงของฉันและทันใดนั้นเองนะครับร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้สวมถุงมืออีกข้างหนึ่งนะซึ่งถุงมือของเขาอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็มีแต้มถึง 45,000 กันเลยทีเดียวเชียวและจากนั้นพวกเขาก็ได้ต่อสู้กันอย่างเอาจริงเอาจังนะครับและดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะไม่สามารถต่อกรได้เลยเพราะว่าริฮิโตะเนี่ยไม่มีสตินั่นเองนะครับตาสว่างแล้วอย่างนั้นสินะเจ้ามาหางังเอ้ยและในตอนนี้ริฮิโตะเนี่ยก็ได้สติกลับมาแล้วนะครับแล้วริฮิโตะเนี่ยก็ได้ขอโทษกับทุกคนนะครับขอโทษนะทุกคนริฮิโตะได้ร้องไห้ออกมาและทำสีหน้าด้วยความจริงจังและทันใดนั้นเองร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ล้มลงไปซุดลงกับพื้นเพราะว่าแผลที่โซโนฮาระยิงเข้าไปกลางหน้าอกนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้นอนหนุนตักฮินาจังแล้วก็ได้ยิ้มออกมาอย่างมีความสุขที่ทุกอย่างเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้วและภาพก็ได้ตัดไปที่ท่านจอมพลเสมอแมนนะครับซึ่งดูเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังจะวางแผนอะไรบางอย่างอยู่นะและหลังจากนั้นทุกคนนะครับก็ได้ย้ายริฮิโตะเนี่ยมาซ่อนไว้ที่กระท่อมแห่งหนึ่งใจกลางป่าลึกนะซึ่งดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะทำแผลให้กับริฮิโตะด้วยนะครับและในตอนนี้ดูเหมือนว่าเหล่าอาบิดทั้งหลาย
หลายเนี่ยจะเอามือออกมาลูบๆคล้ายๆสาวๆทุกคนเลยนะซึ่งมันก็เป็นผลจากที่พวกเขาเนี่ยไปโจมตีแขนของอาบิดนะครับและดูเหมือนว่านี่มันจะเป็นผลโดยตรงนะครับที่ริฮิโตะเนี่ยเปิดศึกกับโซโนฮาระนะครับมันก็เลยตามติดมาโดยตลอดเลยนะไอ้พวกแขนพวกนี้เนี่ยและในตอนนี้ภาพก็ได้ตัดไปที่ร้อยโทเจลนะครับดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะโดนเรียกตัวกลับไปที่เมืองหลวงนะครับและเมื่อเขากลับมาถึงเมืองหลวงนะครับเขาก็ได้เจอกับผู้บัญชาการของเขานะครับซึ่งผู้บัญชาการของเขาเนี่ยก็คือพ่อของเขานั่นแหละพ่อเลี้ยงนะซึ่งพ่อเลี้ยงของเขาหรือว่าผู้บัญชาการเนี่ยก็ได้กระโดดกอดร้อยโทเจลทันทีเลยนะครับเพราะว่าเป็นห่วงแล้วก็คิดถึงแบบอ้อมๆนะและจากนั้นนะครับร้อยโทเจลนะก็ได้บีบบทสนทนานะครับให้เข้าเรื่องเลยนะครับซึ่งดูเหมือนว่าก่อนนี้ผู้บัญชาการจะถามร้อยโทเจลเนี่ยร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้เปิดประเด็นขึ้นมาว่าเมื่อวันก่อนใกล้ๆเมืองลินเดนผมเจอกับกลุ่มคนที่สวมชุดทหารสีดำซึ่งพวกเขาเนี่ยโจมตีลูกน้องผมกับชาวเมืองและพยายามสังหารทุกคนภายในเมืองด้วยอาวุธแปลกๆซึ่งพวกมันเป็นใครกันอย่างนั้นเหรอครับพวกมันเป็นผู้ใต้บัญชาการของคุณอย่างนั้นเหรอครับกรุณาตอบผมด้วยครับผู้บัญชาการและดูเหมือนว่าพ่อของร้อยโทเจลหรือว่าผู้บัญชาการเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่านั่นน่ะมันไม่ใช่ลูกน้องของฉันหรอกนะนี่เป็นเรื่องที่แม้แต่ภายในกองทัพก็มีแค่เบื้องบนบางส่วนเท่านั้นที่รู้ซึ่งไอ้พวกทหารชุดดำนะครับมันเป็นคนของราชวงศ์โดยตรงเลยนะหรือก็คือทหารของพระราชานั่นเองซึ่งไม่ว่ามันจะทำการจารกรรมลักพาตัวรอบสังหารก็ไม่มีความผิดนะครับซึ่งพวกมันเนี่ยทำได้หมดทุกอย่างเลยนะและดูเหมือนว่ามันจะเป็นสภาทหารสูงสุดของอันเซียนหน่วยบริการพิเศษหรือก็คือหน่วยรบพิเศษนั่นแหละครับหรือในนามหน่วยกองกำลังพิเศษนะครับซึ่งเมื่อร้อยโทเจลได้ยินอย่างนั้นนะครับร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ตกใจอย่างมากเลยนะแล้วผู้บัญชาการของร้อยโทเจลเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าถ้าเป็นไม่ได้ก็อย่าให้ถูกหมายตาเอาไว้เพราะพวกนั้นน่ะมันมีบาลอดกันทุกคนเลยหรือพูดง่ายๆนะครับไอ้พวกทหารชุดดำนั่นน่ะมันเก่งเอามากๆเลยนะครับถึงจะเป็นร้อยโทเจลเนี่ยแต่ก็อาจจะตายได้เหมือนกันและจากนั้นร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ถามถึงริฮิโตะบาร์กนะครับซึ่งเรื่องที่ถามนะครับก็คือเรื่องพลังของริฮิโตะนะซึ่งดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะสามารถบูสต์พลังของตัวเองได้หรือว่าเพิ่มเขาของตัวเองเป็น10 เท่านั่นเองจากการระเบิดพลังหรือว่าโมโหนะครับซึ่งผู้บัญชาการเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากนักหรอกแต่คนกลุ่มนั้นมันคือมนุษย์ดัดแปลงที่ไปร่วมรบในสงครามกวาดล้างเมื่อ300 ปีก่อนซึ่งถูกขนานนามว่าราชาเพชฌฆาตในตำนานซึ่งเคยมีหน่วยไร้พ่ายที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ดัดแปลงพวกนั้นอยู่ไม่มีผู้ใดขวางจุดมุ่งหมายของพวกเขาได้และไม่มีผู้ที่หลงเหลืออยู่เบื้องหลังของพวกเขาเช่นกันเราเลยตั้งชื่อหน่วยที่กลายเป็นตำนานนั้นว่าราชาเพชฌฆาตริฮิโตะบาร์กเป็นผู้ใช้ที่เป็นหัวหน้าของราชาเพชฌฆาตที่ภาคภูมิเรื่องไร้เทียมทานและเมื่อร้อยโทเจลได้ยินเรื่องทั้งหมดนะครับก็ได้ตกใจยิ่งกว่าเดิมนะแล้วร้อยโทเจลเนี่ยก็ยังได้ถามอีกว่าผมไม่เข้าใจจริงๆเลยครับเมื่อกี้ผู้บัญชาการเองก็พูดเหมือนกันว่าสงครามกวาดล้างมันเป็นเรื่องเมื่อ300 ปีก่อนแล้วทำไมริฮิโตะบาร์กยังมีชีวิตอยู่ล่ะครับและผู้บัญชาการเนี่ยก็ได้ให้คำตอบว่าดูเหมือนว่าไอ้พวกมนุษย์ดัดแปลงพวกนั้นการแก่ชราเนี่ยจะชะลอตัวลงหรือว่าหยุดลงไม่รู้ว่าเป็นผลจากการผ่าตัดหรือเปล่าเห็นว่าพวกเจ้าตัวก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันพวกราชาเพชฌฆาตตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ทั้งที่สงครามมันจบไปตั้งนานแล้วแท้ๆเป็นเหมือนผีเลยนะและจากนั้นนะครับผู้บัญชาการนะครับก็ได้ขอมือของร้อยโทเจลนะร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ยื่นมือไปให้นะครับและจากนั้นผู้บัญชาการเนี่ยก็ได้จับเท็จได้นะครับว่าร้อยโทเจลเนี่ยแอบซ่อนริฮิโตะบาร์กไว้นะครับซึ่งดูเหมือนว่าร้อยโทเจลเนี่ยจะต่อต้านนะครับเพราะว่ารักพวกพ้องนะแล้วก็ยึดมั่นในความยุติธรรมด้วยแล้วร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ดึงมือออกมาแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าถ้าพวกนั้นจะช่วงชิงทุกอย่างของประเทศนี้ผมจะยืนยันความจริงด้วยตัวเองครับและจากนั้นร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้เดินออกไปนะครับและดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะคุยกันต่ออีกนิดนึงนะแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่ริฮิโตะในตอนนี้ร้อยโทเจลนะครับก็ได้กลับมาหาทุกคนแล้วร้อยโทเจลเนี่ยได้เดินเข้าไปหาทุกคนแบบช้าๆและร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ยืนอยู่นิ่งๆนะครับริฮิโตะนะครับก็ได้มองไปที่หลังมือของร้อยโทเจลนะก็ปรากฏว่าตัวเลขเขาของร้อยโทเจลเนี่ยมันลดลงมาและในตอนนี้ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะเข้าใจทุกอย่างแล้วนะครับว่าลูกน้องของร้อยโทเจลทุกคนเนี่ยถูกจับไว้เป็นตัวประกันถ้าหากไม่สามารถจับตัวริฮิโตะกลับไปได้แล้วก็ลูกน้องของเขาเนี่ยจะต้องถูกสังหารอย่างแน่นอนเพราะว่าร้อยโทเจลและพวกของริฮิโตะเนี่ยไปจู่โจมอันทิงนะครับซึ่งพวกอันทิงเนี่ยก็คือแขนของอาบิดอะไรประมาณนั้นนะและดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะยอมให้ถูกจับแต่โดยดีนะครับซึ่งเขาก็ไม่หนีเลยนะแต่ถ้าว่าดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะห้ามไว้นะครับห้ามร้อยโทเจลนะว่าไม่ให้จับริฮิโตะไปและในระหว่างที่ร้อยโทเจลกำลังจะจับริฮิโตะอยู่นั้นอาเจนานะเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาตบหน้าของร้อยโทเจลเข้าอย่างจังนะครับโดยที่ไม่พูดไม่จาเลยนะและในตอนนี้นะครับเราก็ได้รู้นะครับว่าอาเจนานะเนี่ยก็คือหนึ่งในราชาเพชฌฆาตในตำนานเหมือนกันอาเจนานะนะครับก็ได้ชี้ไปที่หน้าของร้อยโทเจลแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าหุบปากซะเป็นเด็กน้อยที่เอาแต่พูดความเชื่อมั่นอยู่อย่างนั้นจนน่ารำคาญแท้ๆแต่กลับตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองไม่ได้สักอย่างทำตามภารกิจที่ไม่อยากทำเพื่อช่วยชีวิต
ชีวิตลูกน้องอย่างนั้นหรอถ้าเป็นริฮิโตะแล้วก็คงถมน้ำลายใส่ภารกิจแบบนั้นอย่างแน่นอนกลายเป็นศัตรูกับกองทัพและประเทศและปกป้องทั้งลูกน้องทั้งพวกพ้องเอาไว้แต่ว่านะมีแค่นายคนเดียวนั่นแหละที่รับการเอาจริงของริฮิโตะซึ่งหน้าตั้งแต่สงครามจบมาเมื่อ300 ปีก่อนแล้วมีแค่พวกนายเท่านั้นนั่นแหละที่ยอมเชื่อมั่นในตัวริฮิโตะถึงขนาดนี้แล้วอาเจนานะนะครับก็ได้ร้องไห้ออกมาหรือว่าน้ำตาไหลออกมาเลยนะและจากนั้นนะครับเมื่อร้อยโทเจลได้ยินอย่างนั้นร้อยโทเจลก็ได้ปลดปล่อยทุกคนนะและจากนั้นอาเจนานะเนี่ยก็ได้แสดงพลังที่แท้จริงออกมานะครับนี่คือไพ่ตายของฉันริฮิโตะนะครับก็ได้ห้ามไว้นะแต่ดูเหมือนว่าอาเจนานะเนี่ยอยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยเห็นความจริงเมื่อ300 ปีก่อนและอาเจนานะเนี่ยก็ได้บอกกับร้อยโทเจลไปว่าพวกลูกน้องของนายพวกฉันจะหาทางทำอะไรให้เองเพราะงั้นช่วยดูเอาไว้ทีว่า300 ปีก่อนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อะไรที่มันถูกต้องกันแน่และถ้าหากทำได้ฉันอยากให้นายช่วยเปลี่ยนมันเพราะฉันเปลี่ยนมันไม่ได้ระวังไว้อย่างหนึ่งนะนี่มันไม่ใช่ความฝันเพราะถ้านายประมาทแล้วก็นายตายแน่นอนแล้วจากนั้นนะครับทุกคนเนี่ยก็ได้ถูกย้ายไปที่หนึ่งนะซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเมืองโตเกียวในยุคที่ใกล้จะล่มสลายแล้วนะครับแล้วทันใดนะครับทุกคนเนี่ยก็ได้ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้เจอโซโนฮาระนะครับในตอนที่ยังเป็นเด็กกับริฮิโตะนะซึ่งพวกเขาเนี่ยกำลังจะเดินเข้าโรงเรียนด้วยกันและหลังจากนั้นทุกคนก็ได้ตรวจสอบรอบๆนะครับจนกระทั่งพวกเขาได้รู้ว่านี่มันคือ300 ปีที่ทันสมัยเอามากๆเลยแม้กระทั่งเครื่องใช้ก๊อกน้ำต่างๆนานาและจากนั้นพวกเขานะครับก็ได้ไปประชุมกันที่โรงยิมกันต่อนะทันใดนั้นเองก็ได้มีไอ้หัวแดงคนนึงเนี่ยมาชนจ่าลีนแต่ทว่าร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยหรือว่าห้ามไว้ได้ทันเวลานะครับและพร้อมที่จะต่อสู้หรือไฟกับไอ้หัวแดงแล้วแต่ทว่าทันใดนั้นเองโซโนฮาระเนี่ยก็ได้เข้ามาหยุดทุกคนเอาไว้แล้วไอ้หัวแดงนะครับก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายไปที่โซโนฮาระนะครับและพร้อมที่จะเข้าไปทำร้ายเธอนะและทันใดนั้นเองไอ้หน้าหล่อเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ได้เข้ามาห้ามนะครับซึ่งไอ้หน้าหล่อเนี่ยเชิงการต่อสู้ในโลกนั้นเนี่ยน่าจะเก่งใช่ย่อยเลยนะและในระหว่างที่สถานการณ์ไม่ค่อยจะดีนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและบอกให้ทุกคนนั้นหยุดอย่าทะเลาะกันเลยแต่ดูเหมือนว่าในระหว่างที่ริฮิโตะกำลังพูดอยู่เนี่ยเขาก็ได้กำลังแอบดูกางเกงในของฮินาจังนะและนั่นก็ทำให้ริฮิโตะเนี่ยโดนฮินาจังเนี่ยกระทืบไปหลายทีเลยล่ะครับทันใดนั้นเองผู้คุมเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งเขาเนี่ยก็มียศถึงร้อยเอกเลยนะครับเขาเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าในตอนนี้ทุกคนเนี่ยได้เป็นอาหารกันหมดแล้วถ้าสั่งให้กินก็ต้องกินสั่งให้นอนก็ต้องนอนสั่งให้ตายก็ต้องยอมตายและทุกๆคำสั่งก็ต้องเต็มใจทำซะด้วยและจากนั้นนะครับจอทีวีเนี่ยก็ได้ปรากฏถึงสถานการณ์โลกในตอนนี้ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะต่อสู้กับอะไรบางอย่างนะทันใดนั้นเองไอหัวเหลืองที่มียศสูงที่สุดเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับแล้วเขาเนี่ยก็ได้เปิดหนังสือเล่านิทานให้กับทุกคนได้ฟังกันแต่ดูเหมือนว่ามันจะมีคนหัวเราะเยาะแล้วก็ล้อเลียนนะครับและนั่นก็ทำให้ผู้คุมเนี่ยได้บอกกับทุกคนว่าให้ทุกคนนั้นอยู่ในความสงบแต่ดูเหมือนว่าพวกเด็กๆเนี่ยไม่คิดจะฟังเลยนะครับทันใดนั้นเองผู้คุมเนี่ยก็ได้ทำการยิงคนที่ไม่ฟังนะครับทุกคนเนี่ยก็ได้แตกตื่นแล้วกำลังวิ่งหนีตายกันแต่ดูเหมือนว่าประตูเนี่ยจะได้ถูกล็อกไว้หมดแล้วและในขณะนั้นเองฮินาจังเนี่ยก็ได้กำลังจะโดนยิงนะครับแต่ทว่าไอ้หน้าหล่อกับไอ้ร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทันเวลาแต่ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะทำยังไงเนี่ยพวกเขาก็ไม่สามารถต่อกรหรือว่าสู้ได้เลยนะและในระหว่างที่เหตุการณ์ชุลมุนนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้ไปจับไอ้หัวเหลืองไว้เป็นตัวประกันและทุกคนเนี่ยก็ได้หยุดต่อสู้ลงนะครับแต่ดูเหมือนว่าไอ้หัวเหลืองเนี่ยจะไม่ได้กลัวเลยนะครับแถมสอนริฮิโตะเนี่ยหักคอด้วยอีกต่างหากแต่ถ้าว่าในท้ายที่สุดนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้เสนอตัวเองแลกกับชีวิตของทุกคนนะแล้วก็จะไม่ฆ่าใครด้วยเด็ดขาดและนั่นก็ทำให้ทุกคนเนี่ยนึกถึงริฮิโตะในโลกก่อนหน้านั้นนะครับและนี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้เจ้าหัวเหลืองเนี่ยโกรธนักมากเลยที่ริฮิโตะเนี่ยขัดคำสั่งแล้วก็ไม่กล้าฆ่าคนด้วยนะและในตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าหัวเหลืองเนี่ยมันกำลังจะฆ่าริฮิโตะแล้วมันได้ปล่อยออร่าออกมาซึ่งผมบอกได้เลยว่าออร่าของมันเนี่ยน่ากลัวเป็นอย่างมากแต่ถ้าว่าทันใดนั้นเองหญิงสาวเนี่ยก็ได้มาห้ามไว้ได้ทันเวลาเจ้าหัวเหลืองเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่ากระสุนที่ผู้คุมยิงไปนั้นมันเป็นกระสุนปลอมและไอคนที่โดนยิงทั้งหลายนะครับก็ได้ลุกขึ้นมาหน้าตาเฉยเลยนะแล้วกับว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเขาโดนซอสมะเขือเทศยิงกันหรือเปล่าเนี่ยและทันใดนั้นเองการประชุมก็ได้จบลงนะครับและจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้เข้ามาในห้องเรียนกันนะครับดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะเมาส์มอยกันใหญ่เลยนะเรื่องการแต่งกายและในตอนนี้ผู้คุมเนี่ยก็ได้เข้ามาสอนนะครับและในระหว่างที่ผู้คุมกำลังสอนนะครับไอหัวเหลืองเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแถมมันเนี่ยก็จะสอนแทนทุกคนอีกต่างหากแล้วมันเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าฉันจะแจกดาวนี้ให้กับทุกคนคนละ2 ดวงผู้ที่รวบรวมดาวครบ10 ดวงก่อนจะได้เข้ากองทัพอย่างเป็นทางการตนเองและครอบครัวจะได้รับเงินเดือนและอาหารจำนวนมากมายแต่คนที่ดาวเกิดเป็น0 ดวงขึ้นมาจะถูกตัดสินว่าไม่เหมาะกับการเป็นทหารและจะถูกไล่ออกจากโรงเรียนแห่งนี้ซึ่งดูเหมือนว่าผู้คนเนี่ยจะดีใจมากเลยนะบางฝั่งก็เสียใจมากเลยที่ว่าจะต้องโดนไล่ออกทันใดนั้นเอง
ฮินาจังเนี่ยก็ได้ถามกับไอ้ผอ.หรือว่าไอ้เจ้าหัวเหลืองไปว่าทำยังไงเหรอคะถึงจะเพิ่มดาวได้ซึ่งไอ้เจ้าหัวเหลืองหรือว่าผอ.เนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าเป็นคำถามที่ดีเลยนะผู้ที่ทำคะแนนได้ดีในกิจกรรมต่างๆหลังจากนี้จะได้รับดาวและถ้าหากพวกเธออยากรวบรวมดาวให้ได้เร็วกว่านั้นแล้วก็จงชิงดาวจากคนอื่นซะใช่แล้วจะใช้วิธีการแบบไหนก็ได้แต่ขอออกกฎห้ามไม่ให้ใช้กำลังแย่งเอามาก็แล้วกันตอนนี้จะแย่งชิงกันต่างฝ่ายต่างต้องประกาศว่าเดิมพันดาวก่อนทุกครั้งและยืนยันว่าเห็นชอบทั้ง2ฝ่ายด้วยผู้ชนะจะสามารถแย่งชิงมาได้เท่ากับจำนวนที่เดิมพันเข้าใจกันนะและในตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ได้ตระหนักได้แล้วนะครับว่าเนี่ยมันคือศึกชิงดาวยุคก่อนจะบอกว่าทุกอย่างเริ่มขึ้นจากที่นี่อย่างนั้นเหรอแล้วพาไปได้ตัดมาในอีกวันในวันนี้ดูเหมือนว่าโซโนฮาระเนี่ยจะได้โดนหาเรื่องนะครับซึ่งไอ้กุ้ยหัวแดงเนี่ยมันก็ได้ชิงดาวไปจากเธอนะแถมดึงผมเธออีกต่างหากซึ่งดูเหมือนว่าไอ้หัวแดงเนี่ยมันจะมีชื่อว่าโดอันนะซึ่งทุกคนเนี่ยก็ไม่พอใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับกับการกระทำของมันและในตอนนี้ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะมีดาวถึง10ดวงกันแล้วเลยทีเดียวเชียวซึ่งนิสัยของมันเนี่ยก็ได้เกเรเป็นอย่างมากเลยนะครับอันธพาลดีๆนี่เองมันเนี่ยก็ยังได้บอกอีกนะครับว่าโซโนฮาระจังเนี่ยให้ดาวกับมันไปเองนะครับแต่ที่แท้จริงแล้วมันใช้กำลังบังคับเอามานะครับซึ่งโซโนฮาระนะครับก็ขัดขืนไม่ได้นะและนั่นก็ทำให้ทุกคนเนี่ยไม่พอใจกันเป็นอย่างมากเลยและดูเหมือนว่าไอ้หน้ารอนเนี่ยมันจะไม่พอใจนะครับที่โดอันเนี่ยรังแกโซโนฮาระนะและทันใดนั้นเองมันเนี่ยก็พร้อมที่จะไฟกับโดอันแล้วแต่ดูเหมือนว่าโดอันเนี่ยจะพูดอะไรบางอย่างนะครับไอ้หน้ารอเนี่ยก็จึงจะเป็นที่จะต้องให้ดาวมันไปนะและในตอนนี้ดูเหมือนว่าดาวของไอโดอันเนี่ยจะมีถึง12ดวงกันแล้วเลยทีเดียวเชียวซึ่งสาเหตุที่ไอ้หน้ารอนะครับยอมให้ดาวกับเจ้าโดอันไปง่ายๆก็เพราะว่าโรงฝึกของคุณยายของเขานั้นน่ะยืมมาจากพ่อแม่ของโดอันถ้าเขาถูกไล่ออกจากที่นั่นตายายของไอ้หน้ารอเนี่ยก็ไม่มีที่ให้ไปแล้วและนี่นะครับก็เป็นเหตุที่ว่าไอ้เจ้าหน้ารอเนี่ยขัดขืนโดอันไม่ได้ทั้งที่อยากจะหวดหน้ามาเต็มที่ทันใดนั้นเองในระหว่างที่โดอันกำลังจะเดินจากไปนั้นร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ได้ด่ามันไปว่าไอ้สวะไอ้เจ้าโดอันนะครับก็ได้ขู่ไปว่าอยากถูกชกอีกหรือไงกันแต่ดูเหมือนว่าไอ้หน้ารอเนี่ยจะได้ตะโกนพูดขึ้นมาว่าหยุดนะนั่นมันเป็นปัญหาของผมเองไม่ต้องเข้ามายุ่งและนี่นะครับก็ทำให้ทุกคนเนี่ยสตันไปพักหนึ่งเลยนะทุกคนเนี่ยไม่พอใจกันเป็นอย่างมากเลยนะกับพฤติกรรมของไอโดอันนะและจากนั้นนะครับทุกคนเนี่ยก็ได้ทำการแบ่งดาวกันนะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผอ.หรือว่าเจ้าหัวเหลืองเนี่ยให้ดาวทุกคนมาคนละ2ดวงนะครับสำหรับคนที่ถูกชิงไปเนี่ยก็กลายเป็น0ดวงใช่ไหมล่ะและคนที่ไม่ได้ถูกชิงเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันซึ่งเขามี2ดวงนะครับเขาก็แจกให้กับทุกคนเนี่ยคนละดวงและในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะเหลือคนละดวงนะครับและนี่นะครับก็ทำให้พวกเขาเนี่ยรอดจากการถูกไล่ออกจนได้แล้วภาพก็ได้ตัดไปในตอนเย็นนะครับลิฮิโตะเนี่ยก็ได้ไปขอร้องโดอันนะครับว่าคืนดาวให้กับทุกคนเถอะไม่งั้นทุกคนเนี่ยจะโดนไล่ออกแต่ถ้าว่าไอโดอันนะครับก็ได้ซัดไปที่ลิฮิโตะจนกระเด็นไปไกลเลยนะและดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะไม่พอใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมของไอเจ้าโดอันทันใดนั้นเองในระหว่างที่เจ้าโดอันกำลังจะเดินกลับบ้านนั้นร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ดักอยู่หน้าโรงเรียนแล้วนะครับในตอนนี้ร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่ารีบมาเรียนจบซะฉันไม่ชอบขี้หน้าแกเอาซะเลยวินาทีที่ออกจากประตูนี้มาฉันจะอัดแกให้เละเลยคอยดูสิและดูเหมือนว่าไอ้เจ้าโดอันเนี่ยมันก็จะไม่ยอมเหมือนกันนะครับแล้วมันเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าฉันไม่ติดกับแกหรอกนะฉันไม่คิดจะเดิมพันดาวหรอกแต่ถ้าว่าร้อยโทเจลเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าฉันไม่คิดจะเดิมพันกับแกหรอกไม่มีดาวให้เดิมพันด้วยเพราะดาวของฉันน่ะฉันมอบให้กับเจ้าคนใจอ่อนแถวนี้ไปแล้วซึ่งร้อยโทเจลนะครับก็ได้มอบดาวให้กับไอ้หน้าหล่อไปนะเอาออกมาจากโรงเรียนซะฉันจะถูกไล่ออกและไม่คิดว่าจะผ่านประตูนี้เข้าไปอีกเป็นครั้งที่2แล้วล่ะว่าแต่แกเองก็จงเตรียมใจไว้ซะด้วยล่ะอย่าคิดว่าจะได้เข้ากองทัพอย่างครบ32ล่ะคราวนี้น่ะฉันเอาจริงแน่ๆเพราะงั้นแกก็เข้ามาแบบเอาจริงเอาจังซะไอ้สวะขี้โกงเอ้ยและจากนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้กำลังจะต่อยกันเลยนะแต่ถ้าว่าผอ.หรือว่าเจ้าหัวเหลืองเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นก่อนผอ.ได้มาห้ามทุกคนนะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าถ้าคิดจะออกจากประตูนี้ก่อนอื่นก็เอาดาวมาให้ฉันยืนยันซะก่อนตาบอดหรือไงวะฉันก็มีอยู่12ดวงนี่ไงทันใดนั่นเองดาวของมันนะครับก็ได้ถูกเสกเป็นกบนะซึ่งนั่นมันก็เป็นฝีมือของลิฮิโตะนั่นเองเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักมายากลนะสมัยก่อนซึ่งนี่นะครับมันก็เป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ในตอนที่ลิฮิโตะเนี่ยไปขอร้องนะแล้วผอ.เนี่ยก็ได้บอกกับไอ้เจ้าหัวแดงไปว่าฉันยอมรับกับการเรียนจบของเธอไม่ได้กลับไปที่ห้องเรียนซะแล้วก็เจลเมื่อด็อกคุงดูเหมือนว่านี่จะเป็นของเธอนะดาวทั้ง2ดวงเนี่ยจริงๆวันนี้ตั้งใจจะมอบให้กับลิฮิโตะแต่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไม่จำเป็นต้องใช้แล้วล่ะนะดาวนี้คู่ควรกับเธอมากกว่าและในตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะดีใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ได้สมน้ำหน้ามันนะ
และในตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเป็นมิตรนะครับเพราะว่าอยู่ที่นี่เนี่ยจะไม่อดตายอย่างแน่นอนและดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะมีเวลาเหลืออีกเยอะนะครับในการอยู่ที่นี่และการฝึกฝนอยู่ที่นี่นะแล้วภาพนะครับก็ได้ตัดมาในอีกวันในวันนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะโดนลงโทษกันนะพวกเขาเนี่ยก็จึงจะเป็นที่ต้องเข้าไปในป่าเพื่อทำอะไรบางอย่างนะครับและในระหว่างที่พวกเขากำลังทำภารกิจกันอยู่นั้นพวกเขาก็ได้ตระหนักขึ้นได้ว่าการเป็นทหารเนี่ยมันไม่ง่ายเลยพวกเขาต้องทำกันยังไงกันนะถึงจะไม่ต้องฆ่าคนมันมีวิธีที่ดีกว่านั้นหรือเปล่านะแต่ถ้าเราไม่ฆ่าคนแล้วก็ครอบครัวเราก็จะถูกช่วงชิงไปทันใดนั่นเองในระหว่างที่ทุกคนกำลังตึงเครียดกันอยู่นั้นผอ.หรือว่าไอหัวเหลืองเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วเขาเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าถ้างั้นพวกเธอก็จงเป็นกองทัพที่ไม่ฆ่ากันซะเป็นทหารเพื่อปกป้องคนสำคัญแต่ว่าถึงแม้จะอยู่ในสนามรบก็จะไม่ฆ่าคนนั่นแหละคือกองทัพที่ไม่ฆ่าพวกเธอก็จงเป็นมันซะนี่เป็นเรื่องที่เธอพูดออกมาเองสินะริฮิโตะคุงสามารถทำได้จริงๆอย่างนั้นเหรอครับแน่นอนด้วยวิธีไหนล่ะแค่มีความห่างชั้นของพลังกับอีกฝ่ายขั้นเด็ดขาดก็พอแล้วนี่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหักล้างหรือว่าต้องฆ่ากันแล้วแน่นอนว่ามันไม่ง่ายดายเลยแต่ฉันสามารถดันให้พวกเธอไปถึงจุดนั้นได้เหนือสิ่งอื่นใดคือพวกเธออยากเป็นกันไม่ใช่เรื่องยังไงถ้าพวกเธอปรารถนาแบบนั้นแล้วก็และดูเหมือนว่าไอ้ผอ.เนี่ยหรือว่าไอ้หัวเหลืองเนี่ยจะมอบความหวังให้กับเด็กๆทุกคนเลยนะครับเด็กๆทุกคนเนี่ยก็ได้ดีใจขึ้นมาเลยนะครับที่ว่าจะไม่ต้องหลั่งเลือดกันแล้วอะไรประมาณนั้นนะและดูเหมือนว่าไอ้หัวเหลืองหรือว่าไอ้ผอ.เนี่ยจะมีชื่อว่าสเมลแมนนะครับซึ่งมันมียศถึงพันตรีเลยนะพันตรีสเมลแมนไม่ใช่พันตรีนะถ้าทำได้ก็อยากให้เรียกว่าอาจารย์น่ะร้อยโทเจลนะครับก็ถึงกับพูดออกมาว่าเป็นผู้ชายที่ประหลาดจริงๆเลยเป็นพวกช่างฝันที่ไม่มองความเป็นจริงหรือเป็นพวกทะเยอทะยานที่เปลี่ยนฝันที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นจริงกันได้นะกองทัพที่ไม่ฆ่าอย่างนั้นเหรอแล้วภาพนะครับก็ได้ตัดไปในตอนกลางคืนในตอนนี้ร้อยโทเจลนะครับก็ได้นอนไม่หลับนะเขาเนี่ยก็ได้ตามสืบต่างๆนะโดยการแบบว่าแอบย่องไปแอบย่องมานะและดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะค้นพบห้องใต้ดินด้วยและทันใดนั้นเองนะครับเขาก็ได้เจอกับพวกของผู้คุมแล้วก็พันตรีสเมลแมนนะครับซึ่งดูเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังจะทดลองอะไรบางอย่างเกี่ยวกับหนูนะและดูเหมือนว่ามันจะมีลูกแก้วบาลอดอยู่ด้วยนะซึ่งดูเหมือนว่าลูกแก้วบาลอดเนี่ยจะมีเขาถึง 10,000 กันเลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่งดูเหมือนว่ามันจะมีหนูที่ทดลองผ่านกับทดลองไม่ผ่านนะครับและเมื่อมอบบาลอดให้กับหนูแล้วมันเนี่ยก็ได้เกี่ยวกาดกันเป็นอย่างมากมันสามารถพุ่งไปพุ่งมาได้อย่างไวจนกระทั่งห้องเนี่ยเกือบพังเป็นเสียงๆเลยนะครับและทันใดนั้นเองเจ้าหนูที่ครอบครองบาลอดเนี่ยมันก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีพันตรีสเมลแมนนะครับแต่ถ้าว่าสเมลแมนนะครับก็ได้สามารถทำให้มันกลายเป็นน้ำแข็งได้ทันท่วงทีนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าพันตรีสเมลแมนเนี่ยฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆและดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับร้อยโทเจลเนี่ยจะเห็นหมดเลยนะทันใดนั้นเองเด็กสาวปริศนานะครับก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นอาเจนานะในวัยเด็กนะอาเจนานะนะครับก็ได้พยากรณ์ไว้ว่าอีก5 วินาทีร้อยโทเจลเนี่ยจะต้องตุยหรือว่าตายนะครับและดูเหมือนว่าผู้คุมเนี่ยจะได้ยินเสียงถีเท้านะครับเขาเนี่ยก็ได้ออกไปดูนะแต่เมื่อเขาออกไปดูนะครับเขาเนี่ยก็ไม่เจอใครแล้วนะครับเพราะว่าอาเจนานะในวัยเด็กเนี่ยได้เอาร้อยโทเจลเข้ามาซ่อนในห้องนะครับอยู่เฉยๆสักพักเถอะนะเวลาที่สามารถกลับไปได้โดยไม่ถูกพบตัวอีก7 นาที 12 วินับจากนี้ละกันต้องไปที่ลิฟต์โดยไม่ต้องวิ่งนะเธอเป็นใครกันน่ะก็นึกว่าจะส่งคนแบบไหนมาให้ฉันตัวฉันในอนาคตรสนิยมแย่จังเลยนะฉันเป็นมนุษย์ทดลองหมายเลข7ถูกเรียกโดยชื่อเล่นว่านานะเธอน่ะเหรอเธออย่างนั้นเหรอวันหนึ่งมีจดหมายมาวางทิ้งเอาไว้น่ะคนส่งคือตัวของฉันในอนาคตเองเขาบอกว่าสักวันหนึ่งจะส่งคนมาช่วยไปบอกกับคนคนนั้นให้ทีนะบอกอะไรอย่างนั้นเหรอหลายๆอย่างก่อนอื่นก็มาเล่นกันเถอะนะเหงามากเลยล่ะเล่นอะไรดีล่ะเล่นพ่อแม่ลูกดีไหมล่ะฉันเป็นราชาเพชฌฆาตคนแรกเลยนะราชาเพชฌฆาตอย่างนั้นเหรอใช่แล้วมีพลังในการเดินทางข้ามเวลาเห็นว่าสักวันจะถูกเรียกว่าราชาเพชฌฆาตจู่โจมอย่างรู้เนี่ยงั้นเธอก็ถือกำเนิดที่นี่เหมือนกับที่พวกครูฝึกคุยกันอย่างนั้นเหรอราชาเพชฌฆาตถือกำเนิดขึ้นที่นี่อย่างนั้นเหรอหลังค้นพบอันทิงผ่านไปไม่นานก็มีมนุษย์ที่หลอมรวมเข้ากับอันทิงในระดับพันธุกรรมได้โผล่ออกมาน่ะเขาดึงพลังลึกลับออกมาจากอันทิงได้โดยไม่ต้องใช้บาลอดไม่เหมือนกับพวกคุณในอนาคตน่ะสเมลแมนอย่างนั้นเหรอใช่อย่างกับพ่อมดเลยล่ะถ้าเอา DNA มาจากเขาแล้วฉีดให้กับคนอื่นเขาบอกว่าอาจจะเพิ่มจำนวนพ่อมดขึ้นมาได้น่ะเพราะงั้นเขาเลยใช้กับเด็กแบบฉันที่หายตัวไปก็ไม่มีใครรู้ยังไงล่ะมาเป็นมนุษย์ทดลองแต่ว่าพวกเด็กๆก็เริ่มเกิดปฏิกิริยาต่อต้านกันทีละคนแล้วเหลือแค่ฉันเพียงคนเดียวเท่านั้นร้อยโทเจลนะครับก็ได้ถามกับอาเจนานะในวัยเด็กไปว่านั่นเป็นความจริงของการผ่าตัดที่ให้กำเนิดราชาเพชฌฆาตขึ้นมาอย่างนั้นสินะคนที่จะรับการผ่าตัดคนต่อไปก็คือพี่ชายหมายถึงริฮิโตะน่ะแบบนี้นี่เองที่บอกให้เปลี่ยนแปลงอนาคตก็คือให้หยุดการผ่าตัดอย่างนั้นสินะไม่รู้สิงั้นส่งพวกเรามาเพื่ออะไรกันตั้งใจจะทำอะไรกันแน่
ตัวฉันในอนาคตไม่ได้บอกรายละเอียดเอาไว้นะ่ะเขาบอกว่าถ้ารู้มากเกินไปอนาคตจะเปลี่ยนเยอะเกินจนคาดเดาไม่ได้เข้าใจแล้วฉันขอเปลี่ยนคำถามก็แล้วกันการผ่าตัดจะสำเร็จอย่างนั้นสินะใช่แล้วล่ะหลังจากรู้ว่าคนที่มี DNA ร่วมกับฉันและพี่ชายมีความเหมาะสมราชาเพชฌฆาตทั้ง7คนจะถือกำเนิดขึ้นมางั้นพวกลิฮิโตะที่นี่กำลังพยายามเป็นกองทัพที่ไม่ฆ่าพวกฉันก็คิดว่าเป็นแค่อุดมคติแต่ถ้ามีราชาเพชฌฆาตอยู่ถึง7คนมันก็เป็นไปได้แต่ว่าหมอนั่นในอนาคตกลายเป็นอสูรสังหารเลยนะทำไมกันเพราะอะไรกันกองทัพที่ไม่ฆ่าคนถึงไปไม่รอดล่ะถ้ากองทัพที่ไม่ฆ่าไปได้สวยแล้วก็ลิฮิโตะจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเธอต้องรู้สิตัวของเธอในอนาคตบอกอยากให้ฉันเปลี่ยนนี่ถ้างั้นมันก็ต้องมีวิธีอยู่อย่างแน่นอนสิแต่ดูเหมือนว่านานะเนี่ยจะไม่ได้รู้อะไรมากมายนะครับแล้วก็ยังได้บอกอีกว่าก็อาจจะใช่แต่ว่านะตัวฉันในอนาคตคงไม่ยอมบอกเรื่องนั้นฉันรู้สึกเหมือนจะเข้าใจถึงจะรู้อนาคตแต่ว่าจะเปลี่ยนได้ไหมมันก็คนละเรื่องกันนี่นาต้องให้เดินไปบนเส้นทางที่มืดตื้อเรื่องแบบนั้นน่ะถึงจะรู้แต่บางครั้งก็ทำได้แค่มองดูอยู่เฉยๆเหมือนกันเอาล่ะคุยกันแค่นี้แหละมาเล่นกันดีกว่านะและทันใดนั้นเองนะครับเวลาเนี่ยก็เหลืออีกเพียงแค่1 นาทีเท่านั้นและดูเหมือนว่าร้อยโทเจลเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปแล้วและดูเหมือนว่าอาเจนานะในวัยเด็กเนี่ยจะได้ให้ SD การ์ดสำหรับร้อยโทเจลไปทำอะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับซึ่งดูเหมือนว่าอาเจนานะในวัยเด็กเนี่ยจะได้บอกว่าจากตัวของฉันในอนาคตถึงจะไม่รู้เนื้อหาหรอกนะแต่เขาบอกว่าในนี้มีเหตุผลที่ส่งพวกคุณมายังอดีตบันทึกเอาไว้น่ะร้อยโทเจลเนี่ยก่อนที่จะไปนะครับก็ได้ยื่นมือไปหานานะแล้วก็ได้บอกว่าไปกันเถอะเด็กไม่ควรจะอยู่ที่นี่เพียงคนเดียวนานะนะครับก็ได้หวั่นไหวเลยนะซึ่งนานะเนี่ยก็ได้ตอบปฏิเสธไปนะครับถ้าหากเธอไปด้วยแล้วก็อนาคตจะต้องเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงอย่างแน่นอนและเวลานะครับก็ได้เหลือ10 วิสุดท้ายแล้วและสุดท้ายนะครับอาเจนานะเนี่ยก็ไม่ได้ไปด้วยนะแล้วร้อยโทเจลนะครับก็ได้ทิ้งท้ายไปว่ารอไปก่อน300 ปีนะ300 ปีให้หลังสักวันพอพวกฉันกลับไปแล้วฉันจะเล่นด้วยจนกว่าเธอจะพอใจเองฉันจะไม่ผิดคำสัญญามาเป็นความเชื่อมั่นของฉันและในระหว่างที่ร้อยโทเจลกำลังจะลงลิฟต์นะครับผู้คุมเนี่ยก็ได้เอาปืนมาจ่อหัวร้อยโทเจลแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าเก่งมากนะที่รอบเข้ามาถึงที่นี่ได้การบุกรุกเข้าพื้นที่ห่วงห้ามมันผิดกฎหมายทหารนะจะขอทำการยิงประหารแล้วนะหลังจากที่ร้อยโทเจลโดนปืนจ่อหัวนะครับร้อยโทเจลเนี่ยก็ไม่ได้เกิดอาการหวาดกลัวแต่อย่างใดแล้วร้อยโทเจลนะครับก็ได้เข้าไปจับมือของผู้คุมนะครับแล้วก็ได้เอาปืนของผู้คุมเนี่ยมาจ่อหัวตัวเขาเองนะครับแล้วก็ได้บอกว่าผมร้อยโทเจลมือดอกสังกัดทัพอันเซียครับและผู้บังคับบัญชาคือพลเอกระดับอาวุโสอเล็กซานดอฟแม้จะไม่มีสายเลือดเดียวกันแต่ท่านเป็นท่านพ่อของผมครับและเมื่อผู้คุมได้ยินอย่างนั้นนะครับผู้คุมเนี่ยก็ได้ลดปืนลงนะและสาเหตุที่ร้อยโทเจลรู้ได้นะครับก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาปรับมือกับผู้คุมนะครับเขาก็ได้รู้นะด้วยอะไรหลายๆอย่างจากประสบการณ์นะครับและเมื่อผู้คุมได้ยินอย่างนั้นนะครับเขาก็ได้ลดปืนลงแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าอย่าบอกนะว่ายายนั่นส่งพวกแกมาน่ะมีหนำซ้ำยังส่งคนอื่นมาด้วยร้อยโทเจลเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่ามาที่นี่เพื่อเปลี่ยนอนาคตครับผู้คุมนะครับก็ได้ถามกับร้อยเจลไปอีกว่าพวกนายมากันกี่คนล่ะร้อยโทเจลนะครับก็ได้ตอบกลับไปว่ารวมผมเข้าไปด้วยก็มีทั้งหมด4 คนครับผู้คุมนะครับก็ได้ทิ้งท้ายไปว่าพรุ่งนี้มีฝึกพิเศษพวกนายทุกคนมาหาฉันซะเข้าใจหรือเปล่าแล้วผู้คุมนะครับก็ได้เดินจากไปแล้วภาพนะครับก็ได้ตัดมาในอีกวันในวันนี้ผู้คุมนะครับก็ได้พาทุกคนเนี่ยมาที่โลกภายนอกนะครับแล้วก็ได้มีประชาชนมากมายเนี่ยถืออาวุธต้อนรับเขาอยู่นะครับสาเหตุก็คงเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะอดตายแต่ถ้าว่ากองทัพเนี่ยมีอาหารไม่ขาดสายซึ่งดูเหมือนว่ามันจะมีคนตายไม่ต่ำกว่า100 คนต่อวันกันเลยทีเดียวเชียวเพียงเพราะว่าอดตายแล้วทันใดนั้นเองนะครับก็ได้มีเด็กคนนึงเอาดาบอุลตร้าแมนนะครับหรือดาบมาร์ไรเดอร์เนี่ยมาจี้ที่ก้นของจ่าสิบเอกลีนนะครับแล้วก็ได้บอกกับจ่าสิบเอกลีนไปว่าส่งอาหารมาซะจ่าสิบเอกลีนนะครับก็ได้ถามไปด้วยความยินดีนะครับว่าหนูน้อยแล้วคุณแม่หนูล่ะท่านอยู่บ้านแต่ไม่ได้กินอะไรมาสักพักนึงแล้วเพราะงั้นผมต้องเอากลับไปให้คุณแม่และจากนั้นนะครับจ่าลีนเนี่ยก็ได้เอาขนมให้กับเด็กน้อยไปนะแต่ดูเหมือนว่าผู้คุมเนี่ยจะได้เข้ามาห้ามนะครับซึ่งสาเหตุก็เพราะว่าถ้าเอาอาหารให้เด็กต่อหน้าคนมากมายแบบนี้เนี่ยเด็กจะมีอันตรายอย่างแน่นอนเพราะว่าพวกเขาเนี่ยถือทั้งกระบองเหล็กทั้งเตาหลิวมีดอีโต้บ้างสปาร์ต้าบ้างดาบบ้างล่ะรออยู่นะครับผู้คุมเนี่ยก็เลยได้หยิบขนมออกมาแล้วก็ได้บอกกับเด็กน้อยไปว่าเอาล่ะแกน่ะกินตรงนี้ซะถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็จะไม่มีใครเล่นงานแกทีหลังอย่างแน่นอนแต่ดูเหมือนว่าเด็กน้อยคนนี้นะครับจะไม่ได้อยากกินเองนะเพียงเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะเอาไปแบ่งครึ่งกับคุณแม่เท่านั้นเองและด้วยเหตุนี้นะครับเด็กน้อยเนี่ยก็ได้รีบวิ่งหนีไปและจากนั้นนะครับชาวบ้านเนี่ยก็ได้วิ่งเข้ามาแย่งขนมแต่ถ้าว่าผู้คุมเนี่ยก็ได้เอาปืนยิงขึ้นบนฟ้าทุกคนเนี่ยก็เลยได้หยุดอยู่กับที่นะครับแล้วผู้คุมเนี่ยก็ได้ไล่ทุกคนไปนะครับขอโทษนะพวกนายโลกนี้น่ะมันสายไปแล้วถ้าเป็นพวกนายล่ะจะทำยังไง
ถ้าหากหาคำตอบไม่ได้ก็อย่ามาขวางทางฉันนี่ก็เพื่อตัวของพวกนายด้วยเหมือนกันแล้วหลังจากนั้นนะครับพวกเขาทุกคนเนี่ยก็ได้กลับมาที่โรงเรียนด้วยกันแล้วก็ได้คิดหาทางเปลี่ยนอนาคตของริฮิโตะให้จงได้นะครับและจากนั้นในตอนบ่ายนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้มาฝึกพิเศษด้วยกันหรือออกกำลังนั่นแหละนะและในขณะที่ผู้คุมกำลังออกคำสั่งอยู่นั้นร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้เข้าไปตั้งท่าเตรียมต่อสู้แล้วก็ได้พูดขึ้นว่าในอนาคตผมมีคนที่ต้องคว่ำให้ได้อยู่เพื่อการนั้นแล้วผมจะเป็นต้องชนะคุณตอนนี้ให้ได้ช่วยชี้แนะด้วยครับและจากนั้นนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็ได้สู้กันนะแต่ดูเหมือนว่าผู้คุมเนี่ยจะประมาทนะครับจนโดนแย่งบุหรี่ไปได้และดูเหมือนว่าเป้าหมายของร้อยโทเจลเนี่ยจะต้องเป็นท็อปของกองทัพให้ได้นะครับหรือว่าเป็นอันดับต้นๆแหละนะผู้บัญชาการสูงสุดผมไม่คิดว่าคุณทำผิดไปเลยแม้กระทั่งตอนนี้และในอนาคตแต่ถ้าหลังจากนี้คุณทำผิดพลาดแล้วก็ผมก็จำเป็นที่จะต้องคว่ำคุณให้ได้และทำให้โลกถูกต้องโดยการขึ้นเป็นท็อปของกองทัพก็สรุปสั้นๆง่ายๆนะครับว่าร้อยโทเจลเนี่ยต้องการจะเป็นคนใหญ่คนโตนะเพื่อปฏิวัติกองทัพให้เดินไปในทางที่ถูกต้องนั่นเองและจากนั้นนะครับพันตรีสเมลแมนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ได้มอบอาวุธให้กับทุกคนนะครับและดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะได้ย้ายไปที่ทะเลด้วยนะเพื่อเล่นไม่สิเพื่อฝึกฝนอะไรบางอย่างนะแล้วก็ได้คลายเครียดด้วยพวกเขานะครับก็ได้เล่นกันไปเล่นกันมาจนกระทั่งพวกเขาเนี่ยได้เล่นเกมกันนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมันก็ต้องเอาชนะกันนะด้วยการแย่งธงนั่นเองและดูเหมือนว่าเขาจะแบ่งกันเป็น4ทีมนะครับโดยมี A B C นะและดูเหมือนว่าแก๊ง A กับแก๊ง C เนี่ยจะผ่านเข้ารอบไปได้ด้วยกันนะครับและในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีทีมของริฮิโตะกับทีมของไอหัวแดงนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ต่อสู้กันเนี่ยนะจนในท้ายที่สุดนะครับริฮิโตะเนี่ยก็สามารถชนะไปได้นะได้อย่างง่ายดายและจากนั้นในตอนค่ำนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้มาปรับความเข้าใจกันนะพวกเด็กๆและดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับและภาพก็ได้ตัดไปที่ห้องลับนะครับโดยมีผู้คุมกับหญิงสาวแล้วก็พันตรีสเมลแมนซึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่าคนในของเขาเนี่ยจะได้ถูกลอบสังหารนะครับซึ่งเขาก็มีชื่อว่าดาวินะและดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะถูกแอบดักฟังด้วยแผนการของเขานั้นรั่วไหลแล้วและเมื่อเป็นอย่างนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้คิดว่าพวกเขาเนี่ยถูกหลอกแล้วหญิงสาวนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่ามีความเป็นได้ว่าแผนการของเรารั่วไหลออกไปเพราะงั้นฉันคิดว่าเราควรดำเนินแผนการราชาเพชฌฆาตตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะและเมื่อหญิงสาวพูดอย่างนั้นนะครับพันตรีสเมลแมนเนี่ยก็ได้โกรธจับเลยนะจนปล่อยพลังน้ำแข็งเนี่ยใส่เธอนะครับแต่ทว่าหญิงสาวเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่านั่นแหละค่ะพันตรีสาเหตุที่หนูเกิดดุร้ายขึ้นมามันมาจากยีนของพันตรีที่ระงับจิตสังหารไม่ได้หนูถึงขีดจำกัดแล้วค่ะถ้าไม่ใช่ใครมาเป็นหนูทดลองแผนการนี้ก็จำเป็นต้องล้มเลิกแต่ว่าผลลัพธ์ของการประเมิน DNA มีเพียงอยู่คนหนึ่งที่มีความเป็นไปได้ที่จะสำเร็จสูงและพาก็ได้ตัดไปที่ห้องของพันตรีสเมลแมนในเวลาต่อมานะครับในตอนนี้เขาก็ได้เอาเรื่องทุกอย่างเนี่ยมาบอกกับริฮิโตะและดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะตอบตกลงไปนะครับแถมริฮิโตะเนี่ยก็ได้บอกอีกว่าเข้าใจแล้วครับถ้าปกป้องทุกคนได้แล้วก็ถ้าเป็นกองทัพที่ไม่ฆ่าได้ผมก็พร้อมที่จะทำแล้วพาก็ได้ตัดมาในอีกวันนะครับในตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ได้รู้แล้วว่าริฮิโตะเนี่ยต้องไปผ่าตัดนะซึ่งมันก็มีผลข้างเคียงที่อาจจะตายได้เลยด้วยเพื่อแลกกับพลังที่ได้รับมาและทุกคนนะครับก็ไม่ยอมรับนะครับทุกคนได้ปฏิเสธกับร้อยโทหญิงไปนะครับแต่ดูเหมือนว่าร้อยโทเนี่ยจะอธิบายอย่างชัดเจนแล้วว่านี่เป็นการทำเพื่อปกป้องทุกคนแต่ดูเหมือนนะครับทุกคนเนี่ยก็ยังยอมรับไม่ได้นะครับถ้าริฮิโตะไปเนี่ยทำไมต้องไปคนเดียวแล้วทำไมพวกเขาไม่ได้ไปด้วยพวกเราเป็นห้อง A เป็นห้อง A ที่เป็นหนึ่งเดียวกันถ้าจะสู้ก็ต้องสู้ไปด้วยกันร้อยโทหญิงนะครับก็ยังได้พูดอีกว่าไม่ได้ค่ะฝึกมาแค่ครึ่งปีจะไปเอาชนะทหารมืออาชีพได้ยังไงกันคะพวกเธอจำเป็นต้องมีพ่อมดหรือว่าทุกคนอยากไปตายเปล่าในสนามรบกันล่ะและเมื่อร้อยโทหญิงพูดอย่างนั้นนะครับทุกคนเนี่ยก็ได้เกิดอาการหวาดกลัวนะทันใดนั้นเองริฮิโตะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าร้อยโทฟิเลนดาเขาพูดถูกแล้วล่ะถ้ามีความเป็นไปได้ที่ทุกคนจะรอดผมก็อยากที่จะเดิมพันกับมันนะครับแล้วจากนั้นจารีนเนี่ยก็ได้เข้าไปถามกับริฮิโตะว่าสิ่งที่ริฮิโตะทำเนี่ยต้องการต่อสู้เพียงลำพังเพื่อปกป้องทุกคนในห้อง A หรือเปล่าริฮิโตะนะครับก็ได้ยิ้มออกมาแล้วก็ได้ตอบกลับมาว่าเรื่องเท่ๆแบบนั้นน่ะมันไม่เหมาะกับผมหรอกครับผมน่ะอ่อนแออย่างที่ทุกคนเห็นนี่ด้วยซ้ำถ้าไม่มีทุกคนคอยช่วยก็คงไม่ไหวหรอกนะถึงงั้นผมก็จะสู้ร่วมกับทุกคนนะเพราะพวกเราเป็นกองทัพที่ไม่ฆ่าด้วยกันทุกคนยังไงล่ะและดูเหมือนว่าฮินาจังเนี่ยจะไม่พอใจแบบสุดๆนะครับจนฮินาจังเนี่ยพูดออกมาว่าเกลียดที่สุดเลยแล้วจากนั้นในตอนกลางคืนนะครับพวกเขาทุกคนเนี่ยก็ได้มาปรึกษาด้วยกันนะว่าเราจะหยุดแผนการผ่าตัดริฮิโตะดีหรือเปล่าแต่ดูเหมือนว่าร้อยโทเจลเนี่ยจะไม่เห็นด้วยกับการหยุดแผนการที่จะต้องผ่าตัดริฮิโตะนะครับเพราะว่าถ้าหากพวกเขาหยุดสำเร็จแล้วก็ตอนที่กลับไปเมื่อ300 ปีข้างหน้าแล้วก็และถ้าประเทศ
เกิดหายไปจะทำยังไงดีจะบอกว่ายอมเสียสละทุกคนในอันเซียเพื่อช่วยหมอนั่นเพียงคนเดียวจะยอมอย่างนั้นหรอและเมื่อเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเนี่ยก็ต้องปล่อยให้แผนการเนี่ยดำเนินการต่อไปทุกอย่างเลยนะแล้วร้อยโทเจลเนี่ยก็ยังได้พูดอีกว่าโชคดีที่พวกเรารู้ว่าริฮิโตะเนี่ยจะผ่าตัดสำเร็จตอนนี้เราควรรอการกลับมาอย่างปลอดภัยของเขาแล้วภาพก็ได้ตัดมาในอีกวันในตอนเช้าวันนี้พวกเพื่อนๆเนี่ยก็ได้มาส่งริฮิโตะเข้าห้องผ่าตัดนะครับดูเหมือนว่าจะมีคนไม่พอใจกันเป็นอย่างมากเหมือนเดิมนะพวกเขาเนี่ยก็ได้ให้กำลังใจนะถึงแม้จะทำอะไรไม่ได้ก็ให้กำลังใจดีเสียกว่าและในระหว่างที่ริฮิโตะเดินไปนะครับลินจังเนี่ยก็ได้เข้าไปจับริฮิโตะจากด้านหลังนะแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าพยายามเข้านะแต่ริฮิโตะนะครับก็ได้ยิ้มตอบกลับมาแล้วก็ได้บอกกลับมาสั้นๆว่าไม่เป็นไรหรอกนะและหลังจากนั้นนะครับก็ได้เริ่มการผ่าตัดในตอนนี้ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะได้ปลูกถ่าย DNA ของพันตีสเมลแมนลงไปในร่างกายนะครับและภาพก็ได้ตัดไปที่โซโนฮาระในตอนนี้เธอเนี่ยก็ได้กำลังซ้อมยิงเป้าอยู่นะครับแต่ดูเหมือนว่าไอหัวแดงเนี่ยมันจะได้มาหาเรื่องเธออีกแล้วก็ได้ชิงดาวไปจากเธอจนหมดเลยนะแล้วก็ได้ดูถูกเธออีกตั้งหากเพราะว่าคนที่อ่อนแอเนี่ยเลยได้ปืนยังไงล่ะก็อารมณ์ประมาณว่าพวกไม่มีฝีมือนะใช้หมัดใช้เท้าไม่เป็นใช้เป็นแต่ปืนอะไรอย่างนั้นนะครับและดูเหมือนว่าร้อยโทเจลเนี่ยจะเข้ามาเห็นพอดีนะครับมันเนี่ยก็เลยได้หยุดแต่เพียงเท่านั้นนะแต่มันก็แย่งดาวไปอยู่ดีแล้วจากนั้นโซโนฮาระนะครับก็ได้วิ่งไปหาร้อยโทเจลแล้วก็ได้ขอดาวกับร้อยโทเจลดูเหมือนว่าในตอนแรกร้อยโทเจลเนี่ยจะไม่ให้นะครับจนในที่สุดร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้สอนไปว่าจงเชื่อมั่นในพลังของตัวเองจงเชื่อมั่นจงมีความเชื่อมั่นแล้วร้อยโทเจลเนี่ยก็ให้ไปนะครับด้วยความสงสารนะและจากนั้นในหลายชั่วโมงต่อมานะครับทุกคนเนี่ยก็ได้ทำตัวชิลๆและรอริฮิโตะอย่างมีความหวังและเตรียมพร้อมที่จะจัดปาร์ตี้ด้วยนะครับแต่ดูเหมือนว่าในระหว่างที่ทุกคนกำลังรออยู่นั้นเฮลิคอปเตอร์มากมายก็ได้มาถึงโรงเรียนนะครับดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะเปิดฉากด้วยการยิงมิสไซล์เลยนะมันได้ถล่มโรงเรียนเป็นราบกองแล้วก็ได้กระหน่ำโจมตีนักเรียนจนตุยไปหลายคนซึ่งในตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าทุกคนเนี่ยหวาดกลัวเป็นอย่างมากแล้วก็มีนักเรียนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากด้วยเช่นกันและในตอนนี้พวกทหารเนี่ยก็ได้ลงมานะครับและพร้อมที่จะกดดันพวกนักเรียนผู้หญิงนะส่วนนักเรียนชายเนี่ยมันฆ่าตายหมดเลยและดูเหมือนว่าไฟห้องผ่าตัดเนี่ยจะดับด้วยตัดไปที่โซโนฮาระในตอนนี้เธอเนี่ยก็ได้กำลังจะโดนลวนลามนะครับแต่ถ้าว่าไอหัวแดงเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทันเวลาซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้โซโนฮาระเนี่ยจะยังไม่กล้ายิงคนนะครับไอหัวแดงเนี่ยก็เลยได้เข้ามาช่วยยิงให้นะซึ่งผมบอกได้เลยว่าในตอนนี้ไอหัวแดงเนี่ยจากคนชั่วกลายเป็นคนดีเฉยเลยและจากนั้นนะครับทุกคนเนี่ยก็ได้หาทางเอาตัวรอดจนมาเจอกันในกลุ่มสุดท้ายซึ่งพวกเขาเนี่ยก็เหลือกันเพียงไม่กี่คนและดูเหมือนว่าผู้คุมเนี่ยจะยังมีชีวิตอยู่นะครับซึ่งในตอนนี้เขาก็ได้กำลังติดต่อกับร้อยโทหญิงนะนี่มันหมายความว่ายังไงกันพวกเขาลงคะแนนโหวตกันใหม่นะสิคะว่ายังไงนะบาลลอดที่มีความสามารถในการลงคะแนนในอันทิ้งได้มีทั้งหมด7ชิ้น4ชิ้นเป็นครึ่งหนึ่งในนั้นอยู่กับต่างประเทศก็แปลว่าทั่วโลกเขาหลอกพวกเรานะคะพวกเขาหาช่องว่างของพวกเราลงมติใหม่เปลี่ยนการแบบห้ามทำสงครามมาเป็นกันยายนของปีนี้โดยปิดกับพวกเรายิ่งกว่านั้นเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นแล้วดูเหมือนว่าไฟจะตกค่ะคืนเป็นแบบนี้ริฮิโตะคงต้องตายแน่ๆการผ่าตัดเป็นไปได้ด้วยดีค่ะแต่ว่าการฉีดยีนไม่สามารถหยุดได้ด้วยตัวเองจึงจำเป็นที่ต้องใช้พลังงานคืนเป็นแบบนี้อีกไม่นานจะเกิดปฏิกิริยาต่อต้านเข้าสู่ภาวะหัวใจหยุดเต้นอย่างแน่นอนใครก็ได้ช่วยไปเดินไฟฟ้าสำรองโดยเร็วที่สุดด้วยค่ะเส้นทางที่ริฮิโตะคงจะรอดมีเพียงแค่ทางนั้นเท่านั้นและดูเหมือนว่านักเรียนที่มีชีวิตรอดอยู่ทุกคนนะครับจะได้ร่วมมือกันนะโดยการที่จะต้องไปเปิดไฟฟ้าสำรองนะครับเพื่อช่วยชีวิตริฮิโตะและการผ่าตัดก็จะสำเร็จนะครับพวกเขาเนี่ยได้ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายโดยการจัดการกับเหล่าทหารมืออาชีพนะครับซึ่งผู้คุมเนี่ยก็ได้เดินนำเลยนะและดูเหมือนว่าจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นระหว่างทางด้วยนะครับแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะครับและดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะเสียเปรียบกันเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยคนน้อยกว่าและในตอนนี้ผู้คุมเนี่ยก็ได้ถ่วงเวลาให้ทุกคนเนี่ยหนีไปนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บหนักเลยนะแทบตุยเลยและภาพก็ได้ตัดไปที่ริฮิโตะในตอนนี้สีผมของริฮิโตะเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็นสีขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้มีออร่าอะไรบางอย่างออกมาด้วยตัดไปที่ฮินาจังในตอนนี้ฮินาจังเนี่ยก็ได้กำลังจะโดนยิงนะครับฮินาจังเนี่ยก็ได้พูดขึ้นในใจว่าคุณริฮิโตะคะช่วยด้วยค่ะและภาพก็ได้ตัดไปที่ริฮิโตะนะครับในตอนนี้ไฟฟ้าเนี่ยก็ได้เดินแล้วนะแล้วริฮิโตะเนี่ยก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาดวงตาของริฮิโตะได้เปลี่ยนเป็นสีแดงโดยปริยายและผมสีดำที่กลายเป็นสีขาวด้วยเช่นกันซึ่งพันตีสเมลแมนนะครับก็ได้ถามถึงอาการริฮิโตะนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างและพันตีสเมลแมนนะครับก็ได้สั่งให้ร้อยโทหญิงเนี่ยเอาของที่ว่ามานะครับแต่ดูเหมือนว่าร้อยโทหญิงเนี่ยจะเป็นห่วงอาการของพันตีสเมลแมนเป็นอย่างมากแต่ถ้าว่าเธอก็ต้องทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชานะครับจากนั้นนะครับสเมลแมนนะครับก็ได้
ให้ดาบคาตานะกับริฮิโตะไปนะครับซึ่งดาบนี้มันไม่ใช่ดาบธรรมดานะครับมันเป็นดาบติดตัวของริฮิโตะในอนาคตนั่นเองของจำลองบาลอดเนี่ยมันจะได้ช่วยเพิ่มพลังของเธอในอนาคตได้แต่คืนเป็นแบบนี้มันจะไม่ทำงานมันจำเป็นที่จะต้องสลักเขาเสียก่อนเขาคืออะไรอย่างนั้นล่ะครับขึ้นอยู่กับว่าเธอจะพัฒนาการอะไรวิธีการนั้นง่ายนิดเดียวหลังจากตัดสินเรื่องที่จะพัฒนาการได้แล้วแค่พูดว่ารองรับเขาแล้วตัดสินว่าเขาอะไรก็พอแล้วสิ่งนั้นจะรับรู้เองว่าเธอเป็นนายของมันไม่ต้องรีบตัดสินทันทีก็ได้ค่อยๆคิดซะตอนนี้ก่อนอื่นต้องช่วยทุกคนให้ได้ก่อนแต่ว่าผมไม่เคยใช้ดาบเลยนะครับมันไม่สำคัญหรอกนะก็จริงที่เธออ่อนแอถ้าเทียบกับกระต่ายอย่างโทคิคาเซหรือโดอันคุงเธออาจจะเป็นเต่าก็ได้นะแต่ว่าไม่รู้สึกบ้างเลยหรือว่าตอนนี้น่ะเธอนั้นเป็นผู้ชายที่เร็วที่สุดในโลกไปเสียแล้วมนุษย์ทุกคนนอกจากเธอกลายเป็นเต่าไปแล้วจากนั้นนะครับพันตรีสเมลแมนเนี่ยก็ได้โยนเหรียญขึ้นไปบนฟ้าแล้วริฮิโตะเนี่ยก็ได้เห็นเหรียญนะครับมันค่อยๆลอยไปอย่างช้าๆเลยนะแล้วก็ได้ตกลงสู่พื้นอย่างช้าๆซึ่งมันก็คงจะเป็นความเป็นจริงนะครับที่ริฮิโตะไวกว่าทุกคนบนโลกใบนี้ไปแล้วในตอนนี้แล้วจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดไปด้านนอกในตอนนี้ริฮิโตะเนี่ยก็ได้ออกมาแล้วนะริฮิโตะได้ใช้ความเร็วแสงพุ่งออกมาด้วยความเร็วสูงทุกคนที่เห็นริฮิโตะเนี่ยก็ได้ดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ดูเหมือนว่าพวกทหารที่เข้ามารบเนี่ยจะไม่ค่อยดีใจสักเท่าไหร่ไอตัวหัวหน้านะครับก็ได้สั่งการเนี่ยให้ฆ่าไอผมขาวนั่นซะเสียเดี๋ยวนี้ซึ่งก็ใช่แล้วครับมันได้สั่งให้ลูกน้องของมันเนี่ยกระหน่ำยิงไปที่ริฮิโตะแต่ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะได้เห็นกระสุนลอยเข้ามาอย่างช้าๆนะครับแถมเขี่ยกระสุนเล่นอีกต่างหากพวกมันไม่มีทางโจมตีโดนริฮิโตะได้เลยแม้แต่เพียงเม็ดเดียวแล้วจากนั้นริฮิโตะนะครับก็ค่อยๆปราบศัตรูลงอย่างช้าๆนะครับซึ่งริฮิโตะเนี่ยไม่ได้ฆ่าใครเลยแม้แต่เพียงคนเดียวนะครับเพียงแค่ทำให้เฮลิคอปเตอร์ตกแล้วก็ปราบพวกมันให้จนหมดแรงนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยก็ได้ดีใจกันเป็นอย่างมากเลยนะที่ริฮิโตะเนี่ยสามารถเอาชนะได้และทันใดนั้นเองไอตัวหัวหน้าของมันเนี่ยก็ได้เอาระเบิดไดนาไมต์หรือว่า C4 เนี่ยพันตัวของมันนะครับแล้วเตรียมพร้อมที่จะกดระเบิดนะมันเนี่ยก็ได้อ้างว่าระเบิดที่ติดตัวของมันอยู่เนี่ยมีอานุภาพรุนแรงเท่ากับนิวเคลียร์เลยและจากนั้นพวกเขาก็ได้พูดคุยกันนะครับดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะถูกใจเป็นอย่างมากเลยนะที่อุดมคติที่ว่ากองทัพที่ไม่ฆ่าคนน่ะและในตอนนี้นะครับดาบในมือของริฮิโตะเนี่ยก็ได้สั่นเป็นอย่างมากเลยริฮิโตะนะครับได้ขอร้องนะครับไอตัวหัวหน้าฝั่งผู้ก่อการร้ายนะครับว่าให้ช่วยหยุดทีเถอะแต่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะเล้าอารมณ์ริฮิโตะให้โกรธนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันก็จะฆ่าพวกนายถ้าฆ่า1คนก็มีอาหารกิน1วันถ้าฆ่า10คนก็1เดือนถ้าฆ่า100คนก็1ปีอาหารทั้งหมดมันจะถูกส่งไปให้กับครอบครัวของพวกฉันกองทัพที่ไม่ฆ่าบอกตรงๆฉันไม่ได้เกลียดเลยนะแต่ว่านะสมมติว่านายไม่ฆ่าพวกเราแล้วก็แต่หลังจากนั้นศัตรูคนนั้นกับครอบครัวของเขาจะเป็นยังไงล่ะแค่ถูกความหิวฆ่าตายก็เท่านั้นราวกับถูกทรมานไปอย่างช้าๆมองมาทางนี้สิเจ้าหนูเอ้ยฟังนะโลกใบนี้เนี่ยมันสายเกินแก้ไปแล้วมนุษย์มีกันเยอะแยะเกินไปถ้าจะมีชีวิตอยู่ที่นี่ก็มีแต่ต้องให้พวกนายตายหรือพวกฉันตายเท่านั้นนั่นแหละสงครามครั้งนี้ถ้าไม่ฆ่ากันมันก็ไม่จบชั่วโมงเรียนจบแล้วนับจากนี้จะเริ่มทำการเค้าดาวและจากนั้นนะครับมันก็ได้นับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1นะครับอย่างช้าๆซึ่งดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะไม่กล้าทำนะครับหรือว่าไม่กล้าสังหารพวกมันนะจนกระทั่งไอ้หน้าหล่อนะครับได้วิ่งเข้าไปในวินาทีสุดท้ายแล้วก็ได้บอกว่าริฮิโตะเดี๋ยวฉันทำเองแล้วจากนั้นนะครับภาพเนี่ยก็ได้แฟลชแบ็กขึ้นมานะในตอนนี้ริฮิโตะเนี่ยสัญญากับทุกคนไปว่าพวกเรานั้นจะเป็นกองทัพที่ไม่ฆ่าและทันใดนั้นเองนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูงแล้วก็ได้ฟันไปที่คอของพวกมัน5คนเนี่ยจนตุยหรือว่าขาดไปเลยนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่านี่มันเป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมเป็นอย่างมากและไอตัวหัวหน้านะครับมันก็ได้เฉลยออกมานะว่าเรื่องระเบิดนิวเคลียร์นั้นเขาโกหกแบบนั้นแหละดีแล้วฟังนะเจ้าหนูจงมีชีวิตรอดต่อไปให้ได้สงครามเฮงซวยพันนี้น่ะควรจะจบได้แล้วและจากนั้นนะครับคอของเขานะครับก็ได้หลุดออกจากบ่ากันทีละคนเลยนะซึ่งทุกคนเนี่ยก็ได้ช็อกหนักมากนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้อึ้งไปพักนึงเลยนะและจากนั้นนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้แกล้งนะครับทำเป็นฮานะนี่มันอะไรกันเนี่ยเลือดเต็มหน้าเลยขยะแขยงชะมัดขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะและจากนั้นนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้วิ่งจากไปเลยนะแต่ดูเหมือนว่าฮินาจังเนี่ยจะได้ดูออกนะครับว่าจริงๆแล้วริฮิโตะเนี่ยเศร้าใจอยู่นะฮินาจังนะครับก็ได้รีบวิ่งตามไปดูนะจนกระทั่งได้มาเจอกับริฮิโตะที่กำลังอ้วกอยู่นะครับในตอนนี้เขาเนี่ยก็ได้รู้สึกเสียใจกันเป็นอย่างมากเลยที่เขาเนี่ยเผลอฆ่าคนตายไปถึง5คนกันแล้วเลยทีเดียวเชียวโดอันเขาพูดถูกถ้าไม่ฆ่าศัตรูสงครามมันก็ไม่มีทางจบทั้งแบบนั้นฉันกลับบอกว่าจะเป็นกองทัพที่ไม่ฆ่าแล้วแท้ๆผมทำผิดสัญญาครั้งใหญ่ไปแล้วและในตอนนี้นะครับก็ได้ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาทุกคนนะครับจะได้กลับไปอนาคตนะตัดภาพไปที่ร้อยโทเจลในตอนนี้ร้อยโทเจลได้บอกลากับทุกคนซึ่งทุกคนเนี่ยก็ได้งงกันเป็นอย่างมากเลยนะและภาพก็ได้ตัดกลับมาที่ริฮิโตะกับฮินาจังในตอนนี้ฮินาจังเนี่ยก็ได้ขุ่นคิดในใจนะครับว่าเขาเนี่ยต้องช่วยริฮิโตะตอนนี้เสียเดี๋ยวนี้ไม่งั้นมันจะไม่ทันการเอาและทันใดนั้นเองริฮิโตะเนี่ยก็ได้จับดาบนะครับแล้วก็ได้พูดออกมาเสียงดังว่ารับรองเขาของผมก็คือจำนวนที่ฆ่าศัตรูแทนทุกคน
แล้วดาวนะครับก็ได้สลักลงไปในใบดาบของริฮิโตะนะครับฮินาจังเนี่ยก็ได้พูดขึ้นในใจว่าใช่สิมันไม่สามารถเปลี่ยนได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็เพราะว่านั่นไม่ใช่ความเสียใจแต่เป็นการเตรียมใจของคนคนนี้เป็นคนที่โง่เง่าอะไรถึงขนาดนี้นะไม่มีใครขอร้องเรื่องแบบนั้นแท้ๆแต่กลับแบกทุกอย่างเอาไว้เพียงคนเดียวพยายามต่อสู้เพียงลำพังแต่ว่าช่างเป็นคนที่อ่อนโยนอะไรถึงขนาดนี้กันตอนนี้เรารู้แล้วทันใดนั้นเองนะครับฮินาจังเนี่ยก็ได้แก้ผ้านะครับแล้วก็ได้วิ่งเข้าไปจูบริฮิโตะนะครับแล้วก็ได้บอกรักภายในใจนะครับว่าฮินาจังเนี่ยรักริฮิโตะมากมายถึงขนาดไหนและจากนั้นนะครับฮินาจังนะครับก็ได้ดึงมือของริฮิโตะมาจับหน้าอกอันเบิ่มของเธอนะครับซึ่งเธอเนี่ยซ่อนรูปจริงๆแล้วผมก็ฝากทีมงานตัดต่อด้วยนะครับว่าเซนเซอร์ช่วงนี้หน่อยนะครับเพราะว่ามันอันตรายเสียจริงๆหน้าอกของฮินาจังเนี่ยใหญ่จริงๆเลยและจากนั้นนะครับฮินาจังเนี่ยก็ได้ถามกับริฮิโตะไปว่าอยากทำต่อจากนี้หรือเปล่าคะถ้าอยากทำต่อจากนี้อีก300ปีหลังจากนี้ก็อย่าลืมเรื่องราวที่ฉันกำลังจะพูดนะคะเพราะคุณริฮิโตะลามกถึงขนาดนี้ถ้าทำถึงขนาดนี้ก็จะจำได้ใช่ไหมล่ะคะจากนี้คุณจะฆ่าคนอีกมากมายค่ะและในไม่ช้าคุณก็จะอยู่ตัวคนเดียวแต่ว่าแค่เรื่องนี้เท่านั้นขอให้จำเอาไว้ในอีก300 ปีข้างหน้าฉันจะรอคุณอยู่ค่ะถ้าอยู่คนเดียวมันเหงาแล้วก็และถ้าบอกว่าจะสู้คนเดียวอยู่แล้วก็ฉันจะคลอดลูกของคุณค่ะจะไม่ยอมให้คุณรู้สึกเดียวดายแล้วเหงาอีกจะไม่ปล่อยให้คุณมีโอกาสรู้สึกถึงมันฉันจะตามไปตอแยคุณทุกที่ทุกหนแห่งฉันจะสร้างครอบครัวของคุณไม่ว่าจะสักกี่คนแม้จะต้องทำให้ชีวิตของคุณพังไม่เป็นท่าแต่ฉันก็จะไม่ยอมให้คุณอยู่ตัวคนเดียวคุณริฮิโตะแล้วจากนั้นนะครับฮินาจังเนี่ยก็ได้ลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ได้กลับไปสู่โลกอนาคตแล้วหลังจากนั้นนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้กลับไปรวมกับพวกเพื่อนๆนะแล้วก็ได้บอกกับพวกเพื่อนๆไปว่ารีบทำสงครามบ้าๆพันนี้ให้จบลงกันเถอะแล้วสานต่อไปยังอนาคตที่พวกฮินาจังอยู่ผมคิดว่านั่นมันเป็นหน้าที่ของพวกเรานะและดูเหมือนว่าพวกเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นด้วยกับริฮิโตะนะครับแล้วริฮิโตะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นในใจว่าผมจะไม่ยอมให้ทุกคนฆ่าใครแม้แต่เพียงคนเดียวห้องเอจะต้องเป็นกองทัพที่ไม่ฆ่าจะไม่ยอมให้รู้สึกแบบนั้นกันเด็ดขาดเพราะผมจะเป็นคนฆ่าเองแทนในส่วนของทุกคนผมจะฆ่าเองและตั้งแต่วันนั้นนะครับสงครามเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันทั่วโลกเป็นสงครามเพื่อกวาดล้างมนุษย์ที่เพิ่มมากเกินไปจนกว่าจะเหลือจำนวนประชากรที่สมดุลกับทรัพยากรจนในไม่ช้ามันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหญ่ที่ถูกเรียกว่าสงครามกวาดล้างและหลังจากนั้นนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้ปฏิบัติภารกิจเพียงคนเดียวนะซึ่งเขาเพียงคนเดียวเนี่ยสามารถล้มกองทัพได้กองทัพหนึ่งเลยนะครับและภายในวันเดียวเนี่ยเขาก็สามารถสังหารคนได้ถึง337คนกันเลยทีเดียวเชียวและดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยทุกครั้งที่เขาออกทำภารกิจนะครับเขาเนี่ยก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นคนละคนทีละนิดนะครับจนกระทั่งเขาได้มารู้จักกับนานะในร่างเด็กกันนะและดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะสนิทกันมากจนนับว่ากลายเป็นพี่น้องกันแล้วก็ว่าได้และหลังจากนั้นนะครับในอีกหลายปีให้หลังริฮิโตะเนี่ยก็ได้สนุกกับการฆ่าฟันกันนะครับดูเหมือนว่าในตอนนี้ริฮิโตะเนี่ยจะสังหารคนได้เกิน 10,000 คนแล้วและดูเหมือนว่าพวกเพื่อนๆเนี่ยจะกุ้มใจกันเป็นอย่างมากเลยพวกเขาเนี่ยเป็นห่วงริฮิโตะนะครับกลัวว่าริฮิโตะเนี่ยจะแบกรับคนเดียวมากเกินไปแล้วและหลังจากนั้นอีกหลายเดือนนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้ออกทำภารกิจเพียงคนเดียวอยู่แล้วแต่ว่ามันก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ทุกคนเนี่ยอยากจะไปด้วยนะแต่ริฮิโตะเนี่ยก็ได้ชักดาบออกมาขู่นะครับแล้วก็ได้บอกไปว่าถ้าเป็นอาหารแล้วก็ทำตามคำสั่งของผู้บัญชาการซะพวกนายเนี่ยห้ามฆ่าคนห้ามต่อสู้ด้วยและดูเหมือนว่าเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปนะครับในตอนนี้ริฮิโตะเนี่ยก็ไม่เหลือความเป็นคนแล้วนะถึงขนาดที่อาละวาดในชั้นเรียนและดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะพลาดไปฟันแขนของโซโนฮาระด้วยนะครับและนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมโซโนฮาระถึงใส่แขนเทียมและในตอนนี้ทุกคนเนี่ยเพื่อนๆของริฮิโตะทุกคนนะครับก็ได้หวาดกลัวริฮิโตะรวมถึงเสียใจด้วยในเวลาเดียวกันมีเพียงแต่นานะนะครับที่คุยกับริฮิโตะได้และหลังจากนั้นภายในเวลาไม่กี่ปีนะครับพวกของสเมลแมนนะครับก็สามารถรวบรวมออริจินอลบาร์หลอดทั้ง7มาได้นะครับและทำการลงมติที่คะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์ทิ้งโลกที่สายเกินแก้ใบนี้และเลือกที่จะสร้างดินแดนในอุดมคติที่ความปลอดภัยและความรุ่งเรืองถูกสัญญาเอาไว้ประเทศได้ถูกสร้างขึ้นมาเหนือพื้นดิน 3,000 เมตรด้วยพลังลึกลับที่การลงคะแนนเป็นเอกฉันท์นั่นก็คือดินแดนอันเซียดินแดนในอุดมคติที่พวกเขาต้องการและทำการแย่งชิงทรัพยากรต่างๆบนพื้นโลกโดยคะแนนเสียงที่เป็นเอกฉันท์ครั้งต่อไปถ้าไม่มีเชื้อเพลิงทั้งเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ก็จะใช้การไม่ได้มนุษย์บนพื้นโลกก็จะไม่มีใครโจมตีอันเซียได้ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นั่นก็คือเหล่าประชาชนที่ถูกสร้างจากตัวอ่อนของคนที่เลือกมาจากประเทศและเผ่าพันธุ์ต่างๆ
และด้วยเหตุนี้พวกเขานะครับจึงแย่งชิงอารยธรรมอย่างถึงที่สุดและกำจัดคนที่รู้ตัวจริงของอันทิงให้หายไปหมดสิ้นและเริ่มการปกครองขั้นเด็ดขาดโดยอันทิงในอันเสือที่สร้างขึ้นมาถูกบังคับถือครองเขาป้องกันการเพิ่มประชากรเกินควรโดยการจับส่งพวกอาบิดและเพื่อป้องกันไม่ให้รู้ตัวจริงของอันเซียการวิจัยบินบนฟ้าจึงมีโทษประหารคนที่ต่อต้านจะถูกกองทัพที่ถือบาลอดจำลองปราบปรามอย่างถึงที่สุดและนั่นก็คืออันเซียดินแดนในอุดมคติที่มนุษย์ที่ถูกเลือกจำนวนหนึ่งสามารถใช้ชีวิตกันได้อย่างอุดมสมบูรณ์โดยปราศจากสงครามตอนนี้ทุกคนก็ได้เข้าใจกันแล้วนะครับว่าอาบิดนั้นก็คือพื้นโลกในอดีตที่ถูกทอดทิ้งนั่นเองแต่ดูเหมือนว่ามันจะมีกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับอุดมการณ์ผิดแบบนี้นะครับซึ่งนั่นก็คือไอ้เจ้าหน้าหล่อนะและดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะได้ขโมยบาลอดไปนะแล้วก็ได้ต่อต้านสุดเหวี่ยงกับริฮิโตะพวกเขาเนี่ยได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนกระทั่งริฮิโตะนะครับได้พลั้งมือสังหารไอ้หน้าหล่อไปนะครับด้วยความโหดเหี้ยมนะและดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะสนิทสนมกันนะครับหรือว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กแล้วนั่นเองและริฮิโตะเนี่ยก็ได้ถูกร้อยโทหญิงเนี่ยเป่าหูมาโดยตลอดนะครับและดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะเสียใจหนักมากเลยเมื่อรู้ตัวอีกทีนึงก็สังหารเพื่อนของตัวเองไปเสียแล้วและดูเหมือนว่าหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นริฮิโตะเนี่ยจะสลบหรือว่าโคม่าไปเป็นเวลา20 ปีและหลังจาก20 ปีให้หลังริฮิโตะเนี่ยก็ไม่แก่ขึ้นอีกเลยและดูเหมือนว่านานะนะครับจะเป็นคนทำให้ริฮิโตะเนี่ยกลับมาเป็นคนเดิมนะครับแม้ว่าในตอนแรกจะยากนะแต่ตลอด300 ปีเนี่ยพวกเขาได้ออกเดินทางด้วยกันและดูเหมือนว่าพวกเพื่อนๆของริฮิโตะในห้อง A เนี่ยจะได้เสียชีวิตลงกันไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้พยายามช่วยเด็กที่ไม่มีของกินนะแล้วก็ได้โดนกองทัพปิดปากอะไรประมาณนั้นนะครับและตั้งแต่วันนั้นนะครับริฮิโตะกับนานะเนี่ยก็ได้หนีออกมาจากกองทัพเป็นเวลาถึง300 ปีและดูเหมือนว่าใน50 ปีแรกนะครับริฮิโตะเนี่ยจะไม่ถอดหน้ากากเลยสักครั้งเดียวและ100 ปีต่อมานะครับริฮิโตะเนี่ยก็ไม่ยอมพูดเลยสักคำเดียวจนกระทั่งนะครับพวกเขาเนี่ยได้เดินทางกันไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งริฮิโตะเนี่ยได้เปิดใจอีกครั้งหนึ่งและริฮิโตะเนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะต่อสู้กับกองทัพที่ใหญ่โตขึ้นด้วยตัวเพียงคนเดียวนะครับเพื่อทำลายประเทศอันเซียที่บ้าคลั่งแห่งนี้และในตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ได้กลับมาถึงปัจจุบันกันแล้วนะครับซึ่งนานะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยสินะซึ่งฮินะจังนะครับก็ได้ถามหาถึงริฮิโตะในทันทีเลยนะครับและจากนั้นนะครับฮินะจังเนี่ยก็ได้เดินมาหาริฮิโตะที่หน้าผาคุณริฮิโตะคะคุณริฮิโตะมาต่อจากเมื่อ300 ปีก่อนกันเถอะค่ะและจากนั้นฮินะจังเนี่ยก็ได้ถอดเสื้อผ้าออกนะครับแถมยังบอกอีกด้วยว่าตอนนี้ที่นี่ตรงนี้ริฮิโตะนะครับก็ได้ถอดหน้ากากออกมาพร้อมกับทำหน้างงๆนะครับแล้วจากนั้นนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้ทำเป็นแกล้งอ้วกนะครับแถมปฏิเสธฮินะจังไปอีกนะซึ่งดูเหมือนว่าฮินะจังเนี่ยจะน้อยใจหนักมากเลยซึ่งริฮิโตะเนี่ยได้ให้เหตุผลว่าฮินะจังเนี่ยยังเด็กอยู่เก็บไว้ทำกับคนที่ชอบเธอนะและฮินะจังเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าท่านอายุไม่ต่างกับคุณริฮิโตะขนาดนั้นหรอกนะแล้วริฮิโตะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าผิดแล้วล่ะฮินะจังผมเป็นคุณปู่ที่มีชีวิตอยู่มา300 ปีแล้วนะเพราะงั้นเรื่องแบบนั้นเอาไว้โตเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ก็แล้วกันแล้วจากนั้นนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้เอาผ้าคลุมนะครับมาคลุมให้กับฮินะและจากนั้นนะครับทุกคนก็ได้เริ่มปาร์ตี้กันนะโดยที่แบบว่าบางคนก็ไม่เต็มใจแต่ดูเหมือนว่าตลอดทั้งปาร์ตี้นะครับฮินะเนี่ยจะพยายามโชว์หน่อมน้อมให้กับริฮิโตะได้ดูนะแต่ริฮิโตะเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรไปและในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้เมากันแอ๋เลยนะตัดไปทางฝั่งของนานะนะครับซึ่งในตอนนี้ร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้ทำเป็นไขสื่อนะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและดูเหมือนว่าฮินะจังเนี่ยจะได้ทวงสัญญานะครับเมื่อ300 ปีก่อนซึ่งร้อยโทเจลเนี่ยได้เคยสัญญาไว้ว่าเมื่อถึงเวลานี้ตอนนี้แล้วเขาเนี่ยจะเล่นกับนานะจนกว่าจะพอใจเองและเมื่อฮินะจังพูดอย่างนั้นนะครับทั้ง2 คนเนี่ยก็ได้ใช้เวลาด้วยกันนะและเมื่อนานะเขินนะครับร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้จับไปที่แขนของนานะแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าเธอนี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะตั้งแต่เมื่อ300 ปีก่อนบางครั้งเธอก็ชอบทนจนเกินไปและดูเหมือนว่าร้อยโทเจลจะรู้นะครับว่านานะเนี่ยชอบริฮิโตะเป็นอย่างมากเลยจากนั้นนะครับเขาก็ได้เอาแท็บเล็ตขึ้นมาแล้วก็ได้บอกความลับกับริฮิโตะนะครับซึ่งนานะนะครับเคยอัดคลิปความในใจของเขาไว้นะครับดูเหมือนว่านานะเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าสาวให้ริฮิโตะนะครับและนั่นก็ตลอดการเดินทางของเขานะครับซึ่ง50 ปีแรกเนี่ยริฮิโตะไม่ยอมถอดหน้ากากออกเลย100 ปีต่อมาก็ไม่ยอมพูดด้วยเลยสักคำหนึ่งและดูเหมือนว่ามันจะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่ริฮิโตะเนี่ยยอมเปิดใจพูดกับนานะนะและนั่นก็ทำให้นานะเนี่ยดีใจกันเป็นอย่างมากเลยและจากนั้นนะครับความทรงจำต่างๆนานะก็ได้ผุดขึ้นมาในหัวของริฮิโตะนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าไปกอดนานะเลยนะแล้วก็ได้ขอโทษนานะนะครับริฮิโตะได้กอดไปที่นานะแล้วก็ได้พูดทั้งน้ำตานะครับด้วยความเสียใจขอโทษนะที่ผมไม่ถอดหน้ากากออกมาไม่ใช่เพราะว่าทุกครั้งที่มองเธอแล้วจะนึกถึงสงครามแต่เป็นเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะทำหน้าตายังไงต่างหากผมแค่ไม่อยากให้เธอเป็นห่วงแต่ว่าไม่ว่ายังไงผมก็เสแสร้งยิ้มไม่ได้เลยเพราะเธอคอยอยู่เคียงข้างกับผมมาโดยตลอดผมก็เลยมีชีวิตอยู่มาได้จนถึง300 ปีพออยู่คนเดียวมันแทบจะรู้สึกบ้าเลยล่ะทั้งแบบนั้นน่ะเราควรจะคุย
คุยกันให้เร็วกว่านี้นะขอโทษจริงๆนะนานะขอโทษจริงๆและจากนั้นนะครับทั้ง2คนนะครับก็ได้กอดกันและดูเหมือนว่าในตอนนี้นานะเนี่ยจะมีศักดิ์เป็นถึงน้องสาวนะครับเพราะว่าริฮิโตะเนี่ยไม่ได้ชอบนานะถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กริฮิโตะเนี่ยก็เลยคิดกับนานะแค่น้องสาวและจากนั้นนะครับก็ได้ถึงเวลาตอนกลางคืนในตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ได้เมาแอหลับไปรวมถึงนานะด้วยริฮิโตะเนี่ยก็ได้ให้นานะนอนตักตลอดทั้งคืนเลยนะครับและจากนั้นร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้เข้ามาแล้วก็ได้เอาผ้าห่มให้กับนานะจังนะแล้วพาไปได้ตัดมาในอีกวันในตอนเช้าในเช้าวันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยก็ได้พักผ่อนกันอย่างมีความสุขแถมจะเมาแอกันอีกตั้งหากริฮิโตะเนี่ยก็ได้ขอตัวไปทำธุระด้านนอกนะครับและจากนั้นนะครับฮินาจังเนี่ยก็ได้แอบตามเข้าไปในป่าและดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะติดกับดักของฮินาจังเข้าอย่างจังนะครับซึ่งฮินาจังเนี่ยก็ได้เอามีดขึ้นมาขู่แล้วก็ได้พูดขึ้นว่าคุณริฮิโตะชอบทิ้งฉันไปอยู่เรื่อยเลยนี่นาตอนที่เจอกันครั้งแรกก็ด้วยบอกว่าจะกินข้าวด้วยกันแต่ก็กลับทิ้งฉันเอาไว้เพียงคนเดียวตอนคุณเพลโมพอคิดว่าหาจนพบก็พยายามเฉยไฉแล้วหนีฉันไปอีกพอกลับมาจากเมื่อ300 ปีก่อนคราวนี้อยู่ๆก็เริ่มหลบหน้าฉันอีกแล้วคุณจะหายไปไหนอีกล่ะกลัวว่าคุณจะทิ้งฉันเอาไว้คนเดียวอีกรอบนึงคุณเกลียดฉันขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณริฮิโตะฉันเป็นเด็กขนาดนั้นเลยเหรอคะแล้วริฮิโตะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าฮินาจังเธอออกตามหาราชาเพชฌฆาตเพราะถูกคุณแม่บอกมาสินะคุณแม่ของเธอเนี่ยนี่เป็นเรื่องสำคัญผมอยากจะให้เธอตั้งใจตอบชื่อของคุณแม่ของเธอน่ะสึกินะฟาโร่หรือเปล่าถูกหรือเปล่าและเมื่อฮินาจังได้ยินอย่างนั้นนะครับเธอเนี่ยก็ได้ตกใจกับคำพูดของริฮิโตะนะครับว่าริฮิโตะเนี่ยรู้จักแม่ของเธออย่างนั้นหรอซึ่งจากนั้นนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้บอกอีกว่าแม่ของฮินาจังเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเด็กของเขาซึ่งซึกินะเนี่ยเป็นคนเมื่อ300 ปีก่อนเหมือนกันกับริฮิโตะในตอนแรกเนี่ยริฮิโตะนะครับก็ได้สงสัยว่าฮินาจังเนี่ยเป็นลูกของซึกินะหรือเปล่าเพราะว่าคล้ายกับซึกินะมากๆเลยแต่ซึกินะเนี่ยไม่มีทางที่จะเป็นแม่ของเธอได้แน่ๆเพราะว่าซึกินะเนี่ยเป็นคนเมื่อ300 ปีก่อนแต่ถ้าว่าตอนที่รู้ว่าเธอมีบาลอดอยู่มันทำให้ผมคิดได้ว่ามันไม่ผิดแน่ๆนั่นคือออริจินอลบาลอดสิทธิ์ในการลงคะแนนต่ออันทิงที่มีเพียงแค่7 ชิ้นบนโลกใบนี้มันเป็นความลับทางราชการสูงสุดของอันเซียที่ถ้ารวบรวมมันได้ก็จะควบคุมเหตุผลของโลกใบนี้ได้ดั่งใจนึกทำไมสิ่งนี้มันถึงมาอยู่กับเธอได้ขโมยมาจากหน่วยพิเศษที่อาจารย์สเมลแมนเป็นคนบัญชาการให้เธอได้ยังไงคนที่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นซึ่งก็คือซึกินะแม่ของเธอยังไงล่ะซึกินะบอกให้เธอตามหาราชาเพชฌฆาตสินะถ้างั้นไม่ผิดแน่นอนราชาเพชฌฆาตที่เธอกำลังตามหาอยู่ไม่ใช่ผมฮินาจังเธอเคยได้ยินเรื่องของพ่อจากแม่ของเธอบ้างหรือเปล่าแม่บอกว่าท่านตายไปนานแล้วค่ะใช่แล้วล่ะผมฆ่าไปเองเคยเจอกันในอดีตแล้วนี่ผมน่าจะบอกไปแล้วนะว่าซึกินะเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเด็กของเราและในตอนนี้นะครับเราก็ได้รู้ว่าพ่อของฮินาจังเนี่ยก็คือซาไคโทคิคาเซะนะครับหรือก็คือไอ้หน้าหล่อนั่นแหละนะที่ริฮิโตะนะครับได้ฟันไปนะและดูเหมือนว่าชื่อของฮินะเนี่ยก็คือชื่อของบาลอดที่โทคิคาเซะหรือไอ้หน้าหล่อใช้ในสงครามกวาดล้างนะครับผมเป็นคนฆ่าพ่อของเธอด้วยมือคู่นี้เองคงเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าผมคือศัตรูที่เธอควรเกลียดไม่ใช่วีรบุรุษของเธอหรอกเมื่อฮินาจังได้รู้ความจริงนะครับเธอเนี่ยก็ถึงกับร้องไห้ออกมาและเธอเนี่ยก็ได้เป็นลมไปเลยนะครับและภาพก็ได้ตัดไปที่พันตีสเมลแมนดูเหมือนว่าในตอนนี้ลูกน้องเนี่ยจะมาแจ้งกับเขานะครับว่าพบตัวผู้หญิงคนนั้นแล้วซึ่งผู้หญิงคนนั้นน่าจะเป็นฮินาจังนะครับแล้วไอ้ลูกน้องเนี่ยก็ได้ถามอีกว่าทำไมตอนนั้นถึงไม่เอาบาลอดกลับมาจากผู้หญิงคนนั้นกันครับซึ่งพันตีสเมลแมนนะครับก็ได้ให้เหตุผลว่าริฮิโตะจำเป็นที่จะต้องมีคนที่ปกป้องในท้ายที่สุดแล้วเขาก็จะต้องกลับมาหาผมอย่างแน่นอนไม่ต้องเป็นกังวลไปเขาจะจับดาบขึ้นมาเพื่อคนที่คิดว่าสำคัญจากหัวใจและในไม่ช้าเขาจะกลับมาหาผมอย่างแน่นอนโดยการกลายเป็นราชาเพชฌฆาตโจมตีประกายแสงที่พวกเราต้องการน่ะแล้วพาไปได้ตัดกลับมาที่ริฮิโตะนะครับเขาเนี่ยก็ได้แบกฮินาจังกลับมาหาทุกคนนะซึ่งดูเหมือนว่าเหล้าขวดพิเศษที่ทุกคนดื่มไปในตอนเช้านะครับริฮิโตะเนี่ยจะเป็นคนเอามาเองนะแถมใส่ยานอนหลับอีกต่างหากแต่ยานอนหลับเนี่ยใช้ไม่ได้ผลกับร้อยโทเจลนะครับซึ่งร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้มาพูดคุยกับริฮิโตะนะครับซึ่งในตอนนี้ริฮิโตะเนี่ยกำลังจะเดินทางไปสู้กับกองทัพเพียงคนเดียวนะครับดูเหมือนว่าร้อยโทเจลเนี่ยจะเข้ามาขัดขวางไว้เสียก่อนซึ่งพวกเขาเนี่ยก็เตรียมตัวที่จะสู้กันแล้วนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้ขอร้องร้อยโทเจลไปว่าช่วยดูแลฮินาจังด้วยแต่ดูเหมือนว่าร้อยโทเจลเนี่ยจะได้ตอบกลับไปว่าแกก็ต้องทำเองสิวะดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยต้องการที่จะรับผิดชอบเพียงคนเดียวกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งนั่นก็คือเจตจำนงของริฮิโตะนะถ้าริฮิโตะฆ่าศัตรูทั้งหมดเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ไม่ต้องฆ่าใครเลยนะครับแต่ดูเหมือนว่าร้อยโทเจลเนี่ยจะไม่ยอมรับนะครับในสิ่งที่ริฮิ
โตะตัดสินใจแล้วพวกเขาทั้ง2คนนะครับก็ได้เอาหัวมาชนกันแล้วก็ได้พูดขึ้นพร้อมกันว่าใครก็ตามที่มาขวางทางจะฆ่าทิ้งต่อให้เป็นแกก็เถอะแล้วจากนั้นนะครับเมื่อพวกเขาพูดคุยกันเสร็จยังไม่ทันที่จะสู้กันเลยริฮิโตะเนี่ยก็ได้พุ่งจากไปด้วยความเร็วแสงนะครับซึ่งริฮิโตะนะครับกำลังจะเดินทางไปจัดการกับกองทัพด้วยตัวเพียงคนเดียวนะครับแล้วภาพก็ได้ตัดมาในตอนเช้าในเช้าวันนี้ทุกคนก็ได้ตื่นมาพร้อมกับไม่เจอริฮิโตะกับร้อยโทแล้วซึ่งดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะเดินทางไปต่อสู้กับกองทัพเพียงคนเดียวนะครับส่วนร้อยโทเจลนะครับก็เดินทางที่จะไปสมทบกับริฮิโตะนั่นเองด้วยความเป็นห่วงนะตัดไปที่ริฮิโตะก่อนที่จะถึงเมืองหลวงในตอนนี้ริฮิโตะเนี่ยก็ได้โดนรอบโจมตีนะครับจากใครบางคนซึ่งเขาเนี่ยมีพลังแรงโน้มถ่วงส่วนพลังของริฮิโตะเนี่ยคือการโจมตีด้วยประกายแสงด้วยความเร็วสูงใช่แล้วครับมันก็คือศัตรูทางธรรมชาติของริฮิโตะอย่างแท้จริงนะครับซึ่งนั่นมันก็คือไอ้เจ้าหัวแดงหรือว่าไอโดอันนะซึ่งเขาของเขาเนี่ยก็มีจำนวนมากมายมหาศาลเลยนะครับลืมไปแล้วหรือไงว่าฉันคือศัตรูธรรมชาติของแกนายก็คือโดอันอย่างนั้นเหรอและทันใดนั้นเองนะครับโดอันเนี่ยก็ได้เตรียมพร้อมที่จะปิดชีพของริฮิโตะแล้วนะครับลาก่อนนะไอ้แมลงสาบฉันบอกตามตรงว่าแกน่ะทำได้ไม่เร็วเลยแหละนะแต่ว่าพอได้แล้วมั้งหลับไปได้แล้วล่ะแล้วริฮิโตะนะครับก็ได้คิดถึงคำพูดของฮินะจังนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เสียดายชีวิตของตัวเองแล้วนะในตอนนี้ที่ยังไม่ได้คุยดีๆกับฮินะจังเลยและหลังจากที่ทุกคนเดินทางมาถึงนะครับเจ้าโดอันเนี่ยมันก็ไม่อยู่แล้วนะทุกคนเนี่ยก็ได้พบกับริฮิโตะที่กำลังหมดสติอยู่และดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะไม่มีลมหายใจแล้วนะครับทันใดนั้นเองพวกเขาเนี่ยก็ได้ถูกทหารของพระราชวังหรือพวกทหารชุดดำนะครับจับตัวกันไปหมดเลยนะซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ยอมให้จับไปแต่โดยดีนะแล้วภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปที่ร้อยโทเจลในตอนนี้ร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้กลับมาหาพ่อเลี้ยงของเขาหรือว่าผู้บัญชาการของเขานะครับและดูเหมือนว่าผู้บัญชาการของร้อยโทเจลเนี่ยจะได้เคลียร์ปัญหาก่อนหน้านี้ให้แล้วที่พวกเขานั้นโจมตีอันทิงนะครับแต่ส่วนเรื่องที่กลายเป็นพวกเดียวกับริฮิโตะนั้นมันคนละเรื่องกันซึ่งถ้าหากร้อยโทเจลยังรั้นอยู่แล้วเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องกำราบหรือว่าจัดการนะครับและเมื่อพวกเขาคุยกันไม่ลงตัวนะครับเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ประลองศึกชิงดาวกันโดยร้อยโทเจลเนี่ยเป็นคนท้าทายนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นขึ้นเป็นผู้บัญชาการสูงสุดหรือว่าทัพของทหารและเปลี่ยนกฎบ้าๆนี่ซะแต่ผลที่ได้ก็คือร้อยโทเจลเนี่ยไม่สามารถต่อกรกับผู้ที่เป็นพ่อเลี้ยงได้เลยแม้แต่เพียงนิดเดียวและดูเหมือนว่าในระหว่างที่พ่อเลี้ยงหรือว่าผู้บัญชาการของร้อยโทเจลเผลอร้อยโทเจลนั้นจะสามารถโจมตีสวนกลับไปได้หรือเสยค้างนั่นเองแล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เริ่มเอาจริงกันนะครับโดยที่ร้อยโทเจลเนี่ยได้ใช้ท่าไม่ตายเลยนะเจลได้เรียกหุ่นอะไรบางอย่างออกมาคล้ายๆกับสิงโตและมันก็เป็นเหล็กทั้งแท่งเลยด้วยแต่ดูเหมือนว่ามันจะไร้ผลเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้บัญชาการได้เผามันได้อย่างง่ายดายและหลังจากนั้นร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้อย่างหมดสภาพผู้บัญชาการเนี่ยก็ได้เล่าถึงอดีตอีกว่าเมื่อนานมาแล้วดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะเคยมีลูกกันอยู่2คนและดูเหมือนว่าลูกทั้ง2คนเนี่ยก็จะโดนโจรฆ่าตายเพราะความขัดแย้งและในที่สุดดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะตามตัวคนร้ายได้นะครับและเขาก็ได้เห็นลูกของคนร้ายนะครับซึ่งสาเหตุแรงจูงใจเนี่ยน่าจะมาจากอาหารนั่นแหละครับผู้บัญชาการเนี่ยก็ได้ตระหนักว่าโลกนี้มันจบสิ้นแล้วและดูเหมือนว่าผู้บัญชาการเนี่ยจะสามารถย้อนเวลากลับไปยังอดีตได้เพื่อช่วยลูกๆของตัวเองได้นะครับแต่เขานั้นกลับไม่ทำเพราะถ้าเขาทำร้อยโทเจลอาจจะหายไปหรือว่าไม่ได้เจอกันและดูเหมือนว่าเขานั้นจะรักร้อยโทเจลเหมือนกับลูกแท้ๆอีกด้วยเมื่อร้อยโทเจลรู้อย่างนั้นเจลเนี่ยก็ได้รู้สึกผิดและรู้สึกดีใจในเวลาเดียวกันแต่เจตจำนงของเขาก็ยังคงเป็นเจตจำนงของเขาความรู้สึกเขานั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยและภาพก็ได้ตัดไปที่พวกของฮินาจังที่โดนจับตัวอยู่นะครับเจ้าโดอันเนี่ยก็ได้ถามถึงโซโนฮาระนะครับว่าอยู่ที่ไหนแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่รู้นะครับพวกเขาเนี่ยก็เลยได้ตอบกลับไปว่าไม่ทราบหรือว่าไม่รู้นั่นเองและทันใดนั้นเองพันตีสเมลแมนเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพันตีสเมลแมนได้เดินเข้ามานะครับแล้วเขาเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าพวกริฮิโตะเป็นแค่การทดสอบแต่แท้จริงแล้วเขานั้นไม่ได้ต้องการกองทัพที่ไม่ฆ่าคนเลยและก่อนที่พันตีสเมลแมนจะจากไปนะครับเขาเนี่ยก็ยังสั่งให้โดอันเนี่ยผ่าตัดพิเศษกับพวกเขาทั้ง3คนอีกด้วยให้กลายเป็นราชาพิชิตฆาตในตำนานนะโดยไม่ต้องสนใจความขัดแย้งหรือว่าความเข้ากันได้ของ DNA ของพันตีสเมลแมนเลยแม้แต่เพียงนิดเดียวเอาง่ายๆว่าจะเป็นจะตายก็ช่างแม่งมันเถอะและเมื่อพันตีสเมลแมนจากไปนะครับโดอันเนี่ยก็ได้ใจดีนะได้ปล่อยทุกคนหนีไปแต่ดูเหมือนว่าบาลอดของฮินาจังเนี่ยจะได้หล่นลงไปที่พื้นนะครับในระหว่างที่กำลังจะเดินจากไปนะนั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้เจ้าโดอันเนี่ยกลับเปลี่ยนใจเพราะว่าเขารักประเทศแห่งนี้กลัวว่าพวกฮินาจังเนี่ยจะรวบรวมบาลอดเพื่อเปลี่ยนมันโดอันเนี่ยก็เลยเปลี่ยนใจนะครับจากที่จะช่วยเนี่ยกลายเป็นฆ่าพวกเขาแทนนะครับฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันจะฆ่าพวกแกทุกคนเองแต่ในระหว่างที่โดอันกำลังจะลงมือนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้คุยกันไปคุยกันมานะครับและทันใดนั่นเองในการโจมตีของโดอันนะครับมันก็ได้มีช่องว่างนะครับที่จะทำให้จ่าลีเนี่ยหลบหนีนะและในขณะนั้นเองนะครับจ่าลีเนี่ยก็ได้สังเกตมองเห็นม้านะครับเขาเนี่ยจึงรีบวิ่งไปที่ม้าแต่ทว่าก็ได้โดนเจ้าโดอันเนี่ยขัดข
ขวางไว้นะครับและในตอนนี้ดูเหมือนว่าฮินะจังกับเพื่อนของจารีนเนี่ยจะเห็นช่องโหว่นะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้กระโดดเข้ามากอดนะครับหรือว่าห้ามไอ้เจ้าโดอันนะครับและด้วยเหตุนี้นะครับก็ทำให้จารีนเนี่ยหลบหนีไปได้โดยการขี่ม้าไปนะแต่ดูเหมือนว่าเจ้าโดอันเนี่ยมันจะได้ขัดขวางไว้นะครับโดยการทำให้หินเนี่ยลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็โจมตีอย่างลูกปืนเลยนะครับและนี่ก็ทำให้จารีนเนี่ยบาดเจ็บสาหัสกันเลยทีเดียวเชียวแบบว่าเกือบตุยนะนี่มันหินนะครับไม่ใช่ลูกกระสุนน่าจะร้ายแรงกว่าลูกกระสุนเป็น10เท่าเพราะกระดูกภายในอาจจะแตกได้แล้วจากนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้เดิมพันกันนะว่าริฮิโตะเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่าโดอันเนี่ยก็ยังได้เจอนานะจังที่หลบซ่อนอยู่ด้วยนะเห็นแบบนี้ฉันก็ดีใจนะถ้าจะตายก็ตายพร้อมกันดีกว่าใช่ไหมล่ะและดูเหมือนว่าถ้าริฮิโตะยังกลับไม่มาทันฟ้าสางนะครับโดอันเนี่ยเขาก็จะจัดการกับทุกคนหรือว่าสังหารทุกคนนะแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่จารีนในตอนนี้จารีนเนี่ยก็ได้มาถึงที่ริฮิโตะอยู่แล้วนะครับซึ่งริฮิโตะเนี่ยก็ได้สลบไปแล้วนะหรือว่าไม่มีลมหายใจแล้วนั่นเองเหลือเพียงแต่ร่างที่ไร้วิญญาณจารีนได้คลานไปใกล้ๆและดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะหมดแรงเต็มทีแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสอยู่นั่นเองจารีนเนี่ยก็ได้พยายามปลุกนะครับไม่ว่าจะปลุกยังไงก็ปลุกไม่ตื่นเลยนะแล้วเราก็ได้รู้นะครับว่าริฮิโตะเนี่ยเคยหลับไปแบบนี้20 ปีกันเลยทีเดียวเชียวจากคำพูดของนานะแล้วลินจังนะครับก็ได้นึกถึงเหตุการณ์ต่างๆนานานะที่เคยได้ใช้ร่วมกับริฮิโตะนะครับซึ่งนั่นก็เป็นกำลังใจของเขาอย่างดีเลยแหละนะแล้วลินจังนะครับก็ได้สลบไปนะและเมื่อลินจังรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยคนในหมู่บ้านของลินจังเนี่ยก็ได้พากันมายกคณะนะครับเพื่อมาให้กำลังใจกับลินจังนะครับและจากนั้นนะครับทุกคนเนี่ยก็ได้ช่วยกันปลุกริฮิโตะแต่ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะปลุกยังไงก็ยังไม่ตื่นนะครับขนาดตบหน้าก็แล้วก็ยังไม่ตื่นเลยลินจังเนี่ยก็ได้เข้ามาปกป้องนะว่าอย่าทำริฮิโตะเลยอะไรประมาณนั้นนะแล้วทันใดนั้นเองฮินะจังเนี่ยก็ได้เข้าไปกระซิบข้างหูริฮิโตะนะครับนี่พุดดิ้งคนที่นายชอบก็คือฮินะจังอย่างนั้นใช่ไหมตอนนั้นฉันดีใจมากเลยล่ะที่นายเข้ามาช่วยฉันเพราะงั้นฉันก็เลยเกิดชอบนายขึ้นมาขอโทษที่ทำให้ลำบากใจนะก็เพราะคนที่จำเป็นสำหรับนายคนที่คอยค้ำจุนนายไม่ว่านายจะย่อท้อขนาดไหนหรืออ่อนแอลงเพราะงั้นฉันมีเรื่องจะขอร้องน่ะฮินะจังที่แสนสำคัญของนายกำลังจะถูกฆ่าในตอนนี้เพราะงั้นไปช่วยเขาทีเถอะนะช่วยรีบตื่นให้เร็วที่สุดทีนะแล้วนายก็ต้องบอกกับเขานะไปบอกรักกับฮินะจังน่ะลาก่อนนะริฮิโตะรักที่สุดเลยแล้วทันใดนั้นเองนะครับพระอาทิตย์เนี่ยก็ได้ขึ้นมาพอดีนะและในขณะที่ลินจังกำลังจะเป็นลมนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้เข้ามาพยุงไว้ได้ทันเวลานะและในตอนนี้ดูเหมือนว่าริฮิโตะเนี่ยจะฟื้นขึ้นมาแล้วพร้อมกับพลังอันแรงกล้าริฮิโตะได้ถามกับลินจังไปว่าทุกคนนั้นอยู่ที่ไหนลินจังเนี่ยก็ได้บอกไปนะครับและภาพก็ได้ตัดไปที่พวกของฮินะจังในตอนนี้ท้องฟ้าเนี่ยก็ได้สางแล้วนะครับหรือว่าเช้าแล้วนั่นเองไอ้เจ้าโดอันเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าในตอนนี้น่ะหมดเวลาแล้วถึงเวลาตายของพวกแกแล้วจงลิ้มรสความเจ็บปวดและไปลงนรกซะแล้วจากนั้นเจ้าโดอันนะครับก็ได้กำลังขยี้หรือว่ากำลังสังหารทุกคนนะและในขณะนั้นเองริฮิโตะเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับลินจังที่อุ้มมาริฮิโตะได้ทำสีหน้าที่จริงจังทุกคนเนี่ยก็ได้ดีใจกันมากเลยนะครับเจ้าโดอันเนี่ยก็ได้ถามกับริฮิโตะไปว่าแกตายไปแบบนั้นดีแล้วแท้ๆยังจะมาอีกนะไอ้แมลงสาบโดอันช่วยรอสักเดี๋ยวสิฉันมีสัญญาอยู่ตามใจแกซะแล้วจากนั้นนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้อุ้มลินจังเนี่ยไปให้เพเลนะซึ่งริฮิโตะเนี่ยก็ได้บอกให้พาลินจังเนี่ยรีบไปรักษาเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลอยู่เลยเมื่อพูดคุยกันเสร็จนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้เดินไปหาฮินะจังแล้วก็ได้กล่าวขอโทษกับฮินะจังนะครับขอโทษนะฮินะจังผมโกหกเธออีกแล้วเธอนั้นไม่ใช่เด็กเลยผมน่ะรักเธอนะผมสัญญากับลินจังเอาไว้ว่าถ้าตื่นแล้วจะบอกกับเธอน่ะแต่จริงๆแล้วผมไม่คิดจะบอกไปตลอดชีวิตหรอกผมช่วงชิงชีวิตพ่อของเธอไปใช่แล้วผมน่ะไม่ใช่ราชาเพชฌฆาตที่เธอตามหาผมเป็นวีรบุรุษของเธอไม่ได้เพราะงั้นผมเลยเว้นระยะห่างจากเธอแต่เธอก็กลับไล่ตามผมมายอมไล่ตามคนอย่างผมทันใดนั้นเองฮินะจังเนี่ยก็ได้เข้าไปจับหน้าของริฮิโตะนะครับแล้วก็ได้พูดไปสั้นๆว่าคนบ้าและจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้จูบกันนะครับฮินะจังเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าคุณแม่ท่านบอกกับฉันว่าให้ตามหาราชาเพชฌฆาตค่ะแต่ว่าต้องตามหาราชาเพชฌฆาตที่ลูกเลือกเท่านั้นซึ่งฮินะจังนะครับก็ได้เลือกริฮิโตะแล้วจากนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้คุยซึ้งๆกันนะแล้วพวกเขาเนี่ยก็กอดกันและสัญญาว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันนะครับแล้วก็ฮินะจังเนี่ยบอกว่าเรามาเริ่มทำลูกกันเลยตอนนี้ดีไหมซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเขินไปเลยนะครับแล้วก็ถึงเวลาต่อสู้กันนะครับริโตะได้ถอดเสื้อคลุมออกนะครับก็จริงที่ผมฆ่าศัตรูแล้วออกห่างจากเพื่อนๆในห้อง A แต่ว่านะผมไม่เคยอยู่คนเดียวเลยแต่แล้วผมกลับผิดสัญญาถูกต้องใช่ไหมโดอันไอ้แมลงสาบเอ้ยฮินะจังไปช่วยพวกนานะเขาทีนะไม่เป็นไรผมจะชนะแล้วกลับไปหาเธอให้ได้เลยคอยดูสิผมสัญญาและในตอนนี้ก็ได้เหลือริฮิโตะกับเจ้าโดอัน2คนนะครับก่อนที่จะต่อสู้กันนะครับริฮิโตะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าตอนนั้นผมสัญญากับนายไปแต่ผมกลับกำลังพยายามผิดสัญญากับนายด้วยการทำลายอันเซีย
ใช่แล้วไอ้แมลงสาบทั้งอาหารและทรัพยากรมันไม่พอรู้ไหมว่าถ้าทำลายอันเซียไปแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ยและจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ต่อสู้กันนะครับซึ่งการต่อสู้ในครั้งนี้มันก็ดุเดือดเอามากๆเลยลิฮิโตะเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าผมจะไม่แพ้นายอีกแล้วผมจะชนะกลับไปให้ได้คอยดูสิเพื่อสัญญาของผมกับฮินะจังและจากนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดอีกครั้งหนึ่งและดูเหมือนว่าเจ้าโดอันเนี่ยจะสู้ลิฮิโตะที่เอาจริงไม่ได้นะครับและในขณะที่ลิฮิโตะกำลังจะปิดฉากเจ้าโดอันอยู่นั้นโซโนฮาระก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับซึ่งในตอนนี้เธอเนี่ยก็ได้ถูกฉีดยาไปหลายโดสนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็ได้คลั่งมากเลยและเธอเนี่ยก็ได้โจมตีไปที่ลิฮิโตะนะและในตอนนี้ดูเหมือนว่าลิฮิโตะเนี่ยกำลังจะโดนลุมอยู่นะครับซึ่งเจ้าโดอันเนี่ยได้สะกดแรงโน้มถ่วงของลิฮิโตะไว้แล้วจากนั้นโซโนฮาระเนี่ยก็ได้กระหน่ำยิงไปที่ลิฮิโตะจนทำให้ลิฮิโตะเนี่ยบาดเจ็บนะครับและในตอนนี้ลิฮิโตะเนี่ยก็ต้องสู้กับราชาเพชฌฆาตทั้งสองคนในเวลาเดียวกันและในตอนนี้นะครับลิฮิโตะเนี่ยก็ได้ดิ้นหลุดจากพันธนาการของเจ้าโดอันนะแต่ดูเหมือนว่าด้วยคอมโบของไอ้เจ้าโดอันกับโซโนฮาระนะครับจะทำให้กระสุนของโซโนฮาระเนี่ยมีอานุภาพรุนแรงเป็นอย่างมากและบ้องไวเป็นอย่างมากนะครับลิฮิโตะนะครับก็ได้โดนต้อนจนมุมเลยนะและดูเหมือนว่าลิฮิโตะเนี่ยจะต้องเอาจริงนะครับซึ่งในขณะที่เขากำลังจะระเบิดพลังอยู่นั้นร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทันเวลานะครับเจลทำไมกันล่ะทำไมถึงมาช่วยฉันกันล่ะแกเป็นคนขอร้องฉันเองไม่ใช่หรือไงตอนนั้นแกบอกว่ามีเรื่องอยากจะขอร้องอย่างหนึ่งซึ่งแกเคยพูดไว้ว่าขอฝากฮินะจังด้วยไม่ใช่หรือไงฉันไม่ปฏิเสธคำขอร้องจากเพื่อนมันเป็นความเชื่อมั่นของฉันน่ะขอบใจนะเจลและจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้แพ็คคู่ดูโอในการต่อสู้กันนะครับซึ่งนั่นก็เป็นการต่อสู้2 ต่อ 2นะซึ่งเจลเนี่ยจะเป็นคนจัดการกับโซโนฮาระเองส่วนลิฮิโตะเนี่ยก็จะเป็นที่ต้องจัดการไอ้เจ้าโดอันเนี่ยนะซึ่งพลังเขาหักล้างกันอย่างแท้จริงและดูเหมือนว่าโซโนฮาระเนี่ยจะไม่สามารถต่อกรกับเจลได้เลยแม้แต่เพียงนิดเดียวเพราะว่าร้อยโทเจลเนี่ยแข็งแกร่งแบบสุดๆไปเลยยังไงล่ะพลังของเธอนั้นไม่สามารถต่อกรกับร้อยโทเจลได้เพราะว่าพลังของร้อยโทเจลนั้นเป็นเหล็กส่วนพลังของโซโนฮาระนั้นก็เป็นแค่ปืนไรเฟิลยังไม่รู้ตัวอีกเหรอกระสุนที่ปราศจากความเชื่อมั่นทะลวงฉันไม่เข้าหรอกเป็นอะไรไปฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะทำไมยิงไม่โดนล่ะรู้ไหมว่าทำไมเพราะเธอไม่มีความเชื่อมั่นยังไงล่ะอะไรของแกน่ะเขาแค่1เองทำไมฉันถึงยิงไม่โดนกันล่ะก็ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับที่เจลเขาเหลือ1เนี่ยก็เพราะว่าเขาแพ้ให้กับพ่อเลี้ยงของเขาหรือว่าผู้บัญชาการของเขาก่อนหน้านี้นะครับ300 ปีฉันบอกเธอไปแล้วนะว่าถ้าอยากแข็งแกร่งขึ้นก็จงมีความเชื่อมั่นน่ะความเชื่อมั่นของเธอคืออะไรกันและในตอนนี้ดูเหมือนว่าโซโนฮาระเนี่ยจะได้สติกลับมานิดหน่อยแล้วนะครับแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่ลิฮิโตะกับไอ้เจ้าโดอันในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลยซึ่งในระหว่างที่ต่อสู้กันนะครับลิฮิโตะเนี่ยก็ได้ให้เหตุผลกับโดอันไปว่าเขาจำเป็นที่จะต้องผิดสัญญากับโดอันเพราะว่าโลกใบนี้เนี่ยมันช่วงชิงทุกอย่างนี่เนี่ยมันไม่ถูกต้องแถมลิฮิโตะนะครับก็ชวนให้โดอันเนี่ยมาเป็นพวกเดียวกันอีกนะครับและจากนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็คุยกันไม่รู้เรื่องนะพวกเขาเนี่ยก็ได้แลกหมัดกันโดยที่ไม่ใช้อาวุธนะครับพวกเขาได้ต่อยกันไปต่อยกันมาจนในที่สุดนะครับไอ้เจ้าโดอันเนี่ยก็ได้เอาจริงมันได้ใช้พลังท่าไม้ตายของมันโจมตีใส่ลิฮิโตะแต่ดูเหมือนว่าลิฮิโตะเนี่ยจะกระโดดหนีได้ทันท่วงทีนะครับเพราะว่าลิฮิโตะเนี่ยไวมากเลยและจากนั้นนะครับมันก็ได้ใช้ทอร์นาโดขนาดยักษ์ดูดลิฮิโตะนะครับซึ่งพลังของโดอันเนี่ยเป็นศัตรูธรรมชาติของลิฮิโตะอยู่แล้วซึ่งแต่เดิมทีนะครับลิฮิโตะเนี่ยไม่สามารถต่อสู้กับเจ้าโดอันได้เพราะไอ้เจ้าโดอันเนี่ยมันมีพลังแรงโน้มถ่วงนั่นเองแล้วลิฮิโตะนะครับก็ได้โดนดูดลงไปในทอร์นาโดยักษ์นะแล้วมันนะครับก็ทำให้ลิฮิโตะเนี่ยหลุดเข้ามาในหลุมดำแบ็คโฮแล้วมันเนี่ยก็ได้ขยำทิ้งเป็นเสียงๆนะครับซึ่งแสงเนี่ยก็ยังไม่สามารถออกมาได้เลยนับภาษาอะไรลิฮิโตะเนี่ยจะออกมาได้และในระหว่างที่ลิฮิโตะถูกขังไว้อีกมิติหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมิติแห่งความว่างเปล่านะครับลิฮิโตะเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้นะลิฮิโตะได้คิดถึงเรื่องราวต่างๆและในที่สุดลิฮิโตะเนี่ยก็ได้ตัดสินใจยอมต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับลิฮิโตะเนี่ยก็ได้ฟันหน้ากากในมิติมืดนั้นนะครับจนในที่สุดลิฮิโตะเนี่ยออกมาได้แล้วลิฮิโตะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าผมสัญญากับทุกคนในห้อง A เอาไว้ว่าจะเป็นกองทัพที่ไม่ฆ่าคนผมยังไม่ได้ทำสัญญานั้นให้ลุล่วงเลยและเมื่อไอ้เจ้าโดอันที่เห็นลิฮิโตะออกมาได้จากมิติของเขานะครับมันเนี่ยก็ได้โกรธหนักเลยนะและจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้ปะทะกันอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งซึ่งลิฮิโตะเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้ความพยายามที่จะดึงโดอันมาเป็นพวกนะครับโดอันให้ผมยืมพลังหน่อยโดอันผมจำเป็นต้องมีพลังของนายเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนี้และจากนั้นนะครับลิฮิโตะเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูงแล้วก็ได้ชกไปที่หน้าของโดอันนะครับจนไอ้เจ้าโดอันเนี่ยหงายลงไปเลยนะและในตอนนี้ลิฮิโตะเนี่ยก็ได้ชนะเจ้าโดอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเนี่ยก็ได้แสดงความยินดีกับลิฮิโตะทันใดนั้นเองไอ้เจ้าโดอันที่กระอักเลือดอยู่กับพื้นเนี่ยมันก็ได้พูดขึ้นมาว่าออริจินอลบาร์ลอตเนี่ย3ภายใน7ชิ้นอยู่กับร้อยเอกอารันผู้บัญชาการสูงสุดอเล็กซานดรอฟเก็บเอาไว้อีก4
ชิ้นที่เหลืออยู่ที่สำนักงานของหน่วยพิเศษแต่ว่า1ชิ้นที่ถูกขโมยออกไปเมื่อ5ปีก่อนอยู่ที่ชั้นแล้วจากนั้นนะครับไอ้เจ้าโดอันเนี่ยก็ได้คืนให้กับฮินาจังนะแล้วมันเนี่ยก็ได้เดินจากไปลิฮิโตะนะครับก็ได้กล่าวขอบคุณกับเจ้าโดอันแต่ถ้าว่าเจ้าโดอันเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าฉันไม่จำนนให้ใครโดยเฉพาะกับแกแล้วเจ้าโดอันนะครับก็ได้เดินหายไปเลยแล้วจากนั้นนะครับลิฮิโตะเนี่ยก็ได้มาดูอาการของจารีนนะครับแล้วก็ได้ขอบคุณแล้วก็ได้ขอโทษในเวลาเดียวกันนะและดูเหมือนว่าจารีนในตอนนี้จะได้รู้สึกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งหนมนมของเธอเนี่ยก็ยังใหญ่อยู่เช่นเคยและจารีนนะครับก็ได้นึกถึงคำพูดของตัวเองที่เคยพูดออกไปก่อนหน้านี้นะครับว่ารักลิฮิโตะบ้างล่ะอะไรอย่างนั้นบ้างแหละซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้จารีนเนี่ยเขินแบบสุดๆไปเลยล่ะแต่ในขณะเดียวกันเธอเนี่ยก็ได้ร้องไห้ออกมานะครับเพราะว่าเธอนั้นถูกลิฮิโตะเนี่ยปฏิเสธเข้าให้แล้วเพราะว่าลิฮิโตะเนี่ยเลือกฮินะจังนะแต่เอาจริงๆนะลิฮิโตะนายไม่อยากเปิดฮาเร็มในต่างโลกหรอวะแล้วถ้าเป็นคนดูล่ะคนดูจะเปิดฮาเร็มต่างโลกกับผมหรือเปล่าแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่ร้อยโทเจลนะครับในตอนนี้ร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้มาพูดคุยกับนานะซึ่งเขาเนี่ยก็ได้บอกว่าส่วนของ300ปีอ่ะถ้ายังไม่พอฉันจะเล่นด้วยเองซึ่งเมื่อร้อยโทเจลพูดอย่างนั้นนะครับอาเจนานะเนี่ยก็ถึงกับหน้าแดงเลยนะซึ่งผมเนี่ยอยากเห็นคู่นี้รักกันมากเลยนะครับน่าจะเป็นอะไรที่ฟินและแฮปปี้เป็นอย่างมากซึ่งอาเจนานะนะครับก็ได้ตอบกลับมาว่าจริงด้วยนะจะให้ใช้ดอกเบี้ยในส่วนของ300ปีด้วยเลยแล้วภาพก็ได้ตัดกลับไปที่ลิฮิโตะนะครับในตอนนี้ลิฮิโตะเนี่ยก็ได้โดนพวกชาวบ้านประชาทัณฑ์กันนะครับซึ่งเขาเนี่ยก่อนหน้านี้ได้ปฏิเสธจารีเนี่ยนะซึ่งพวกชาวบ้านเนี่ยก็ไม่พอใจกันเป็นอย่างมากและในตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าเพเล่เนี่ยจะมามองนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งลิฮิโตะเนี่ยก็ได้อธิบายสถานการณ์ต่างๆให้ฟังนะครับและในขณะที่ลิฮิโตะเผยอยู่นะครับเจ้าเพเล่เนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าพี่พุดดิ้งครับพร้อมกับอดับไปจี้ที่คอแล้วก็ได้ทำสีหน้าตาจริงจังนะครับและไอ้เพเล่เนี่ยก็ได้ถามกับลิฮิโตะไปอีกว่าทำไมถึงรู้ว่าผมผ่าตัดได้เป็นอะไรตอบมาสิลิฮิโตะนะครับก็ได้ตอบแบบเบี่ยงเบนไปนะว่าเป็นแค่ลางสังหรณ์เจ้าเพเล่เนี่ยก็ยังได้พูดอีกว่าพูดไปเถอะคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วนี่เรื่องที่คุณฮินะฝึกเป็นแพทย์ทหารเมื่อ300ปีก่อนในที่นั้นคุณฮินะเหมาะทำการรักษาให้กับจ่าสิบเอกลีนมากที่สุดนี่แต่คุณคิดว่าแบบนั้นคงไม่ทันการเพราะงั้นเลยฝากให้ผมทำสินะปัญหาคือทำไมถึงรู้ว่าถ้าเป็นผมแล้วจะทำได้ต่างหากรู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่และจากนั้นนะครับมันก็ได้เอามีดเนี่ยมาลูดที่คอของลิฮิโตะนะซึ่งเลือดเนี่ยก็ได้ไหลออกมาเลยนะแล้วลิฮิโตะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าตอนที่พวกนายถูกหน่วยพิเศษโจมตีคนของอันเซียไม่มีทางรู้จักปืนกันได้แท้ๆแต่นายกลับรับมือมันได้อย่างสมบูรณ์แบบฉันรู้ตั้งแต่ตอนนั้นนั่นแหละแต่ฉันก็รู้อีกด้วยว่านายเนี่ยเป็นมิตรของลินจังนะลิฮิโตะได้หันกลับมาพร้อมกับยิ้มให้นะครับแล้วลิฮิโตะเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าถ้านายเป็นมิตรของลินจังแล้วก็ไม่ว่านายจะเป็นใครมาจากไหนแต่สำหรับผมไม่ใช่ศัตรูของนายจริงไหมล่ะแล้วลิฮิโตะนะครับก็ได้เดินจากไปและดูเหมือนว่าเพเล่เนี่ยจะไม่ได้ลงมืออะไรกับลิฮิโตะมากมายนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยประทับใจในตัวของลินจังแล้วก็ได้ชอบลินจังด้วยและแถมก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับลิฮิโตะด้วยนะครับเพราะว่าลิฮิโตะเนี่ยไม่ได้อยากมีปัญหากับเขานั่นเองนะและจากนั้นนะครับไอเพเล่เนี่ยก็ได้เข้าไปหาลินจังที่กำลังนอนอยู่ในโรงพยาบาลนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ปลอบใจกันนะและผมคิดว่าคู่นี้น่าจะไปด้วยกันได้นะครับเพราะว่าไอเจ้าเพเล่เนี่ยมันร้ายไม่เบาเลยซึ่งเจ้าเพเล่นะครับก็ได้พยายามดูแลลินจังแล้วก็ได้ให้กำลังใจนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเจ้าเพเล่เนี่ยคอยอยู่ข้างๆลินจังนะครับแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่ฮินะจังกับลิฮิโตะนะครับดีจริงๆที่ปลอดภัยนะคะคุณลิฮิโตะก็ฉันสัญญาเอาไว้แล้วนี่นาแต่คุณก็รักษาสัญญาค่ะพอฮินะจังนั่นแหละเพราะมีเธออยู่ผมเลยกลับมาได้น่ะงั้นเหรอคะงั้นเพื่อเป็นรางวัลเรามาทำลูกกันเถอะค่ะและจากนั้นนะครับฮินะจังเนี่ยก็ได้ถอดเสื้อผ้าเลยนะซึ่งผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นคนดูแล้วก็คนดูเนี่ยคงจะทำเลยใช่ไหมใช่ปะลองตอบผมหน่อยนะลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยแล้วลิฮิโตะนะครับก็ได้หน้าแดงและเขินใหญ่เลยแล้วลิฮิโตะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าทำไมแล้วรางวัลของฝ่ายไหนกันว่าแต่รีบปิดไปเลยนะหน้าไม่อายคุณไม่ชอบหน้าอกอย่างนั้นหรอคะเปล่าฉันก็ชอบนั่นแหละไม่ใช่แบบนั้นสิรู้แล้วปกติแอบส่องใต้กระโปรงอยู่ตลอดเลยนี่คะใช่ไหมคะรีบเปิดให้ดูเลยดีไหมคะแล้วจากนั้นนะครับลิฮิโตะเนี่ยก็ได้ห้ามใหญ่เลยนะและดูเหมือนว่าแม่ของฮินะจังเนี่ยจะได้สอนผิดมาด้วยนะว่าเจอผู้ชายที่ชอบแล้วก็ต้องรีบทางขาให้ดูเพื่อมัดตัวเอาไว้นะครับลิฮิโตะเนี่ยก็ได้ตอบว่าไปว่าสอนอะไรเนี่ยสอนแบบผิดและจากนั้นนะครับฮินะจังนะครับก็ได้จับลิฮิโตะแก้ผ้านะแล้วลิฮิโตะเนี่ยก็ได้เดินหนีและดูเหมือนว่าในศึกคราวนี้ฮินะจังเนี่ยจะลุกจัดเลยนะครับแต่ถ้าว่าทันใดนั่นเองทุกคนเนี่ยก็ได้มาขัดจังหวะนะครับซึ่งดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะเห็นฮินะจังกับลิฮิโตะเนี่ยกำลังโป๊อยู่ซึ่งลิฮิโตะเนี่ยก็พยายามแก้ตัวใหญ่เลยนะแล้วหลังจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้มาประชุมกันนะครับซึ่งร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้บอกว่ามีเรื่องสำคัญจะบอกมันก็แค่เรื่องง่ายๆนั่นแหละหลังจากนี้จะเอายังไง
กันแล้วริฮิโตะนะครับก็ได้ทำสีหน้าตาจริงจังแล้วก็ได้ตอบกับร้อยโทเจลไปว่าผมจะรวบรวมออริจินอลบาลอดนี่แกคิดจะทำให้อันเซียตกจริงๆอย่างนั้นหรอผมเคยตั้งใจทำแบบนั้นนะครับอันทิ่งเนี่ยมันอันตรายสามารถสร้างหรือทำลายอันเซียแห่งนี้ได้ตามต้องการเลยล่ะเพียงแค่ด้วยการโหวตเสียงข้างมากเท่านั้นพลังนั้นมันเหนือจินตนาการของเรามากเกินไปพลังขึ้นอยู่กับวิธีใช้มันก็สามารถทำให้คนโชคร้ายได้ยิ่งแข็งแกร่งยิ่งแล้วใหญ่เลยเรื่องนั้นราชาเพชฌฆาตอย่างพวกเรารู้ดีกว่าใครโลกใบนี้ถูกควบคุมด้วยเขาทุกคนต่างหวาดกลัวการถูกจับส่งอาบีสและไม่แข็งใจกับการตัดสินใจของอันทิ่งถึงไม่ต้องพึ่งพวกอันทิ่งเราก็มีหนทางที่จะอยู่รอดกันได้นะมนุษย์เรามีความเป็นไปได้อยู่ไม่ว่าจะเจอกับความยากลำบากแบบไหนถ้าเราเชื่อกันและกันช่วยกันออกความเห็นแล้วรวมพลังเพื่อก้าวข้ามมันไปได้แล้วก็ผมได้ทุกคนสอนสิ่งนั้นมาให้น่ะเส้นทางที่ทุกคนสามารถกำหนดวิถีของตัวเองได้ผมอยากหามันให้เจอต่อให้ต้องเป็นศัตรูกับอันเซียก็ตามและดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะพอใจกับความคิดเห็นของริฮิโตะนะครับทุกคนเนี่ยก็ได้ยิ้มออกมาเลยนะแล้วฮินะจังเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าถ้าคุณริฮิโตะจะไปฉันก็แค่ตามไปด้วยค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนฉันก็จะตามไปด้วยทุกที่และดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะถึงไหนถึงกันแล้วนะครับในตอนนี้จะไปตุยด้วยกันก็ไปจะไปมีความสุขด้วยกันก็ไปจะไปสร้างโลกใหม่ด้วยกันก็ไปนะครับซึ่งร้อยโทเจลเนี่ยก็ได้บอกว่าเป็นไงเป็นกันถึงไหนถึงกันแล้วทันใดนั้นเองโซโนฮาระเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับแล้วเธอเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าฉันจะตามไปทุกที่ทุกหนแห่งค่ะรุ่นพี่ริฮิโตะขอบคุณนะโซโนฮาระแล้วจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะไปเอาออริจินอลบาลอดด้วยกันซึ่งสถานที่แห่งแรกก็คือเมืองหลวงแล้วพาก็ได้ตัดไปที่พันตรีสเมลแมนในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้ทุกร้อนทุกหนาวเลยนะครับดูเหมือนว่าเขาจะมีมาตรการอะไรบางอย่างในการป้องกันนะครับซึ่งดูเหมือนว่าพันตรีสเมลแมนเนี่ยจะเตรียมราชาเพชฌฆาตชุดใหม่ไว้นะครับเพื่อต้อนรับริฮิโตะบาร์กโดยเฉพาะเลยนะและในตอนนี้เขาเนี่ยก็ได้กำลังรออย่างใจจดใจจ่ออย่างใจเย็นนะครับเพื่อรอที่จะให้ริฮิโตะเนี่ยมานะครับแล้วพาไปได้ตัดกลับไปที่ริฮิโตะในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้กำลังเดินทางที่จะไปเมืองหลวงด้วยกันอย่างชิลๆนะครับและดูเหมือนว่าในระหว่างเดินทางนะครับเขาเนี่ยจะมีความสุขกันมากๆเลยนะครับแล้วพวกเขาก็ได้ออกเดินทางไปด้วยกันแล้วก็ได้ตัดจบซีซั่น1หรือว่าภาค1นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสนุกกันไหมเอ่ยอนิเมะเนี่ยอาจจะเก่าแล้วแต่ผมบอกได้เลยว่าคุณภาพเนี่ย100%อย่างแน่นอนซึ่งผมภาคไปนะครับก็สนุกไปด้วยเช่นกันและผมก็หวังว่าคนดูจะถูกใจคลิปนี้นะครับและถ้าคนดูคิดต่างหรือว่าจะติชมยังไงหรือว่าจะคอมเมนต์เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้นะครับซึ่งผมเนี่ยรออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะครับก็ผมบอกได้เลยนะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับแต่ยังไงวันนี้นะครับผมแอดมินชายเป็นทีมงานของช่องผู้กล้าสายสปอยยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะครับยังไงผมก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กันให้หน่อยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ